จะเห็นว่าแสงสว่างของไฟหน้าเนี่ยครอบคลุมทั่วทั้งซ้ายแล้วก็ด้านขวาเลยนะครับ ตอนนี้ไม่มีรถสวนลงมาแล้วก็ถนนตรงนี้นี่ถ้าไม่มีไฟหน้าของรถเนี่ยมืดสนิทนะครับแล้วเราก็ลองกดคันเร่งขึ้นไปนะครับโอ้ยดึงใช้ได้เลยผมไม่ได้กระแทกลงไปนะครับแค่ลองแบบหยุดออกตัวตรงเนินชันนะไอร้อนที่ลงมาที่ศีรษะเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างน้อยลงแล้วแต่ช่วงแรกสัก20 นาทีแรกเนี่ยสัมผัสได้เลยนะว่าแบบหัวมันร้อนเพราะว่าไอความร้อนที่สะสมในรถเนี่ยมันลงมาที่ศีรษะโดยตรงอุณหภูมิที่แตกต่างกันอยู่ระหว่างพื้นที่ที่มีเคลือบสารซิลเวอร์กับบริเวณที่ไม่ได้เคลือบนะครับเวลาที่เราขับรถอยู่เนี่ยอุณหภูมิต่างกันเล็กน้อยนะครับไม่ถึง5องศาฝนตกแบบนี้แค่เราหยิบหัวชาร์จออกมากดนะครับเปิดออกมาแล้วเสียบปุ๊บรอแป๊บหนึ่งนะเปลี่ยนจากสีน้ำเงินแล้วก็เดี๋ยวจะเป็นสีเขียวนะครับเนี่ยแป๊บเดียวเราขึ้นไปรอชาร์จบนรถได้เลยนะครับหรือจะเข้าไปกินข้าวซื้อของในห้างรอก็ได้นะง่ายมากเลยนะการชาร์จ Tesla นี้นะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาที่ชาร์จรถที่บ้านขอแนะนำ Cleanline AC Smart Charger มีทั้งรุ่น7กิโลวัตต์และ22กิโลวัตต์มาพร้อมกับมาตรฐานความปลอดภัยถึง9อย่างและเขาทำให้การชาร์จรถที่บ้านสะดวกมากเลยค่ะเพราะว่าเลือกได้ทั้งแบบถอดหัวชาร์จมาเสียบที่รถปุ๊บก็เริ่มชาร์จเลยหรือจะกดชาร์จผ่านทางแอปตั้งเวลาชาร์จด้วยการแตะการ์ดหรือจะชาร์จแบบ TOU ก็ได้นะคะCleanline มีศูนย์บริการครอบคลุมทั้ง5ภูมิภาคทั่วไทยในแพ็กเกจเนี่ยรับประกันตัวเครื่องนานถึง4ปีถ้าเครื่องมีปัญหาไปซ่อมให้ถึงที่ฟรีและมีเครื่องสำรองให้ใช้ระหว่างรอซ่อมด้วยค่ะสนใจติดต่อ Cleanline ได้เลยค่ะสวัสดีค่ะตอนนี้คุณอยู่กับช่อง CG Go ค่ะแล้ววันนี้เชนกับก๊อฟอยู่กับรถไฟฟ้า 100% จากค่าย Tesla New Model Y คันนี้นะคะตั้งแต่แวบแรกที่เห็นเนี่ยก็รู้สึกว่าสวยแล้วก็โดดเด่นเป็นมีเอกลักษณ์มากเลยนะคุ้มค่ากับการรอคอยสำหรับ Tesla Model Y ที่เข้าไทยตอนนี้จะมีทั้งหมด2รุ่นนะคะก็คือรุ่น Rear Wheel Drive กับรุ่น Long Range ที่อยู่กับเราเนี่ยเป็นรุ่น Long Range นะคะสำหรับรุ่น Long Range เนี่ยราคาเนี่ยเริ่มต้นจะอยู่ที่ 2,19,000 บาทสำหรับใครที่ต้องการ Tesla Model Y แบบในคลิปเป๊ะๆเลยนะคะอันเนี้ยจะเป็นการเปลี่ยนสีนะคะเป็นสี Quicksilver ซึ่งสีนี้เนี่ยสวยมากเลยทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนนะแล้วก็มีการซื้อตัว FSD หรือ Full Self Drive มาแล้วด้วยนะคะดังนั้นราคารวมของคันนี้ที่เห็นอยู่ในคลิปตอนนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 2,348,000 บาทต้องบอกว่าตัว Full Self Drive ในไทยเนี่ยจะยังไม่ได้ใช้งานได้ในประเทศไทยนะคะณตอนนี้รุ่น Long Range เนี่ยระยะทางที่เขาวิ่งได้ตามมาตรฐาน WLTP จะอยู่ที่551กิโลเมตรและเมื่อพูดถึง Tesla นะคะทุกคนก็นึกถึงเรื่องของการชาร์จไวนะคะคันนี้รองรับการชาร์จ DC ได้สูงสุด250กิโลวัตต์ซึ่งถ้าแวะชาร์จ15นาทีนะคะระยะทางที่ได้กลับมาเนี่ยสูงสุดถึง283กิโลเมตร15นาทีเองนะแล้วก็เรื่องของการชาร์จ AC เนี่ยรองรับได้ที่11กิโลวัตต์เรื่องของพละกำลังนะคะเขาให้มาที่513แรงม้าแรงบิดสูงสุด660นิวตันเมตรสามารถทำความเร็วนะคะจาก0ไป100กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาเพียง 4.8 วินาทีเหยียบมิดทีนี่ก็มีอาการหวิวหลังติดเบาะอยู่นะคันนี้ Max Speed จะอยู่ที่201กิโลเมตรต่อชั่วโมงเดี๋ยวมาดูดีไซน์ภายนอกด้านหน้ากันบ้างนะคะโดยรวมเนี่ยถือว่าสวยแล้วก็เท่มากๆเลยแล้วก็จะเห็นว่าด้านหน้าเนี่ยเขาไม่ได้ใส่โลโก้ของ Tesla มาแล้วนะคะอันนี้เนี่ยทางแบรนด์เชื่อว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยมีเอกลักษณ์เพียงพอที่เวลาที่รถอยู่บนท้องถนนเนี่ยคนมองเห็นเนี่ยก็รู้เลยนะคะว่าเป็น Tesla อยู่แล้วจุดที่เป็นจุดเด่นที่สุดของด้านหน้าก็ต้องเป็นตัวไฟนะคะตัวไลท์บาร์ซึ่งเป็นดีไซน์เดียวกันกับตัว Cybertruck แล้วก็ Cybercab โดยระบบไฟส่องสว่างเนี่ยเขาจะย้ายลงมาอยู่ตรงนี้นะคะก็อยู่ใต้ไลท์บาร์และถัดจากตัวไฟส่องสว่างนะคะก็จะเป็นช่องสำหรับดักลมนะคะเพื่อให้ลมเนี่ยโฟลว์เข้ามาในช่องนี้แล้วก็เข้าไปบริเวณซุ้มล้อนะคะก็เป็นการช่วยระบายอากาศลดอุณหภูมิในซุ้มล้อด้วยและ New Model Y เขาให้กล้องหน้ามาแล้วนะคะโดยที่กล้องหน้าเนี่ยเขามีฟังก์ชันการทำความสะอาดตัวเองด้วยนะคะก็คือสามารถที่จะฉีดน้ำอัตโนมัตินะคะเพื่อทำความสะอาดตัวเลนส์ล้อขนาด19นิ้วนะคะอันนี้จะเป็นล้อที่ได้มาด้วยเลยกับราคาตัวเริ่มต้นหรือถ้าใครอยากได้ล้อขนาดใหญ่ขึ้นก็ซื้อเพิ่มได้เป็น20นิ้วนะคะแต่เช็คว่าดีไซน์เนี้ยก็สวยมากอยู่แล้วนะคะเป็นล้อแบบ cross flow นะคะขนาด19นิ้วยางที่ให้มาเนี่ยจะเป็นฮันกุ
Ventus S1 Evo 3 EV ขนาด 255/45 R19 และตัวกระจกมองข้างนะคะก็เป็นดีไซน์แบบใหม่นะซึ่งตรงนี้เนี่ยตั้งใจให้เวลาที่รถวิ่งอยู่เนี่ยลมมันจะโฟลว์ออกนะคะตรงนี้ซึ่งดีไซน์กระจกข้างทั่วไปที่พื้นผิวมีความราบเรียบเนี่ยส่วนหนึ่งของลมเนี่ยมันจะโฟลว์ไปข้างบนและทำให้เสียงมันค่อนข้างดังนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยดีไซน์นี้ก็มาช่วยทั้งเรื่องของอากาศพลศาสตร์และเรื่องของลดเสียงลมที่เข้าไปในห้องโดยสารด้วยคือต้องบอกว่าดีไซน์คันนี้เนี่ยผ่านการคิดแล้วก็ออกแบบทดสอบมาเยอะมากๆเลยนะคะทั้งเรื่องของดีไซน์ภายนอกตัวมอเตอร์ตัวยางและส่วนประกอบอื่นๆเพื่อให้สามารถที่จะลดอัตราการใช้พลังงานลงนะคะซึ่งทำให้คันนี้เนี่ยมีอัตราการใช้พลังงานเนี่ยเหลือเพียง 11.9 วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรเลยค่ะเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันบ้างนะคะโหสวยมากๆเลยอะคือตัวไลท์บาร์แบบ indirect light สวยแบบ stunning เลยนะรู้สึกว่าเป็นด้านท้ายของรถอะที่สวยหนึ่งในรุ่นที่ชอบที่สุดเลยอะอันนี้นะคะก็จะเป็นสีแดงนะแล้วก็ตัวไฟเนี่ยเขาจะส่องลงมาเพื่อให้กระทบกับพื้นผิวบริเวณนี้นะคะแล้วก็สะท้อนมาให้เราเห็นอีกทีนึงซึ่งช่วงเวลากลางคืนเนี่ยแสงที่ลงมาเนี่ยมันจะสาดมาบนพื้นเลยนะคะแล้วก็จุดที่น่าสนใจอีกจุดหนึ่งก็คือตัวกันชนนะคะจะเห็นว่าดีไซน์เนี่ยเขาออกแบบให้มันมีการยื่นออกมานะคะเพื่อที่ว่าถ้ากรณีที่เป็นการชนเล็กน้อยเนี่ยบริเวณกันชนเนี่ยจะโดนก่อนตัวฝากระโปรงรถด้านหลังเนี่ยจะยังไม่โดนนะคะและสำหรับรุ่น Long Range เนี่ยก็จะมีไอคอน Duo Motor แปะไว้ให้ทางขวามือนะคะและอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจเลยนะคะก็คือ Tesla เนี่ยเขาตั้งใจดีไซน์ชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยออกมาเป็นแยกชิ้นกันนะคะคือถ้าเป็นรุ่นเก่าเนี่ยบริเวณตรงนี้กับตรงนี้เนี่ยจะเป็นวัสดุชิ้นเดียวกันมาเลยการที่ดีไซน์แยกชิ้นเนี่ยเป็นชิ้นนี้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 แยกกันแบบนี้เนี่ยก็มีข้อดีในแง่ของเมื่อเกิดอุบัติเหตุนะคะแล้วเกิดการชนมีบางส่วนที่เสียหายเนี่ยเวลาเปลี่ยนเนี่ยสมมติว่าโดนตรงนี้อย่างเงี้ยเวลาเปลี่ยนก็เปลี่ยนแค่เฉพาะชิ้นนี้พอไม่ต้องเปลี่ยนทั้งหมดนี่เลยนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการลดค่าใช้จ่ายสำหรับเวลาที่เราจะต้องซ่อมด้วยเดี๋ยวมาเปิดกระโปรงหลังกันบ้างนะคะสำหรับกระโปรงหลังเนี่ยสามารถเปิดได้ด้วยวิธีกดปุ่มก็ได้นะคะปุ่มเนี่ยจะอยู่บริเวณเหนือตัว S นะคะตรงกลางรถเลยหรืออีกวิธีหนึ่งนะคะก็คือถ้าเรามีกุญแจหรือว่ามือถือนะคะตัวแอปที่เราผูกกับตัวรถเรียบร้อยแล้วเนี่ยมายืนใกล้ๆเนี่ยตัวกระโปรงรถเนี่ยก็จะเปิดให้เลยนะคะฟังก์ชันนี้ถ้าใครไม่ต้องการใช้ก็สามารถปิดได้นะเดี๋ยวเราเปิดดูด้านในกันด้วยการกดปุ่มพื้นที่เก็บของกว้างขวางเลยนะคะอย่างตอนนี้เนี่ยก็มีน้องถุงปูนมานั่งอยู่ตรงนี้แล้ว6ถุงนะคะถุงละ20 กิโลกรัมก๊อฟแบกปูนมาทั้งหมด10ถุงนะคะแล้วตรงนี้6แล้วก็ที่ห้องโดยสารครึ่งหลังเนี่ยอีก4รวมเป็น200 กิโลกรัมนะคะอันนี้ก็เพื่อจำลองสถานการณ์ว่าถ้ากรณีเราเดินทางกันทั้งครอบครัวนะคะมีผู้โดยสารเต็มรถเลยพร้อมสัมภาระเนี่ยค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานจะเป็นเท่าไหร่แล้วก็ฟีลในการนั่งการขับขี่เป็นยังไงบ้างนอกจากที่เก็บของด้านหลังจะเห็นว่ากว้างขวางขนาดนี้แล้วเนี่ยยังมีที่เก็บของด้านใต้ด้วยนะคะซึ่งถือว่ากว้างขวางเลยนะตอนนี้ใส่กระเป๋าไซส์ carry on ลงไปเนี่ยก็ยังเหลือที่อีกเยอะเลยนะคะทั้งด้านข้างแล้วก็ด้านบนอีกประมาณน่าจะสัก10 เซนแล้วก็มีที่เก็บของด้านข้างซึ่งถือว่าลึกอยู่นะคะทั้งสองฝั่งซ้ายขวาเลยสำหรับวัสดุนะคะที่บุบริเวณที่เก็บของด้านหลังเนี่ยเขาเปลี่ยนมาใช้เป็นแบบกำมะหยี่นะคะอันนี้ก็ช่วยให้เวลาที่เรามีสัมภาระมีของอยู่ด้านหลังแล้วเนี่ยเวลาขับรถแล้วมันมีการขยับเขยื้อนเนี่ยการที่เป็นวัสดุกำมะหยี่เนี่ยเสียงที่เกิดขึ้นจากการเสียดสีเนี่ยมันลดน้อยลงไปเยอะเหมือนกันและทางด้านซ้ายมือนะคะอันนี้ก็จะมีปุ่มสำหรับพับเก็บเบาะนะคะเพราะฉะนั้นเบาะผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยสามารถกดเพื่อที่จะพับเก็บลงไปได้เลยเป็นระบบไฟฟ้าหลังจากพับเก็บต้องการให้กลับมาตั้งขึ้นมาก็กดได้เลยนะคะสะดวกมากไม่ต้องไปที่ไม่ต้องเดินอ้อมไปที่ห้องโดยสารด้านหลังเพื่อที่จะผลักเบาะขึ้นมาเองเดี๋ยวเราลองเลยนะคะอันนี้มีรูปให้ดูแล้วนะคะว่าถ้ากดปุ่มนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวเบาะด้านซ้ายก็ถือว่าพับลงไปค่อนข้างเร็วนะคะจะเห็นว่าพับลงไปแล้วเนี่ยเมื่อเทียบระนาบเนี่ยจากบริเวณที่เก็บของด้านหลังไปเนี่ยตรงนั้นเนี่ยมันจะมีสโลปเล็กน้อยนะคะจะไม่ได้ราบเป็นแบบ180 องศาแต่โดยรวมแล้วเนี่ยก็ถือว่าสโลปค่อนข้างน้อยละเดี๋ยวเราลองพับกลับขึ้นมาในคลิปเนี่ยอาจจะเห็นว่าที่นั่งเนี่ยฝั่งซ้ายกับขวาเนี่ยมันอยู่ในคนละระนาบนะคะเพราะว่าอันเนี้ยเราลองทดสอบนั่งแล้วก็มีการปรับระดับการเอนที่ไม่เท่ากันเฉยๆนะเบาะหลังคันนี้ปรับเอนได้เป็นระบบไฟฟ้าแล้วด้วยเดี๋ยวมาปิด
กระโปรงหลังกันบ้างนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะมีปุ่มเดียวเลยนะคะก็กดได้เลยก็ตอนที่ลงมาเนี่ยรู้สึกว่าจังหวะมันลงมาค่อนข้างเร็วนิดนึงนะแล้วก็กระทบกับที่ไหล่แรงนิดนึงนะค่อนข้างแรงแล้วก็กลับขึ้นไปเลยข้อดีคือมีเซฟตี้นะคือพอสัมผัสโดนวัตถุเช่นตัวโคนเนี่ยเขาเด้งกลับขึ้นไปให้เราเลยทันทีสำหรับช่องชาร์จนะคะของโมเดล Y จะอยู่ที่ด้านหลังทางซ้ายมือนะคะอย่างวันนี้เนี่ยเราก็พร้อมออกเดินทางด้วยแบต 100% เลยนะคะเพราะว่าชาร์จกับ Cleanline AC Charger ที่บ้านสะดวกมากเลยนะโดยเฉพาะหน้าฝนเนี่ยก็ชาร์จที่บ้านได้เลยนะคะเวลาที่แบตเต็ม100เนี่ยตัวสัญลักษณ์ไฟจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวแบบนี้นะคะซึ่งสำหรับ Tesla Model Y นะคะเวลาที่เราจะถอดตัวหัวชาร์จออกเนี่ยเราจะต้องปลดล็อกก่อนนะคะก็จะกดในหน้าจอในรถก็ได้หรือจะกดผ่านแอปก็ได้นะคะเดี๋ยวให้ก๊อฟกดผ่านแอปพอกดปลดล็อกแล้วนะคะสัญลักษณ์ก็จะเปลี่ยนเป็นสีขาวอันนี้เราก็สามารถที่จะถอดหัวชาร์จออกมาได้เลยซึ่งถ้าใครใช้ตัว Tesla AC Charger เนี่ยอันเนี้ยเขาจะมีปุ่มอยู่บนหัวชาร์จเลยก็สามารถที่จะกดเพื่อปลดล็อกแล้วก็ถอดหัวชาร์จได้เลยนะคะเดี๋ยวมาเปิดฝากระโปรงด้านหน้ากันบ้างนะคะหรือก็คือฟรังก์อันนี้ในการเปิดเนี่ยสามารถที่จะกดปุ่มเปิดจากที่หน้าจอหรือว่าจะกดผ่านแอปก็ได้นะคะโอเคตอนนี้เรากดจากที่หน้าจอมาแล้วนะคะตัวไฮดรอลิกนี่ช่วยได้เยอะมากเลยนะแทบไม่ต้องออกแรงเลยในการเปิดตัวฝากระโปรงหน้านะคะแล้วก็พื้นที่เก็บของเนี่ยกว้างขวางเหมือนเดิมเลยแล้วก็จะเห็นว่าตรงนี้นะคะเขาให้ตัวรูระบายน้ำมาด้วยนะคะอันนี้ข้อดีก็คือถ้ากรณีที่เราเก็บของที่เป็นของเหลวนะคะมีน้ำแข็งหรือมีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแล้วมันสุดท้ายแล้วเนี่ยมันมีน้ำขังอยู่เนี่ยก็สามารถที่จะแค่เปิดนะคะเพื่อให้ระบายน้ำออกได้เลยรวมถึงเวลาที่จะต้องการล้างทำความสะอาดช่องเก็บของตรงนี้ด้วยนะคะล้างเสร็จก็เปิดระบายน้ำได้อันนี้ก็สะดวกขึ้นมากเลยค่ะและตรงนี้นะคะก็จะมีที่เก็บอุปกรณ์ลากจูงด้วยนะคะดีไซน์ออกแบบมาดีเลยนะคะก็คือราบเรียบไปกับบริเวณผนังของที่เก็บของก็ไม่เกะกะด้วยนะคะเหนืออุปกรณ์ลากจูงเนี่ยตรงนี้จะมีสวิตช์นะคะซึ่งเป็นไฟส่องสว่างออกมาด้วยนะคะอันนี้กรณีฉุกเฉินถ้ามีเด็กติดอยู่ในนี้เนี่ยก็สามารถที่จะกดปุ่มนี้เพื่อให้เปิดฝากระโปรงรถได้นะคะก็มี Child Safety ด้วยนะซึ่งช่องเก็บของด้านหน้าเนี่ยสามารถใส่กระเป๋าไซส์ carry on ได้ด้วยเลยนะคะแล้วก็ตำแหน่งของช่องใส่น้ำล้างกระจกนะคะย้ายมาอยู่บริเวณด้านหน้าของตัวรถนะอันนี้ก็ทำให้เราใส่ได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นเดี๋ยวลองมาปิดฝากระโปรงหน้ากันนะคะอันนี้สำหรับคนตัวเล็กนะสูง150 กว่าเซนเราเอาฝากระโปรงมาวางแบบนี้นะคะแล้วก็2 มือกดนะคะตรงกลางเรียบร้อยอันนี้ถือว่าปิดง่ายนะคะใช้แรงน้อยมากแล้ววันนี้เราจะพา Tesla Model Y ขับทางไกลนะคะจากกรุงเทพไปเชียงใหม่กันและเดี๋ยวมีพาขึ้นเขาด้วยนะคะขอบคุณทาง Tesla Thailand ที่ให้เรานำรถมารีวิวให้ได้ชมกันนะคะและขอบคุณทุกท่านเลยนะคะสำหรับกำลังใจที่ส่งให้พวกเราทุกยอดวิวคอมเมนต์ยอด Subscribe นะคะแล้วก็ยอด Membership ด้วยนะคะตอนนี้ช่อง CG Go ก็เปิดรับสมาชิกจำนวนมากนะสามารถสมัครได้ใน YouTube แล้วก็ติดตามพวกเราได้ในทาง YouTube Facebook และ TikTok ค่ะคลิปนี้ค่อนข้างยาวนะคะหากใครเนี่ยมีคำถามหรือสนใจเฉพาะบางหัวข้อเนี่ยสามารถกดไปดูที่คอมเมนต์นะคะแล้วก็เลือกกดที่หัวข้อที่คุณสนใจเพื่อเข้าไปดูในหัวข้อนั้นๆได้เลยค่ะชาร์จแบตเตอรี่เต็ม 100% ระยะทางบนหน้าจอเนี่ยโชว์อยู่ประมาณ525 ถึง 526 กิโลเมตรนะครับตรงนี้เขาจะคำนวณตามมาตรฐาน EPA ซึ่งจะใกล้เคียงกันขับใช้งานจริงนะครับแล้วก็ผมจะลองกดเปลี่ยนให้เป็นเปอร์เซ็นต์เราแค่กดเข้าไปที่ตัวเลขตรงนี้เลยนะครับกดอีกทีนึงกลับมาเป็นระยะทางแล้วก็ Tesla เนี่ยจุดเด่นของเขานะครับก็คือเรื่อง Tesla Supercharger ถ้ามันครอบคลุมทั่วประเทศเมื่อไหร่นะครับตรงเนี้ยจะได้เปรียบของแบรนด์อื่นๆเลยนะเพราะว่ามีจุดชาร์จเร็วเป็นของตัวเองนะครับแล้วก็การใช้งานเนี่ยสะดวกมากเลยทีนี้เราดูเรื่องการหา Supercharge นะครับที่แผนที่บนหน้าจอกดที่ตำแหน่งตรงนี้เขาจะโชว์จุด Supercharger ในไทยที่มีอยู่ตอนนี้นะครับโชว์ให้เราเห็นเลยนะครับจุดแดงๆถ้าเราต้องการจะดูรายละเอียดนะครับก็กดไปที่จุดชาร์จนั้นๆนะครับเขาก็จะบอกว่ามีหัวชาร์จอยู่กี่หัวแล้วก็พร้อมใช้งานอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็พร้อมใช้งานทั้งหมด4หัวนะครับกำลังชาร์จสูงสุดที่250กิโลวัตต์ในประเทศไทยเนี่ยมีเฉพาะตัว V3 นะครับถ้าบางประเทศเนี่ยเขาจะมี V2 ซึ่งมันจะชาร์จช้ากว่านะเขาก็จะมีตรงกำลังไฟบอกเราไว้นะครับแล้วก็มีหน่วยค่าชาร์จบอกว่าหน่วยละเท่าไหร่รวมถึงค่าปรับนะครับถ้าเราชาร์จเสร็จแล้วไม่เอารถออกนะ
อันนี้ค่าชาร์จไฟของ Tesla เนี่ยจะอยู่หน่วยละ 7.17 บาทนะครับมีบอกสิ่งอำนวยความสะดวกใกล้เคียงด้วยแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองกดนำทางให้ไปที่เชียงใหม่ดูนะครับที่ Moose Hotel เขาคำนวณเส้นทางนะครับแล้วก็ระหว่างทางเนี่ยตรงนี้นะครับเขาเลือกซูเปอร์ชาร์เจอร์ที่อยู่กำแพงเพชรมาให้ได้แล้วนะครับช่วงที่เปิดให้ใช้ในไทยช่วงแรกๆเนี่ยระบบจะยังไม่หาซูเปอร์ชาร์จให้ตอนนี้สามารถใช้งานได้เหมือนต่างประเทศแล้วนะครับบอกให้เราไปถึงที่ซูเปอร์ชาร์เจอร์กำแพงเพชรเนี่ย4 ชั่วโมง 52 นาทีระยะทาง360 กิโลเมตรไปถึงแบตเตอรี่จะเหลืออยู่ 41% อันนี้เป็นการคำนวณคร่าวๆนะครับถ้าเราขับเร็วขึ้นเนี่ยมันก็จะเหลือแบตน้อยลงนะครับนี่ตรงนี้ตัวเลขที่แสดงอยู่ตรงนี้นะครับก็คือจำนวนซูเปอร์ชาร์เจอร์ที่พร้อมใช้งานนะครับก็ทั้งหมด6หัวชาร์จถ้าเกิดว่ามีรถชาร์จอยู่2คันตอนนี้ตัวเลขตรงนี้มันจะโชว์กลายเป็นเลข4แทนนะครับเขาก็ให้แวะชาร์จตรงนี้แล้วก็ขับยาวไปที่เชียงใหม่ได้เลยนะครับอันนี้เป็นความสะดวกของ Tesla เลยนะครับถ้าได้มีจุดชาร์จครบซึ่งผมเคยใช้ในต่างประเทศนะครับมันสะดวกมากเลยระหว่างเดินทางเนี่ยเราจะสบายใจเลยนะครับพอดีว่าตอนนี้ของไทยเขายังจุดชาร์จยังไม่ครอบคลุมทั้งหมดนะครับอาจจะต้องรอสักหน่อยไม่นานก็น่าจะมีเยอะขึ้นนะครับตอนนี้มีทั้งหมด28 จุดในไทยแล้วนะแล้วก็ในปีนี้เนี่ยจะมีเพิ่มอีก10 จุดนะครับสำหรับ Tesla Supercharger แล้วก็ระยะทางนะครับเนื่องจากตอนนี้เราใส่ล้อขนาด19 นิ้วระยะทางตรงนี้มันจะได้เยอะสักหน่อยแต่ถ้าสมมุติเราใส่ล้อ20 นิ้วเนี่ยมันจะสามารถตั้งค่าได้นะครับที่เมนูบริการตรงนี้นะครับล้อและยางถ้าเราเปลี่ยนขนาดล้อระยะตรงนี้ก็จะเปลี่ยนตามด้วยนะครับเขาคำนวณให้เลยนะครับใน Tesla แล้วก็แรงดันลมยางตอนนี้ผมเติมเป็น42 psi ทุกล้อนะครับตามคำแนะนำด้านข้างของตัวรถแล้วก็ตรงนี้ก็มีคำแนะนำบอกนะครับแต่ว่าตอนนี้อุณหภูมิภายนอกมันสูงขึ้นทำให้แรงดันภายในลมยางเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาเป็น44 psi นะครับรถที่เรานำมารีวิวอยู่ตอนนี้นะครับเวอร์ชันของซอฟต์แวร์เป็นเวอร์ชัน 2025.14.3.2 นะครับหากในอนาคตเนี่ยมีฟังก์ชันใหม่ๆเพิ่มเข้ามาเนี่ยก็ต้องดูตรงเวอร์ชันในซอฟต์แวร์ตรงนี้นะครับการใช้งานที่ผมรีวิวไว้ในบางอย่างมันก็อาจจะแตกต่างกันออกไปหรือได้ฟังก์ชันใหม่ๆเพิ่มเข้ามานะครับผมเลยต้องแจ้งเวอร์ชันซอฟต์แวร์ที่รีวิวณวันนี้ไว้นะครับว่าเป็นเวอร์ชันนี้ลองใช้งาน Auto Pilot บนทางด่วนนะครับกดที่ตรงนี้ได้เลยนะสำหรับการเปิดใช้งาน Auto Pilot ที่ใช้งานได้ตอนนี้มันเป็น EAP นะครับเป็น Navigate on Auto Pilot พอเรากดเปิด Auto Pilot ปุ๊บแล้วก็ต้องกดเปิดตรงนี้ไว้ด้วยนะครับสัญลักษณ์สีฟ้าตรงนี้เส้นนำทางเนี่ยมันจะกลายเป็นอยู่หน้ารถเป็นเส้นเดียวนะครับแต่ถ้าเรากด Auto Pilot ธรรมดาไม่ได้ซื้อพวก EAP แล้วก็ Full Self Driving เนี่ยมันจะเป็นเส้นคู่นะครับตรงนี้รถก็จะควบคุมให้อยู่กลางเลนแล้วก็ปรับความเร็วให้สัมพันธ์กับคันหน้าทีนี้ใน EAP เนี่ยตัว Navigate on Auto Pilot คือถ้าเป็นเราวิ่งบนทางด่วนหรือว่าถนนมอเตอร์เวย์นะครับเขาจะช่วยเลี้ยวให้เรานะครับหรือว่าพาออกบริเวณช่องทางออกนะอย่างเช่นตอนนี้โอ้โหมันทำงานร่วมกันกับฟังก์ชัน Auto Lane Change นะครับเมื่อกี้ตอนเข้ามาแล้วเขาตัดเข้ามาที่เลนกลางแต่ว่าด้านหลังก็ไม่มีรถตามมานะครับการเพิ่มความเร็วเนี่ยเราหมุนที่ตรงปุ่มเดียวกันนะครับกับที่เอาไว้ Activate Auto Pilot สำหรับตัว Navigate on Auto Pilot เนี่ยในประเทศไทยก็ยังใช้ได้ไม่ครอบคลุมนะครับเท่าที่ผมใช้งานดูเนี่ยมันจะใช้ได้บริเวณเส้นทางหลักนะบนทางด่วนบนมอเตอร์เวย์เมื่อวานผมขับไประยองนะครับทางนั้นก็ใช้ได้บนมอเตอร์เวย์นะครับแล้วก็วันนี้ที่ขับไปเชียงใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะลองกดใช้งานดูเรื่อยๆนะว่ามันพื้นที่ใช้งานเนี่ยเพิ่มขึ้นหรือเปล่าคราวก่อนนู้นเลยที่ผมลองใช้งานนะครับมันก็จะใช้ได้แถวๆอยุธยานะครับหน้าเซ็นทรัลอยุธยาพอเลยไปก็เริ่มใช้งานไม่ค่อยได้ละวันนี้ก็จะลองดูเหมือนกันนะครับว่าหลังจากไปถึงแถวนครสวรรค์แล้วเนี่ยถ้าลองกดเปิดใช้งานเนี่ยฟังก์ชัน Navigate on Auto Pilot จะใช้งานได้หรือเปล่านะครับแล้วก็สัญลักษณ์ที่เห็นอยู่ตรงนี้อันนี้มันเป็นรถที่ให้สื่อนำมารีวิวนะครับอยู่ในสถานะที่ว่าเตรียมนำส่งข้อความนี้ก็เลยเตือนขึ้นมาอยู่เรื่อยๆนะครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะไม่ได้ส่งผลต่อการใช้งานนะครับผมแจ้งไว้ก่อนเดี๋ยวสงสัยว่าตัวรถเตือนอะไรนะครับสำหรับทริปเนี่ยผมรีเซ็ตมาทั้งหมดแล้วนะครับตั้งแต่เราชาร์จเสร็จที่บ้านเนี่ยก็จะมีจากการชาร์จครั้งล่าสุดด้วยมีทริป A มีทริป B รวมถึงการขับปัจจุบันนะครับมีให้ดูได้ตั้ง4ทริปเลยเดี๋ยวผมจะลองกดออกจาก Navigate on Auto Pilot นะครับปึ๊บนี่
มันจะเป็นแค่เส้นคู่อยู่ทางด้านซ้ายแล้วก็ขวานะครับถ้าอันเนี้ยมันก็จะคล้ายๆกับรถคันอื่นๆนะครับก็จะมีฟังก์ชัน Adaptive Cruise Control ทำงานร่วมกับ Lane Centering ก็คือเขาจะบังคับให้รถอยู่กลางเลนนะครับตอนที่ผมถ่ายให้ดูช่วงแรกๆนะครับที่เห็นว่ารถเลี้ยวเปลี่ยนเลนให้เองผมเซตค่าไว้ด้วยนะครับเขาสามารถเซตได้ว่าก่อนที่จะเปลี่ยนเลนเนี่ยให้ถามเราก่อนหรือว่าให้เขาเปลี่ยนได้เลยผมตั้งไว้ให้เปลี่ยนได้เลยนะครับเขาเลยไม่มีถามคอนเฟิร์มเนี่ยมาที่เมนู Auto Pilot แล้วก็ตรงนี้นะครับปรับแต่งการนำทางเมื่อใช้ Auto Pilot ตรงนี้ผมมองมาที่จอเขาเลยเตือนนะครับตรงนี้นะครับต้องมีการยืนยันการเปลี่ยนช่องจราจรผมเลือกว่าไม่นะครับถ้าเลือกว่าใช่เขาจะมีข้อความขึ้นมาก่อนนะครับเราต้องกดที่ตรงนี้นะครับก้านไฟเลี้ยวเพื่อให้รถเปลี่ยนเลนให้อัตโนมัติอันนี้คือสิ่งที่เพิ่มเข้ามานะครับในโมเดล Y เราได้ก้านไฟเลี้ยวมาแล้วในโมเดล3 Highland เนี่ยมันจะไม่มีก้านไฟเลี้ยวนะครับเราต้องกดอยู่บนพวงมาลัยตรงนี้อันนี้สามารถเซตค่าต่างๆของ Auto Pilot ได้เลยนะครับว่าตัว Auto Pilot ที่เป็นเบต้าอยู่เนี่ยจะสามารถเปิดใช้งานได้ทุกครั้งที่เริ่มเดินทางเลยหรือเปล่าคือค่าต่างๆเรามาเซตที่นี่ได้เลยการเปลี่ยนช่องจราจรเนี่ยไอ้ Auto Lane Change เนี่ยจะเปลี่ยนแบบนุ่มนวลหรือเปลี่ยนแบบไวๆนะครับถ้าผมเลือกเป็น Mad Max ดูนะกดเปลี่ยนปุ๊บโอ้โหออกทันทีนะครับแทบจะไม่คิดเลยนะเร็วมากถ้าอยากเปลี่ยนแบบนุ่มนวลเขาก็อาจจะค่อยๆออกให้นะครับแล้วก็ที่บรรทัดนี้นะครับออกจากช่องจราจรสำหรับแซงก็คือเลนขวาเนี่ยมันมีไว้แซงนะครับถ้าเราใช้งานเนี่ย Navigate on Auto Pilot อยู่แล้วเราปล่อยแช่เลนขวาไปอย่างนี้แล้วเราเปิดฟังก์ชันนี้ไว้ด้วยเนี่ยเขาจะมีข้อความขึ้นมาเตือนนะครับว่าให้เรากลับไปที่เลนกลางนะไม่ให้แช่อยู่ที่เลนขวานะครับก็แปลว่าถ้าเราขับอยู่แล้วเลนกลางโล่งๆนะครับแล้วเรายังแช่ขวาตัวรถก็จะเปลี่ยนกลับเข้าเลนซ้ายให้เองนะครับเดี๋ยวเราค่อยดูระหว่างที่เดินทางนะอันนี้ผมอธิบายคร่าวๆก่อนนะครับเทียบความเร็วบนหน้าจอกับ GPS นะครับที่ความเร็ว100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนหน้าจอบน GPS 99 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับวันนี้นี่ออกเดินทางจากกรุงเทพ 4 โมงครึ่งนะครับตอนนี้ก็ฝนตกลงมาเพิ่มด้วยผมจะลองเปิดไฟเลี้ยวขวาโอ้โหระบบช่วยเปลี่ยนเลนนี่ทำงานให้ทันทีมากเลยนะครับนี่ขนาดผมเลือกมาเป็นแบบนุ่มนวลแล้วนะกลับมาดูอีกทีนะครับเปลี่ยนเลนทันใจขนาดเลือกเป็นนุ่มนวลแล้วยังสามารถเปลี่ยนเลนให้ทันใจมากเลยนะครับถ้าเทียบกับรุ่นอื่นๆที่มีระบบช่วยเปลี่ยนเลนให้มาเหมือนกันเนี่ย Tesla นี่ทำงานได้เนียนสุดเลยนะครับแล้วก็เปลี่ยนเลนให้เร็วมากเราสามารถเลือกหน้าจอให้โชว์เฉพาะรูป Visualize รอบคันนะครับอันนี้ก็จะโชว์ให้เห็นรถรอบๆคันนะเห็นรถที่ตามมาด้านหลังด้วยนะครับช่วงกำลังจะออกนะครับถ้าเขาโชว์เป็นสัญลักษณ์สีฟ้าแบบนี้เนี่ยเขาจะช่วยพาเราออกนะครับแต่ทีนี้ด้านขวาเราเนี่ยมีมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างมานะครับอันนี้เขาเปิดไฟเลี้ยวเองนะครับเห็นว่ายังออกไม่ได้ค่อยๆออกค่อยๆออกค่อยๆกลับมานี่อันนี้อยู่ในสถานการณ์ที่ตัดสินใจยากเหมือนกันนะเมื่อกี้สำหรับรถนะครับตัวมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างนะคะเมื่อกี้ที่ขึ้นภาพแสดงผลจะเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์2 คันนะคะขนานกันไปเท่าที่ผมใช้งานคันนี้มานะครับเวลาที่เขาจะแซงเนี่ยเสียดายว่ายังไม่มีระบบแบบว่าเบี่ยงออกไปทางขวานิดนึงเนี่ยนี่ขนาดว่ามอเตอร์ไซค์เขาขับอยู่ในเลนทางด้านนอกนะครับแต่รถชะลอความเร็วนะแต่ในบางสถานการณ์อย่างเช่นเมื่อกี้ที่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างเนี่ยขับอยู่ใกล้ๆเราเขาก็เร่งความเร็วแซงขึ้นมานะครับแล้วเราจะได้แซงคันนี้ไหมเขาแซงละความเร็วผมยังเซตไว้ที่70นะค่อยๆเพิ่มขึ้นมาผมเพิ่มความเร็วขึ้นหน่อยเป็นสัก100นะคือบางครั้งก็จะมีเสียวๆนะครับเวลาที่จำเป็นต้องวิ่งคู่กับรถบรรทุกแล้วคันเนี้ยเขาอยู่แบบกลางเลนจริงๆเลยนะครับรถบรรทุกก็ขับเข้ามาใกล้ๆเส้นเลนนะตอนนี้แบตเตอรี่เราเหลืออยู่ 90% นะครับแล้วก็ขับมาแล้ว52กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานนี่อยู่ที่144วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรนะครับช่วงที่ขับบนโทเวย์เนี่ยก็ใช้ความเร็วประมาณสัก100-120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ใช้งาน Navigate on Auto Pilot เป็นหลักมาเลยนะครับวันนี้เราลองใช้ฟังก์ชันช่วยขับของ Tesla นะตอนนี้ยังใช้งาน
Navigate on Autopilot ได้อยู่นะครับตั้งแต่บนโทเววิภาวดียาวๆมาเลยจริงๆเราต้องบอกว่าตั้งแต่บนทางด่วนที่เราขับมาจากพระราม3ลองกดใช้งานก็ใช้ได้ยาวๆเลยสังเกตนะครับว่าพอเราใช้งานระบบช่วยขับเนี่ยตัว Autopilot รถเขาเนี่ยจะอยู่กลางเลนเป๊ะเลยถ้าดูเทียบกับเวลาถ้าเราขับเองเนี่ยเราจะไปทางขวาหน่อยหนึ่งนะครับให้มันมีช่องว่างระหว่างคันด้านข้างช่วงที่เหลือระยะทางอีกประมาณ2กิโลเมตรเนี่ยเขาก็จะมีข้อความขึ้นมาเตือนบอกเรานะครับการเปลี่ยนช่องจราจรที่กำลังจะมาถึงช่วงที่เขาจะเปลี่ยนเลนนะครับพวงมาลัยเนี่ยจะสั่นเตือนเรานิดนึงแล้วเมื่อช่องจราจรสามารถเข้าเลนมาได้เนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนเลนให้เราก็เปลี่ยนช่องจราจรอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องออกซ้ายเพื่อเข้าสู่ถนนสายเอเชียแล้วเดี๋ยวผมให้เขาพาลองออกจากถนนเส้นนี้แล้วก็เข้าถนนสายเอเชียดูนะครับว่าเขาจะทำงานได้ดีสักขนาดไหนนะแล้วก็ระบบที่เราใช้งานอยู่ตอนนี้มันเป็นระบบช่วยขับนะครับยังไม่ใช่ระบบขับอัตโนมัติแบบ 100% ยังไงเราก็จะต้องเป็นคนคอยควบคุมรถนะครับไม่ใช่ว่าขับใช้งานแล้วก็ปล่อยพวงมาลัยไปเลยนะมันจะอันตรายนะอันนี้เขาโอ๊ย ทำอะไรเนี่ย เห็นไหมครับมันจะมีอาการแบบเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าเราปล่อยพวงมาลัยเนี่ยมันก็จะอันตรายนะเรามาถึงปั๊มประจำแล้วนะครับเดี๋ยวจะแวะเข้าห้องน้ำแล้วก็ซื้อของกันสักหน่อยวันนี้นี่ยังไม่ถึงไหนฝนก็ตกแล้วนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าช่วงที่เราจะทดสอบการใช้พลังงานเนี่ยฝนจะยังตกหรือเปล่าเพราะว่าถ้าฝนตกเนี่ยมันอาจจะกินไฟกว่าเดิมนะแล้วก็ผมจะลองใช้งานระบบช่วยจอดนะครับจอดข้างรถคันนี้เลือกเป็นตรงนี้ไว้นะครับแล้วก็กดเริ่มโอ้โหพอกดเริ่มนี่หมุนพวงมาลัยทันทีเลยนะอ๋อผมเข้าใจว่าเป็นตรงนู้นนะข้างรถคันนี้นี่เองนี่เราใช้งานตอนที่ฝนตกด้วยนะครับเรียบร้อยทำงานได้รวดเร็วมากแค่กดเริ่มเนี่ยหมุนพวงมาลัยทันทีไม่มีเวลาคิดเลยนะอาจจะคำนวณไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับเนี่ยแล้วก็จอดเสร็จนะสำหรับคันนี้นะก็คือเขาไม่มีก้านเกียร์ที่ด้านขวาแล้วนะครับก็คือเหมือนโมเดล3 Highland เลยเวลาที่เราจะเปลี่ยนเกียร์เนี่ยเราสไลด์ที่ตรงนี้อย่างเช่นตอนนี้เขาบอกให้เราแตะเบรกเพื่อใช้งานการขับนะครับพอเราเหยียบเบรกปุ๊บเขารู้แล้วว่าข้างหลังเนี่ยมันจะถอยไปไม่ได้นะครับก็ขึ้นทิศทางแล้วว่าให้กดคันเร่งรถจะเคลื่อนตัวออกไปเลยนะครับซึ่งปกติเนี่ยเวลาใส่เกียร์เนี่ยเราต้องสไลด์ตรงนี้เดินหน้าดันไปหน้าถอยหลังสไลด์ลงมาหลังก็จะเป็นเกียร์ R แต่รถเขาจะมีระบบออโต้ชิฟต์นะครับก็คือเขาคอยคาดการให้เราได้นะอย่างเช่นตอนนี้ผมกดคันเร่งปุ๊บเนี่ยก็ออกจากช่องจอดแล้วนะครับเวลาที่ฝนตกแบบนี้แล้วเรามีกล้องด้านข้างที่สามารถดูได้นะครับนี่ภาพชัดเลยนะครับเทียบกับดูกระจกเนี่ยน้ำเกาะเต็มเลยเราก็ดูผ่านกล้องซ้ายขวาได้เลยนะครับด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็กล้องหลังแล้วก็คันนี้มีกล้องหน้ามาแล้วนี่สไลด์ลงมานะครับโอ้โหเห็นมุมกว้างด้านหน้าเลยนะครับภาพจากด้านข้างเนี่ยจะคล้ายๆกับรถที่เขาใช้กล้องแทนกระจกมองข้างนะครับซึ่งอันนี้เรามีทั้งกระจกมองข้างแล้วก็มีกล้องจากด้านข้างมาแสดงให้เห็นด้วยนะครับเราออกเดินทางกันต่อนะครับพอเราขึ้นมานั่งคาดเข็มขัดเรียบร้อยนะครับเขาก็จะขึ้นสัญลักษณ์นี้มาบอกให้เหยียบเบรกเพื่อใช้งานในการขับแล้วเขาก็ใส่เป็นเกียร์ดีนะครับเราขับออกไปได้เลยนะโดยที่ไม่ต้องเอามือมากดเปลี่ยนเกียร์นะครับอันนี้ก็ถือว่าสะดวกอยู่นะตอนนี้ขับมาถึงพระนครศรีอยุธยาแล้วนะครับเพิ่งขับมาได้70กิโลเมตรเองนะครับวันนี้แล้วก็เจอทั้งฝนตกทั้งรถเยอะเลยนะเดี๋ยวช่วงที่เราจะทดสอบการใช้พลังงานนะครับวันนี้ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยตัวเลขที่ได้มันจะสูงกว่าเวลาที่เราทดสอบบนพื้นถนนที่แห้งนะครับเพราะว่าเวลาขับถนนเปียกเนี่ยมันจะมีแรงต้านทานการหมุนเพิ่มขึ้นมากกว่าถนนแห้งนะครับ
สำหรับระยะทางที่เราขับมา 71 กิโลเมตรตอนนี้นะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 139.3 วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรแบตเตอรี่เราเหลืออยู่ 86% ถนนแห้งแล้วนะครับเมื่อกี้ที่ผมถ่ายแล้วก็บอกไว้ว่าเฮ้ยวันนี้ถนนเปียกนะแล้วเราทดสอบค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยตัวเลขมันอาจจะสูงสักหน่อยนะแต่ตอนนี้ได้เจอถนนแห้งนะครับแต่ยังมีฝนปลอยๆอยู่นะครับก็น่าจะได้ลุ้นกันตลอดทางนะคะใช่มันช่วงหน้าฝนแล้วนะครับฝนก็ตกทุกวันแล้วก็ที่ผมบอกว่าลองใช้งาน Navigate on Autopilot นะครับยังเหมือนเดิมเลยนะครับมันจะใช้ได้ก็ช่วงหน้าเซ็นทรัลอยุธยาแล้วตอนนี้ก็เป็นแบบ Autopilot แบบปกตินะครับยังใช้งาน Navigate on Autopilot ยาวๆไม่ได้นะครับในถนนสายเอเชียนี้นะครับเดี๋ยวมาดูภายในกันบ้างนะคะคือคันนี้เนี่ยภายในเนี่ยจะมีให้เลือก2สีนะคะอย่างที่อยู่กับเราตอนนี้เป็นสีดำนะคะก็จะมาในราคาตัวเริ่มต้นให้เลยนะคะที่ 2,19,000 บาทแต่ถ้าใครต้องการเปลี่ยนเนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นแบบ black and white นะคะนั้นก็เพิ่มเงินอีก 50,000 บาทแม้ว่าภายในเนี่ยเป็นสีดำล้วนเนี่ยแต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าโล้นโล่งนะคะเพราะเขาก็จะมีการเล่นลูกเล่นในแง่ของวัสดุนะทั้งวัสดุที่เป็นลักษณะของผ้าหนังกลับแล้วก็ตัวหนังนะคะแล้วก็จุดที่โดดเด่นของคันนี้เมื่อเข้ามานั่งนะคะก็ต้องเป็นตัวไฟแอมเบียนไลท์นะคะที่พาดยาวจากประตูนะคะไปที่ด้านหน้าแล้วก็ไปสู่ประตูอีกฝั่งหนึ่งมันก็จะให้ความรู้สึกโอบล้อมเลยนะครับโดยที่สีตรงนี้เนี่ยสามารถเปลี่ยนได้เยอะเลยนะคะก็กดได้ในหน้าจอนะคะและสำหรับโมเดล Y นะคะหลังคาเขาก็เป็น Panoramic Glass Roof ซึ่งตัว New Model Y เนี่ยเขาจะเคลือบซิลเวอร์มาด้วยนะคะซึ่งทางแบรนด์เนี่ยบอกว่าทำให้มีประสิทธิภาพเนี่ยในเรื่องของการกันความร้อนเข้ามาเนี่ยได้ดีขึ้นถึง 26% วันนี้เราออกมาช่วง 4-5 โมงนะครับแล้วมาเจอฝนตกอีกก็เลยยังไม่ได้เทสประสิทธิภาพนะครับว่าหลังคาเนี่ยกันความร้อนได้สักขนาดไหนใช่ช่วงนี้หน้าฝนนะคะแต่ปกติแล้วเนี่ยคนที่ใช้ Tesla เขาก็จะเอาไปติดฟิล์มกันความร้อนเพิ่มเติมด้วยแล้วก็ติดตัวแผ่นกันความร้อนนะครับเพราะว่าถึงจะบอกว่ามีเคลือบสารกันความร้อนแต่ถ้าขับในเมืองโดนแดดนานๆเนี่ยยังไงความร้อนมันก็แผ่ลงมาแน่ๆครับแต่ถ้าเป็นการขับต่างจังหวัดเนี่ยมันจะมีลมมาช่วยระบายอากาศอันนี้โอเคนะก็คืออาจจะให้ความจ้าของแสงที่เข้ามาแต่เรื่องความร้อนเนี่ยเราขับทางไกลมันจะไม่ร้อนมากนะครับสำหรับหลังคากระจกแต่ว่าถ้าขับในเมืองแดดแรงๆอย่างนั้นนะร้อนเพราะว่ารถมันขับที่ความเร็วต่ำนะครับมันไม่มีลมมาช่วยระบายความร้อนตัวหลังคากระจกออกไปนะครับค่ะใช่แล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะในส่วนของการขับทางไกลเนี่ยจะดีมากเลยเมื่อเบาะเนี่ยมีลมเย็นนะคะซึ่งคันนี้ก็ให้เบาะลมเย็นมาในเบาะคู่หน้านะคะทั้งของคนขับและผู้โดยสารเลยมีทั้งลมเย็นแล้วก็เบาะอุ่นส่วนเบาะโดยสารครึ่งหลังเนี่ยจะมีเฉพาะเบาะอุ่นนะคะจะไม่มีเบาะลมเย็นให้มาแล้วก็ตามคอนเซปต์ของ Tesla นะคะก็ทุกอย่างเนี่ยจะกดได้บังคับได้เซตได้ในหน้าจอนะคะตัวหน้าจอนี้ขนาด 15.4 นิ้วก็ตัวหน้าจอวัสดุคุณภาพสูงอยู่แล้ว sensitivity ในการกดอะไรต่างๆทำได้ดีมากๆอยู่แล้วนะคะถัดจากตัวหน้าจอลงมานี่ก็จะเป็นตัวช่องสำหรับ wireless charge นะคะให้มา2ช่องเลยนะคะอันนี้พอวางลงไปปุ๊บโทรศัพท์ก็จะชาร์จเลยนะคะอันนี้ช่องทางซ้ายเดี๋ยวลองวางให้ดูอีกช่องหนึ่งด้วยนะคะขึ้นชาร์จแล้วนะคะถือว่าสะดวกมากเลยนะเพราะว่าในการเดินทางเนี่ยยังไงทุกคนมีโทรศัพท์อยู่แล้วพอเข้ามานั่งก็วางชาร์จได้เลยสำหรับตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ผูกตัวรถกับมือถือเราไว้เนี่ยก็จะเป็นช่องสำหรับวางตัวคีย์การ์ดด้วยนะครับเวลาที่ขึ้นมาแล้วต้องการจะขับรถก็จะต้องวางในตำแหน่งนี้ถัดลงมาตรงนี้ก็เป็นช่องเก็บของนะคะซึ่งการเปิดปิดเนี่ยจะเป็นลักษณะของบานสไลด์ช่องเก็บของตรงนี้มีไฟส่องสว่างมาให้ด้วยแล้วก็ตรงนี้มีน่าจะเป็นช่อง12โวลต์ป่ะเป็น12โวลต์ใช่เลยก็จะมีฝาปิดตรงนี้ด้วยนะคะช่องเก็บของตรงนี้นี่ใหญ่มาก ลึกด้วยใช่ถือว่าลึกเลยแล้วก็ตัวไฟส่องสว่างดีมากเลยค่ะอันนี้ก็ถือว่าการใช้งานจริงเนี่ยเก็บของได้เยอะแล้วก็ค่อนข้างลึกด้วยนะเพราะเนี่ยจะเห็นว่าเนี่ยมันลึกเข้าไปข้างในอีกนะ
ถ้าต้องการปิดก็ดันนะคะแล้วก็ช่องวางแก้วน้ำนะคะอันนี้ก็ไซส์ใหญ่มาตรฐาน ถ้าเราไม่ได้ใช้ต้องการปิดก็ดันแบบนี้นะคะ กดที่บานสไลด์เปิดปิดแบบนี้เลยถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นช่องเก็บของอีก1ช่องซึ่งช่องนี้เนี่ยด้านนี้ก็จะมี USB-C ให้1รูนะคะแล้วก็มีไฟส่องสว่างอันนี้ก็เนี่ยมันจะขึ้นมาถึงประมาณนี้เลยนะคะตำแหน่งของการเก็บของอันนี้จริงๆส่วนตัวคิดว่าถ้าให้มา2รูก็น่าจะดีนะ USB-C ก่อนหน้านี้มี2นะครับแต่ในเวอร์ชั่นใหม่นี่เหลืออยู่ช่องเดียวนะครับไม่รู้ว่าทำไมถึงตัดออกมาที่ด้านบนนะคะตรงนี้ก็จะเป็นกระจกมองหลังแล้วก็ตัวไฟฉุกเฉินนะคะตำแหน่งของไฟฉุกเฉินอยู่ด้านบนนะคะระบบก็จะเป็นการแค่แตะนะก็ทำงานแล้วแล้วก็จะมีระบบไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสารอันนี้ก็เป็นระบบสัมผัสเช่นเดียวกันนอกจากนั้นนะครับที่ตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งสำหรับเลือกเกียร์นั่นเองนี่นะครับเวลาที่หน้าจอค้างแล้วเราใช้งานหน้าจอไม่ได้ยังมีตำแหน่งตรงนี้สำรองไว้นะครับเอาไว้เลือกเกียร์ซึ่งตอนนี้ติดเป็นสีส้มอยู่ที่เกียร์ดีนะครับก็คือเรากำลังอยู่ในเกียร์ดีตอนนี้ตัวที่บังแดดเนี่ยจะเห็นว่าเขาทำเป็นแบบปลายเนี่ยโค้งมนนะคะเพื่อให้รับกับตัวคานที่มีความโค้งมนพอเปิดออกมาตรงนี้ก็เป็นตัวไฟกับกระจกนะคะจะเห็นว่าตัวไฟเนี่ยจะมีสีออกนวลๆนะคะ2ฝั่งซ้ายขวาความสว่างก็ประมาณนึงแล้วก็ตรงนี้ก็สามารถที่จะเปิดออกมาเพื่อที่จะบังแดดได้นะคะแล้วก็สามารถที่จะยืดออกมาได้ด้วยแบบนี้เลยวิธีเก็บนะคะก็ดันกลับเข้าไปก่อนแล้วก็หันกลับมานะคะตรงนี้เนี่ยจะเป็นแม่เหล็กนะคะก็เข้าไปนี่ปุ๊บก็จะดังแก๊กพอดีมาดูที่บริเวณประตูกันบ้างนะคะคันนี้เนี่ยเวลาเราจะเปิดประตูลงจากรถเนี่ยก็จะใช้ปุ่มตรงนี้นะคะกดแล้วก็ผลักประตูออกไปได้เลยนอกจากนี้เนี่ยก็จะมีกรณีฉุกเฉินเนี่ยถ้าระบบขัดข้องนะคะตัวการเปิดแบบไฟฟ้าไม่ทำงานเนี่ยก็จะมีเป็นคันโยกให้ใช้นะคะจะเห็นว่าตรงเนี้ยเป็นสัญลักษณ์เปิดประตูเหมือนกันอยู่ภายในเครื่องหมายสามเหลี่ยมนะคะแล้วก็ตอนนี้รถกำลังวิ่งอยู่นะคะเดี๋ยวเราลองกดดูว่าสมมติว่ามีเด็กมานั่งนะแล้วก็กดปุ่มเล่นนะเปิดประตูตอนนี้จะเปิดได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราลองเลยนะคะนี่กดไปแล้วนะคะประตูไม่เปิดนะคะนี่ก็มีระบบเซฟตี้นะคะล็อกไว้กรณีที่รถกำลังวิ่งอยู่ด้วยความเร็วสูงตอนนี้วิ่งอยู่ที่70กิโลเมตรต่อชั่วโมงด้านล่างตรงนี้เป็นช่องเก็บของซึ่งมีความยาวพอสมควรเลยนะคะนี่ยาวเข้ามาถึงตรงนี้เลยนะคะลึกเข้าไปข้างในด้วยใส่ของได้เยอะอยู่นะคะในแง่ความกว้างเนี่ยกำลังพอดีสำหรับขวดไซส์500ถึง600มิลลิลิตรถ้าเป็นขวดไซส์ใหญ่ 1.5 นี่2ลิตรเนี่ยอันนี้มันจะมีความอ้วนนะอันนั้นคิดว่าน่าจะเก็บไม่ได้อย่างตอนนี้เราก็วางขวดน้ำนะคะวางกล่องแว่นจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามีร่มนะคะก็วางตรงนี้ได้ร่มพับแล้วก็รุ่นนี้มี glove box มาด้วยนะคะเวลาเปิดเนี่ยก็จะต้องเปิดจากหน้าจอเหมือนเดิมเลยนะคะกดที่รูปรถแล้วก็มากดที่ช่องเก็บของก็จะเปิดออกมาให้อัตโนมัติช่องเก็บของข้างหน้าเนี่ยถือว่าค่อนข้างเล็กนะคะอย่างในรูปเนี่ยตอนนี้เราเก็บเอกสารที่เป็นขนาด A4 กับแว่นนะคะถุงใส่แว่นความสูงนี่ก็จะมีประมาณนี้นะคะค่อนข้างจำกัดแต่ว่ามีตัวไฟส่องสว่างให้ด้วยก็เก็บของเล็กๆน้อยๆเอกสารพรบประกันอะไรพวกนี้ได้สำหรับช่องแอร์ในห้องโดยสารครึ่งหน้านะคะก็จะเป็นช่องยาวเหมือนเดิมแต่ว่าขนาดของช่องเนี่ยเขาทำให้มันใหญ่ขึ้นนะแล้วก็เมื่อเรามาปรับแอร์เนี่ยแน่นอนว่าต้องปรับผ่านหน้าจอนะคะก็กดไปที่อุณหภูมิโผล่ขึ้นมาแล้วนะคะอันนี้เราก็สามารถที่จะเลือกตำแหน่งได้ด้วยตัวเองนะอันนี้ก็ใครเคยใช้อยู่แล้วก็จะคุ้นเคยแล้วแหละส่วนใครที่เพิ่งมาใช้ Tesla ก็ลองใช้ได้ไม่ยากนะคะก็ลองปรับได้ว่าให้แบบโดนตัวเราหรือว่าให้ทิศทางเป็นยังไงก็สักพักหนึ่งก็น่าจะคุ้นชินว่าใช้ยังไงแล้วก็บางทีเราอยากจะให้มันเป็นแอร์แบบเปิดสายไปมาเนาะอันนี้ทำได้แล้วนะคะเพราะเขามีปุ่มนี้มาให้ด้วยนะคะพอกดปุ๊บเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นการเปิดใช้งานโหมดสวิงนะคะก็คือเขาก็จะเนี่ยคอยสวิงแอร์ให้เรานะคะสวิงไปมาเหมือนแอร์ที่บ้านเลยนะครับแล้วก็พ
อเป็นแอร์แบบปรับดิจิตอลแบบนี้นะครับใน Tesla เนี่ยดีอย่างหนึ่งตรงที่เขาสามารถเลือกเป็นโปรไฟล์คนขับได้นะครับเราสามารถกดสร้างโปรไฟล์ขึ้นมาทีนี้พอเราเลือกตำแหน่งแอร์ต่างๆไว้ที่ตำแหน่งตรงไหนแล้วคนขับคนนั้นกลับมาใช้โปรไฟล์ของตัวเองนะครับเขาก็จะแยกไปเลยนะสมมุติผมตั้งตำแหน่งแอร์ไว้ตรงนี้เวลาที่ขับแล้วก็เลือกโปรไฟล์เป็นชื่อผมเองมันก็จะอยู่อย่างนี้เวลาที่เชงมาขับแล้วเขาเปลี่ยนเป็นโปรไฟล์ของเขาตำแหน่งของแอร์เนี่ยก็จะอยู่ตามที่ของเขาตั้งเลยนะครับก็แยกกันไปเลยนะก็ถือว่าดีนะครับอย่างน้อยเนี่ยยังแยกตามโปรไฟล์ให้นะครับนี่ก็ถือว่าสะดวกดีแล้วก็แอร์ด้านหลังก็เป็นดิจิตอลเหมือนกันนะครับนี่เราก็ปรับแอร์ที่ด้านหลังได้นะครับนี่เนี่ยเลือกตำแหน่งให้คนด้านหลังได้เลยนะครับสมมุติว่าเด็กๆนั่งอยู่ข้างหลังเนาะเด็กๆนั่งด้วยคาร์ซีทอย่างเงี้ยค่ะไม่สามารถปรับแอร์เองได้หรือว่าผู้สูงอายุอยากให้ปรับให้นะสมมติว่าคุณพ่อคุณแม่นั่งมาด้วยที่ด้านหลังก็ปรับให้เขาได้เลยหรือถ้าคนข้างหลังเขาอยากปรับเองก็ปรับเองได้นะคะเพราะว่าที่ด้านหลังเนี่ยเขาก็มีหน้าจอสำหรับการปรับต่างๆเนี่ยไว้ให้ด้วยนะคะขนาด8 นิ้วนี่นะครับข้างหน้าเองก็มิเรอร์จอด้านหลังมาได้นะตอนนี้เหมือนว่าเรากำลังสั่งจอด้านหลังเลยนะครับด้านหลังก็จะโชว์แบบนี้เลยสมมติว่าเด็กๆกำลังเล่นจอด้านหลังอยู่เราอยากรู้ว่าทำอะไรกันอยู่ดูอะไรก็กดมิเรอร์ขึ้นมาดูได้แอร์ด้านหลังนี่ก็ปรับความแรงแยกกันกับด้านหน้าได้นะครับปรับได้2ระดับมีระดับ1กับระดับ2ที่ตรงนี้นะครับเราก็สามารถกดปุ่มช็อตคัทได้นะครับว่าจะให้เป่าที่บริเวณลำตัวหรือว่าเป่าที่หน้านะนี่เลือกได้เลยแบบรวดเร็วนะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานที่ความเร็ว80กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับอยู่ที่ 111.4 วัตต์เอาร์ต่อกิโลเมตรหรือ 11.1 กิโลวัตต์เอาร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับถือว่าทำตัวเลขได้ดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับค่าเฉลี่ยนี้นะครับหารกับความจุของแบตเตอรี่ที่ประมาณ75กิโลวัตต์เอาร์เนี่ยเราจะวิ่งได้600กว่ากิโลเมตรเลยนะครับมากกว่าระยะทางที่เขาเคลมไว้551กิโลเมตร WLTP นะครับนี่เพิ่งขับมาถึงชัยนาทนะครับระยะทาง188กิโลเมตรเพิ่งจะได้ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานที่ความเร็ว80กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับรถเยอะมาตลอดเลยขับแล้วเดี๋ยวก็ต้องคอยชะลอหลบแล้วก็เร่งความเร็วใหม่นะครับก็คือทำไม่ได้หลังจากนี้ก็จะลองเทสที่ความเร็ว100นะครับต้องบอกว่าใน Tesla เนี่ยความเร็วบนหน้าจอ100 GPS นี่99กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับตัวเลขต่างกันอยู่แค่1กิโลเมตรต่อชั่วโมงคือถ้าเทียบกับคันอื่นๆเนี่ยเวลาเราเทสความเร็ว100 GPS จะอยู่ประมาณ 97-98 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับนี่ขนาดว่าขับเร็วกว่านะถ้าเราเทียบที่ความเร็ว GPS แต่ตัวเลขการใช้พลังงานนะครับอย่างเช่นเมื่อกี้ที่เห็นตอนเราเทส80เนี่ยยังประหยัดกว่ารุ่นอื่นๆเลยนะครับก็ถือว่าเรื่องการจัดการพลังงานเนี่ย Tesla ก็ยังเป็นเบอร์ต้นๆนะครับจะบอกว่าเป็นอันดับ1เลยก็น่าจะได้นะตอนนี้ฝนตกหนักอีกแล้วนะครับวันนี้น่าจะเจอฝนตลอดทางนะแล้วก็ระหว่างที่เราขับอยู่นะครับตอนนี้ไฟสูงอัตโนมัติเนี่ยทำงานนะครับไฟหน้าของคันนี้เขาสามารถแหวกหลบรถคันหน้าได้นะครับตั้งแต่ขับมาช่วงมืดๆเนี่ยผมก็สังเกตเห็นว่าไฟหน้าเขาก็ส่องสว่างไปมาทางด้านข้างแล้วก็หลบรถด้านหน้าเวลาที่เราขับผ่านพวกป้ายจราจรนะครับไฟเขาก็จะส่องไปให้เราเห็นป้ายได้ชัดขึ้นเดี๋ยวผมลองกดเปิดกล้องดูนะครับกล้องรอบคันของเราตอนนี้ข้างหลังก็เห็นแบบสลัวหน่อยนะอาจจะมีไอ้น้ำขึ้นมาบังนะครับแล้วก็ตัวไอ้น้ำที่มันวกกลับนะครับทางด้านท้ายรถแต่กล้องด้านข้างเนี่ยเห็นไหมครับเวลาที่ฝนตกหนักๆแล้วเราเปิดกล้องดูนะมันจะมองได้ชัดดีนะครับเพราะว่าเวลาที่เรามองกระจกด้านข้างเนี่ยก็จะมีหยดน้ำเกาะอยู่แล้วก็มาดูที่กล้องหน้เนื่องจากว่ามันอยู่ต่ำนะครับก็จะเห็นว่ามีพวกละอองน้ำเนี่ยพุ่งเข้ามาเลยนะเพราะมันอยู่ด้านใต้ๆนะครับเป็นภาพน้ำพุ่งเข้ามาตัวกล้องนี้เราก็สามารถเปิดดูที่ความเร็วสูงได้นะครับขับอยู่ที่ความเร็ว60กว่าก็เปิดดูกล้องได้ตอนนี้เราขับได้222กิโลเมตรนะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยอยู่ที่127.7 วัตต์เอาร์ต่อกิโลเมตรหรือ 12.7 กิโลวัตต์เอาร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับแบตเตอรี่เหลือ 60% พอดีเป๊ะเลยแล้วก็อีกประมาณ10กิโลเมตรเนี่ยจะถึงเลี่ยงเมืองนครสวรรค์นะครับความเร็วที่เราใช้วันนี้ส่วนใหญ่จะอยู่ในช่วง
80 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเพราะว่าฝนตกมาแทบจะตลอดทางนะตั้งแต่ที่ผมถ่ายให้ดูช่วงที่เลี้ยวเข้าถนนสายเอเชียนะครับแล้วก็ช่วงชัยนาทนครสวรรค์เนี่ยฝนตกหนักขึ้นมาอีกครั้งนะครับเจอฝนตกหนักมาตลอดเลยมาถึงที่ EV Hub กำแพงเพชรแล้วนะครับระยะทาง301 กิโลเมตรนี่ขับฝนตกมาตลอดเลยนะครับวันนี้อันนี้ไม่ได้เจอแวะมาชาร์จนะครับเดี๋ยวแค่แวะมาเช็คพอยต์เฉยๆนะครับเอาไว้เทียบกับคันอื่นๆแต่วันนี้เราใช้ความเร็วสูงไม่ได้นะครับช่วงที่ขับมานี่ความเร็วนี่หลักๆจะอยู่ที่80 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักเลยนะครับเมื่อกี้พอผมขับมาถึงผมจอดนะแล้วก็ยังไม่ได้เอามือไปเปลี่ยนเกียร์นะครับรถเขาก็เปลี่ยนเกียร์เป็นถอยหลังให้เองนะครับแล้วก็บนหน้าจอเนี่ยตอนนี้เดี๋ยวนะครับช่วงที่เราถอยช้าๆเนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์ขึ้นบอกนะครับว่าถ้าเราจะเปลี่ยนเกียร์เนี่ยเราเหยียบเบรกแล้วก็หมุนนะครับอาจจะหมุนนี่พอหมุนปุ๊บมันจะกลายเป็นเดินหน้าแล้วบนหน้าจอเขาจะมีขึ้นบอกนะครับแต่ถ้าแบบนี้ถ้าเราไม่หมุนเนี่ยแล้วเราจะถอยจะต้องใส่เกียร์ถอยนะครับเขาจะมีรูปขึ้นมาบอกคู่กันนะครับให้เหยียบเบรกแล้วก็หมุนพวงมาลัยถ้าเราทำทั้ง2 อย่างก็จะเป็นเครื่องหมายติ๊กถูกนะครับรถก็จะเปลี่ยนเกียร์ให้เราอัตโนมัติอันนี้ถอยชนหมอนรองล้อนะครับเพราะว่ากล้องเปียกฝนนะตอนนี้เลยมองไม่ค่อยชัดนะครับแบตเตอรี่เหลือ 44% เราขับมาระยะทางทั้งหมด302 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยอยู่ที่ 133.5 วัตต์เอาร์ต่อกิโลเมตรนะครับถ้าคิดเป็นต่อ100กิโลเมตรก็จะอยู่ที่ 13.35 กิโลวัตต์เอาร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับวันนี้เราจะยังไม่ได้ชาร์จที่ EV Hub นะแบตเตอรี่เราเหลือตั้ง40 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ผมจะพาแวะไปชาร์จที่ Super Charger กำแพงเพชรตามที่แผนที่เขาแนะนำเลยนะครับลองทำให้ดูนะในอนาคตถ้ามันมีจุดชาร์จเนี่ยตั้งอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับเราแค่กดนำทางไปจุดหมายปลายทางแล้วก็แวะชาร์จตามที่เขาบอกพาไปลองดูประสบการณ์ในการใช้ Super Charger นะครับว่ามันใช้งานง่ายขนาดไหนอย่างที่เรากำลังไปอยู่ตอนนี้ฝนมันตกตลอดเวลานะครับไปถึงเนี่ยก็แค่รีบลงไปเอาหัวชาร์จเสียบรถแล้วเราก็กลับขึ้นมาบนรถได้เลยแต่ถ้าเทียบกับเราไปชาร์จจุดชาร์จอื่นๆต้องไปยกหัวชาร์จออกมาเสียบรถเสร็จปุ๊บต้องไปสแกนอีกนะครับขั้นตอนก็จะเยอะกว่าการชาร์จกับ Tesla Super Charger เนี่ยเขาก็ออกแบบมาให้ใช้งานได้ง่ายนะครับซึ่งจุดที่เราจะไปชาร์จเนี่ยเขาเปิดตลอด24ชั่วโมงสำหรับ Tesla Super Charger ในไทยตอนนี้มีทั้งหมด28 จุดทั่วประเทศไทยนะครับในปี 2568 นี้แล้วก็ภายในสิ้นปีนี้เนี่ยจะมี Tesla Super Charger เพิ่มขึ้นอีก10 แห่งเลยนะครับเร็วๆนี้ก็จะมีที่จังหวัดกำแพงเพชรตั้งอยู่ติดกับถนนใหญ่นะครับเวลาที่เราเดินทางลงใต้ก็แวะชาร์จได้สะดวกยิ่งขึ้นแล้วก็ Super Charger เนี่ยปัจจุบันก็เปิดให้ชาร์จเฉพาะรถ Tesla แถมในแต่ละสถานีเนี่ยก็มีจำนวนหัวชาร์จเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนขับ Tesla เนี่ยแวะเข้าไปชาร์จเนี่ยถือว่าสะดวกมากอย่างถ้าช่วงเทศกาลหรือว่าจังหวะที่มีรถเยอะจริงๆรอชาร์จอยู่เนี่ยก็รอไม่นานนะเพราะว่าทุกคันเนี่ยชาร์จเร็วเหมือนกันหมดชาร์จกัน15นาทีก็วิ่งได้ 100-200 กิโลเมตรกันแล้วและที่เรากำลังจะไปชาร์จอยู่ตอนเนี้ยในแผนที่เขาก็บอกแบบเรียลไทม์เลยนะครับว่าจำนวนหัวชาร์จเนี่ยว่างอยู่ทั้งหมดกี่หัวอย่างเช่นตอนนี้โชว์เป็นเลข6นะครับก็ยังว่างอยู่ถึง6หัวชาร์จนะครับแล้วเขาก็มีทั้งหมด6หัวชาร์จนะครับสำหรับที่กำแพงเพชรนี้ค่ะอย่างที่กำแพงเพชรเนี่ยในแมปเนี่ยบอกว่าเราน่าจะไปถึงตอน 4:57 หรือ 5 ทุ่มนะก็คือโรบินสันปิดแล้วแหละแต่ว่าที่เนี่ยเข้าไปชาร์จได้นะคะเพราะว่าเปิด24ชั่วโมงสถานที่ชาร์จของที่นี่เนี่ยจะอยู่ที่ลานจอดรถนะคะนอกอาคารของโรบินสันก็เปิดให้เข้าไปชาร์จได้แต่ว่าบางตำแหน่งของซูเปอร์ชาร์เจอร์ที่อยู่ในเซ็นทรัลเนี่ยหลายๆที่เช่นเซ็นทรัลพระราม3เซ็นทรัลลาดพร้าวเนี่ยจะอยู่ในอาคารของตัวเซ็นทรัลนะคะหลังห้างปิดเนี่ยก็จะเข้าไปไม่ได้ก็หวังว่าในอนาคตนะครับจุดใหม่ๆที่เขาจะเปิดขึ้นมาเนี่ยอยากให้ตั้งอยู่ใน
เส้นทางหลักนะครับใกล้ๆเลยแล้วก็ไม่ต้องวนเข้าไปในห้างวนขึ้นตึกนะครับจะเห็นว่าตอนนี้บางสาขาต้องวนขึ้นไปยันชั้นสูงๆเลยกว่าจะได้ชาร์จนะครับแล้วก็พอเป็นช่วงกลางคืนไม่สามารถเข้าไปชาร์จได้ด้วยก็เลยยังไม่ค่อยสะดวกสำหรับผู้ใช้ Tesla นะครับจริงๆแล้วตรงจุดเนี้ยมันเป็นจุดขายอีกจุดหนึ่งของ Tesla เขาเลยนะเสียดายว่าในประเทศไทยในช่วงแรกเนี่ยตำแหน่งที่ตั้งยังไม่ค่อยตอบโจทย์ผู้ใช้สักเท่าไหร่นะครับแต่จุดสถานีชาร์จที่เปิดใหม่ๆตอนนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตามนี้แล้วเนาะคือไม่ได้อยู่ในอาคารที่อยู่แบบจำนวนต้องวนขึ้นตึกเยอะๆใช่ไหมใช่ก็เริ่มมาถูกทางขึ้นแล้วนะครับรออีกสักหน่อยนะเท่าที่ผมดูเทียบกับต่างประเทศนะครับใน1ปีเนี่ยก็จะตั้งได้สักประมาณ10 ถึง 15 จุดนี่แหละครับเดี๋ยวพอผ่านไปอาจจะสัก 2-3 ปีผู้ใช้ Tesla ก็น่าจะเริ่มใช้งานสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับการเดินทางด้วย Tesla เดินทางไกลเนี่ยมันเรียกว่าทำได้ง่ายแล้วก็สบายใจเพราะว่าสมมุติเราเปิดแมปขึ้นมาอย่างเช่นวันนี้มี28แห่งอีกในอนาคตเนี่ยมี50มี100แห่งก็แทบจะไม่ต้องกังวลเรื่องจุดชาร์จแล้วนะครับช่วง300กิโลเมตรแรกวันนี้ที่เราขับมานะครับเรียกว่าความเร็วส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ไม่เกิน100กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะนี่พอออกจาก EV Hub มาสักพักนะครับเพิ่งเจอถนนแห้งๆแล้วก็ฝนไม่ตกนะครับนี่เราก็จะใช้ความเร็วขึ้นมาสักอาจจะเป็น100 ถึง 120แล้วเดี๋ยวผมให้ดูที่โหมดการขับขี่ใน Model Y คันนี้ก่อนนะครับเรามาที่เมนู Dynamic ตอนนี้ผมตั้งเมนูเป็นภาษาไทยไว้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองที่โหมดชิลก่อนในการเร่งความเร็วใช้ความเร็วสักประมาณ80กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็ลองกดคันเร่งลงไปมันจะค่อยๆออกไปแบบนิ่มนวลนะครับแล้วถึงจะเริ่มมีอาการดึงขึ้นมาทีนี้ลองในโหมดมาตรฐานดูบ้างเพิ่มความเร็วขึ้นเป็นสักประมาณ80แล้วก็เหยียบลงไปโอ้โหอันนี้อุ้ยดึงแรงจริงครับถ้าเทียบกันก็คือถ้าอยากเร่งสนุกนะครับก็ใช้โหมดมาตรฐานแต่ตลอดเวลาที่ผมขับมาวันนี้นะครับใช้โหมดมาตรฐานมาตลอดก็อยู่ที่เท้าเรานะครับถ้าค่อยๆแตะคันเร่งเนี่ยมันก็นิ่มนวลเหมือนกันแต่ถ้าอยากจะขับแบบเร่งแบบนิ่มนวลขึ้นยิ่งกว่าก็เป็นโหมดชิลเลยนะครับถึงแม้ว่าเราจะกดคันเร่งลงไปลึกๆหน่อยเนี่ยมันก็ไม่ได้พุ่งออกไปเหมือนในโหมดมาตรฐานถัดจากเมนูการเร่งความเร็วนะครับก็จะเขียนว่าเป็นเมนูลดความเร็วหรือก็เป็นการตั้งค่าความหน่วงของ One Pedal Drive นะครับก็จะมี2ระดับละมีลดลงกับมาตรฐานเดี๋ยวผมลองในโหมดลดลงก่อนนะครับเอาที่ความเร็วสัก80แล้วก็ยกเท้าออกจากคันเร่งลงมาสักประมาณครึ่งหนึ่งของแถบการรีเจนที่มีอยู่นะครับแล้วก็ถ้าเราเลือกเป็นโหมดมาตรฐานกลับไปที่ความเร็ว80แล้วก็ยกเดี๋ยวนะครับ80ยกเท้าจากคันเร่งโอ้โหอันนี้ดึงหนักจริงครับแถบการรีเจนเนี่ยอยู่ที่ประมาณผมว่าเรียกว่า 85-90% เลยนะครับถ้าเป็นแบบลดลงเนี่ยจะอยู่ประมาณ50ครึ่งหนึ่งของแถบรีเจนทั้งหมดเรียกว่าถ้ามาใช้งานแรกๆนะครับแล้วเรายกเท้าเนี่ยคนขับเนี่ยรู้จังหวะอยู่นะครับแต่คนนั่งอาจจะเมาได้นะผมชอบในโหมดลดลงนะครับไม่ได้รีเจนหนักมากนะเราอาจจะใช้รีเจนหนักๆเนี่ยตอนที่ลงเขานะครับมันก็จะช่วยชะลอความเร็วของรถขณะลงเขาได้ดีขึ้นนะครับช่วงขับทางไกลเนี่ยก็เอาสักลดลงเนี่ยรู้สึกว่ารถมันยังไหลๆดีอยู่นะครับแล้วก็ค่อยๆชะลอความเร็วลงมาถัดลงมานะครับก็จะมีโหมดระบบควบคุมการทรงตัวของรถอันนี้ก็เลือกเป็นอัตโนมัติไว้นะครับเขามีเลือกเป็นแบบพื้นผิวลื่นหรือระบบช่วยออฟโรดแล้วก็ลงมาอีกด้านล่างจะมีน้ำหนักการบังคับเลี้ยวก็คือน้ำหนักพวงมาลัยนะครับนี่ผมใช้เบามาตลอดเลยนะรู้สึกว่าน้ำหนักพวงมาลัยของ Tesla เนี่ยแม้จะเลือกเป็นเบาแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้รู้สึกเบามากนะครับขับทางไกลเนี่ยรู้สึกว่าน้ำหนักกำลังดีเลยแต่ถ้าเลือกเป็นมาตรฐานหรือหนักเนี่ยเท่าที่ผมเคยใช้ Tesla มานะถ้ามันมีทางโค้งเยอะๆนะครับพอโค้งไปมาเรื่อยๆเนี่ยเริ่มรู้สึกปวดแขนแล้วนะครับรู้สึกว่าพวงมาลัยมันหนักมากนะตอนนี้ช่วงขับทางตรงแล้ววันนี้เรายังไม่ได้ใช้ความเร็วสูงนะครับก็เลือกเป็นเบามาตลอดเลยนะครับที่ด้านล่างสุดนะครับฟีเจอร์เข้าเกียร์อัตโนมัติ
แล้วก็มีวงเล็บว่าเบต้านะครับเป็นตัวเวอร์ชันทดลองอยู่อันนี้ก็คือเวลาที่เราจอดแล้วเราก็ขับรถออกนะครับที่ว่าเขาสามารถคำนวณให้ได้ว่าจะเข้าเกียร์อะไรนะครับถ้าเราเลือกเป็นปิดเนี่ยเขาจะไม่เปลี่ยนเกียร์ให้เราเลยนะครับเราต้องเป็นคนเลือกตรงนี้เองถัดมาเนี่ยจะเขียนว่าออกจากเกียร์จอดก็คือเขาจะเลือกให้เฉพาะตอนที่เราจะออกจากเวลาที่เราจอดรถนะครับเช่นเราจอดชิดกับด้านหลังเนี่ยมันมีสิ่งกีดขวางอยู่เวลาที่เรากลับขึ้นมารถเราเหยียบเบรกปุ๊บเขาก็จะใส่เกียร์เดินหน้าให้เพราะว่ามันถอยหลังไม่ได้หรือว่าถ้าเราไปจอดเอาหน้าเข้าด้านหน้ามันเป็นสิ่งกีดขวางรถเขาก็รู้ว่ามันเดินหน้าไม่ได้เขาก็จะใส่เกียร์ถอยให้นะครับแต่ถ้าเราเลือกตัวเลือกเปิดไว้นะครับในบางสถานการณ์เช่นเราถอยรถออกมาแล้วเราต้องหักพวงมาลัยแล้วมันจำเป็นจะต้องเปลี่ยนเกียร์ตัวรถเขาสามารถคำนวณให้ได้นะครับว่าพอเราหมุนพวงมาลัยเหยียบเบรกปุ๊บเขาก็จะเปลี่ยนเกียร์เป็นเดินหน้าแล้วก็สลับกับถอยหลังนะครับให้เหมือนเวลาที่เราโยกรถเข้าช่องจอดนะครับที่เราต้องเปลี่ยนไปเดินหน้าเปลี่ยนไปถอยหลังเดี๋ยวถ้ามีจังหวะที่ถ่ายให้ดูได้เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูใกล้ๆอีกทีนะครับว่าตรงหน้าจอเนี่ยเขาจะขึ้นมาบอกเลยนะว่าให้เหยียบเบรกแล้วก็หมุนพวงมาลัยเขาก็จะเปลี่ยนเกียร์นะครับก็คือออโต้ชิฟต์นั่นเองมีการคำนวณให้ว่าในสถานการณ์นั้นเนี่ยเรากำลังจะเปลี่ยนเป็นเกียร์เดินหน้าหรือว่าถอยหลังนะครับก็ถือว่าสะดวกเลยทีเดียวนะครับเท่าที่ผมได้ใช้งานมาแต่ก็อาจจะมีบางสถานการณ์นะที่เขาอาจจะเปลี่ยนให้ช้าหน่อยนะครับอาจจะไม่ทันใจแต่ถ้าเราเริ่มใช้งานจนชินแล้วเนี่ยก็น่าจะสะดวกนะครับสำหรับฟังก์ชันที่เขาให้มานี้ตอนนี้เปิดใช้งานออโต้ไพลอตนะครับผมจะให้ดูนะรถคันนี้เป็นรถบรรทุกใหญ่ๆแล้วเขาแทบจะกินเลนมาเนี่ยโอ้โหผมเสียวมากเลยนะคือเขาคันเนี้ยเขาก็ขับอยู่กลางช่องจริงๆเลยนะครับระบบออโต้ไพลอตเนี่ยไม่มีการเบี่ยงขวาสักเล็กน้อยให้มันห่างๆจากรถคันด้านข้างบ้างเลยนะครับถ้ามีแบบฟังก์ชันที่แบบเบี่ยงขวาสักเล็กน้อยนะครับเพื่อความสบายใจจะดีมากนะใช่เบี่ยงให้ออกห่างจากรถคันด้านข้างที่เขาเกือบจะกินเลนมานะครับแล้วบรรทุกมันเต็มเลนเขาเลยอ่ะใช่ คือขณะที่ขับอยู่เนี่ยโอเคตัวรถเขาอาจจะมั่นใจแหละถ้าใกล้มากกว่านี้เขาอาจจะหลบให้ได้แต่แบบคนขับนี่ก็แบบโอ้โหมันใกล้กันมากเลยนะครับปกติถ้าเราขับเองเนี่ยเราก็จะต้องหลบออกทางขวาสักเล็กน้อยนะแต่อันนี้แบบไปกันตรงๆเลยอาจจะรู้สึกเสียวๆหน่อยนะครับแล้วก็ที่ถ่ายให้ดูตั้งแต่กรุงเทพนะครับที่เราขับในบางช่วงถึงแม้ว่ารถเขายังอยู่ห่างๆแต่ก็มีอาการชะลอความเร็วลงกระทันหันเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าเราต้องคอยควบคุมรถอยู่ด้วยแล้วก็เท้าเนี่ยอาจจะต้องอยู่ที่คันเร่งนะช่วงที่ขับใกล้ๆรถบรรทุกเราอาจจะต้องคอยควบคุมเองนะครับอาจจะกดคันเร่งสวนลงไปไม่ให้รถชะลอความเร็วลงมาหรืออาจจะเบี่ยงออกไปทางขวาซึ่งในออโต้ไพลอตเนี่ยถ้าเราหักพวงมาลัยนิดนึงเนี่ยเขาจะออกจากระบบออโต้ไพลอตเลยนะครับในรถบางรุ่นเนี่ยเขายอมให้หักพวงมาลัยได้พอเราปล่อยพวงมาลัยให้กลับมาตรงเขาก็กลับมาทำงานเองแต่คันนี้เราจะต้องกดเพื่อให้ระบบกลับมาทำงานอีกครั้งนะครับพอใกล้จะถึง Tesla Supercharger นะครับก็จะมีข้อความขึ้นมาโชว์ตรงนี้แล้วว่ากำลังปรับสภาพแบตเตอรี่เพื่อการชาร์จที่เร็วขึ้นอันนี้ก็คือเกี่ยวกับเรื่องอุณหภูมิของแบตเตอรี่นะครับถ้าเย็นเกินเขาก็จะอุ่นให้มันได้อุณหภูมิที่เหมาะแต่ถ้ามันร้อนเกินเขาก็จะระบายความร้อนเพื่อให้มันอยู่ในอุณหภูมิที่เหมาะสมแล้วก็จะชาร์จได้กำลังไฟที่แรงนะครับโรบินสันกำแพงเพชรแล้วก็ Tesla Supercharger เรียงอยู่ให้เห็นได้ชัดเลยนะครับตอนนี้ก็มีชาร์จอยู่1คันนะหรือว่าเขาชาร์จ AC อ่ะตอนนี้ในตรงนี้ยังขึ้นว่า6หัวชาร์จอยู่เลยแล้วก็เราใช้เวลาขับมาจากถนนสายหลัก6นาทีนะครับวันนี้เพราะว่ามันจะ5 ทุ่มแล้วนะครับรถโล่งๆมาเสียเวลาติดไฟแดงสักประมาณ1นาทีกว่านะครับน่าจะชาร์จ AC อยู่เพราะว่าตัวแท่น Supercharger โล่งหมดเลยนะครับเดี๋ยวเราลองใช้ระบบช่วยจอดที่ตรงนี้ด้วยดีกว่า1 2 3ช่องนี้กดปุ๊บนั่น กดแล้วหมุนพวงมาลัยทันทีเลยนะครับไม่ต้องรอคิดเลยนะ
บริเวณนี้มันโล่งๆนะครับก็เลยถอยจอดได้รวดเร็ว เรียบร้อยรวดเร็วมากเลยนะครับเราเดินทางจากกรุงเทพมาถึงซูเปอร์ชาร์เจอร์กำแพงเพชรระยะทางทั้งหมด358กิโลเมตรนะครับช่วง300กิโลเมตรแรกเนี่ยใช้ความเร็วไม่เกิน100กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเพราะว่าฝนตกแล้วยิ่งช่วงชัยนาทนครสวรรค์นี่ฝนตกหนักนะครับตกหนักมาตลอดจนถึงกำแพงเพชรที่ EV Hub เลยนะครับพอหลังจากออกจาก EV Hub เนี่ยฝนเริ่มหยุดแล้วก็ถนนแห้งเลยได้ใช้ความเร็วสูงขึ้นมาหน่อยนะครับเป็นสัก120กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานรวมตอนนี้อยู่ที่135.3 วัตต์เอาร์ต่อกิโลเมตรนะครับแล้วก็ตอนนี้เขาก็จะมีบอกเราเลยนะครับให้ชาร์จ22นาทีแล้วก็ขับไปถึงที่เชียงใหม่ได้เลยระหว่างที่ชาร์จเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูตรงนี้นะครับว่าแบตเตอรี่เนี่ยมันจะขึ้นว่าไปถึงที่เชียงใหม่เหลือกี่เปอร์เซ็นต์อย่างเช่นถ้าเราออกเดินทางตอนนี้เลยที่แบต 32% นะครับแบตมันไม่พอก็คือติดลบ 32% ระหว่างทางที่ขับมาใกล้ๆถึงนะครับจริงๆเขาจะมีอีกบรรทัดหนึ่งบอกเรานะครับว่าชาร์จ22นาทีไปถึงที่เชียงใหม่แบตเตอรี่จะเหลือ 10% ซึ่งมันก็น้อยไปหน่อยนะครับเราอาจจะต้องเผื่อขึ้นไปอีก 10% ระหว่างชาร์จเนี่ยเราก็ให้ตรงเนี้ยขึ้นเป็น 20% แล้วก็ค่อยขับออกไปนะครับนี่นะครับเดี๋ยวลองทำให้ดูนะการใช้งาน Tesla Supercharger หยิบออกมาง่ายๆแล้วก็เบาๆเลยนะครับไม่ได้หนักเหมือนสถานีชาร์จอื่นๆกดที่ปุ่มตรงนี้ฝาชาร์จเขาจะเปิดขึ้นมาให้เองเสียบเข้าไปปุ๊บไฟเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินนะครับก็เริ่มการชาร์จแล้วนะครับเป็นสีเขียวนี่คือเริ่มชาร์จแล้วทีนี้ไปดูที่ด้านในรถนะครับ131กิโลวัตต์นะครับกำลังไฟที่เข้าอยู่ตอนนี้แล้วก็เราเปลี่ยนมาดูที่หน้าจอแผนที่ตรงนี้อาจจะต้องรอก่อนผมว่าให้แบตเตอรี่มันเริ่มเหลือสัก 1-2-3% ถึงจะเริ่มโชว์ให้เราเห็นนะแล้วก็มีตั้งค่าพลังงานเมื่อไปถึงด้วยนะครับตรงนี้เราเลือกได้เลยนะอันนี้เลือกไว้ว่าให้ไปถึงแบตเหลือ 5% นะครับเราเลือกเป็นเหลือสัก 20% ดีกว่าแล้วก็บันทึกไว้นะครับเดี๋ยวเขาคำนวณใหม่นะเมื่อกี้เลือกไว้ 5% เขาบอกให้ชาร์จ22นาทีตอนนี้เราเลือกว่าไปถึงเนี่ยให้แบตเตอรี่เหลือ 20% เขาให้เราชาร์จ30นาทีนะครับก็สามารถเซตได้เลยนะอันนี้เขาก็จะคำนวณให้เราเลยนะไม่ต้องเผื่อเองนะครับตั้งค่าที่ตรงนี้ได้เลยแล้วก็ตอนนี้กำลังไฟเพิ่มขึ้นเป็น139กิโลวัตต์แล้วนะครับที่แบตเตอรี่ 36% นะที่เขาบอกว่าชาร์จได้250กิโลวัตต์เนี่ยอันนั้นเราต้องชาร์จที่แบตเตอรี่ต่ำกว่า 10% นะครับถึงจะรับกำลังไฟได้ระดับ250กิโลวัตต์เมื่อกี้ที่เราใช้ระบบช่วยจอดอัตโนมัตินะครับผมรู้สึกว่าเวลาเขาจอดให้เนี่ยเขาจะจอดห่างจากหมอนรองล้ออยู่นะวันก่อนผมไป Tesla Supercharger ที่ระยองจอดห่างอยู่ประมาณ60เซนนะครับอันนี้ก็ใกล้เข้ามาหน่อยอาจจะสักประมาณ40-45เซนติเมตรนะครับอาจจะขึ้นอยู่กับตัวกล้องนะครับว่าเขาคำนวณระยะแต่ละจุดเนี่ยได้ไม่เหมือนกันนะแล้วก็เราดูการจอดนะครับกับเส้นดูว่ามันขนานกันดีขนาดไหนนะผมว่าก็พอได้อยู่นะอาจจะเหมือนเฉียงเล็กน้อยถ้าเราดูจากล้อหลังเนี่ยระยะห่างมันใกล้กว่าด้านหน้านะครับแล้วก็มาดูที่ฝั่งนี้บ้างระยะห่างระหว่างล้อกับเส้นนะครับอุณหภูมิล้อและยางนี่อยู่ประมาณ31องศาแล้วก็อุณหภูมิในส่วนของด้านหน้านะครับจะอยู่ประมาณ 34-42 องศานะครับจะมีลมที่ระบายความร้อนออกมาซึ่งตอนที่กำลังไฟมันสูงระดับ100กว่ากิโลวัตต์จะได้ยินเสียงลมที่พัดออกมาแรงนะครับซึ่งเป็นการระบายความร้อนตอนนี้กำลังไฟในรถเนี่ยลดลงเหลือประมาณ70กว่ากิโลวัตต์แล้วเสียงพัดลมด้านหน้าก็จะเบาลงนะครับอุณหภูมิในส่วนของด้านหน้าเนี่ยก็จะเยอะหน่อยเพราะว่ามีความร้อนที่ระบายออกมาจากทางด้านหน้านะครับพอเป็นส่วนช่วงนี้ก็เหลือประมาณ28องศาแล้วก็มาดูที่บริเวณพอร์ตชาร์จนะครับตรงนี้30กว่าองศาซึ่งตอนเนี้ยกำลังไฟมันลดลงมาแล้วนะครับกระแสไฟก็ต่ำลงแล้วมันเลยไม่ได้ร้อนมากนะครับบริเวณซูเปอร์ชาร์เจอร์เนี่ยเราก็จะได้ยินเสียง
พัดลมที่ระบายความร้อนออกมาอุณหภูมิรอบๆตรงนี้ก็จะอยู่ประมาณ 29-30 องศานะครับแล้วก็ดูที่บริเวณด้านหลังบริเวณกล้องนะครับ35 องศาแล้วก็แถวไลท์บาร์อุณหภูมิบริเวณแสงนะครับ36 องศาตอนนี้เราชาร์จมาประมาณ 17-18 นาทีนะครับแบตเตอรี่ขึ้นมาที่ 71% ละแป๊บเดียวเองนะครับแล้วก็เขาบอกว่าชาร์จต่ออีก13 นาทีแล้วก็เดินทางต่อได้เลยนะครับที่แบตเตอรี่ 71% นะครับถ้าเราออกเดินทางเลยเนี่ยไปถึงแบตจะเหลือ 5% นะครับซึ่งเราจะต้องขับที่ความเร็วไม่สูงมากนะอาจจะไม่เกินสัก100-110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วจะไปถึงแบตเหลือ 5% นะครับแต่ถ้าเอาแบบสบายใจนะครับเรารอชาร์จอีก12 นาทีที่เราเซตไว้นะให้ไปถึงแล้วแบตเหลือ 20% แบบนั้นจะสบายใจกว่านะครับพอถึงตามที่เราเซตไว้นะครับเขาก็บอกว่าคุณมีพลังงานเพียงพอที่จะเดินทางต่อแล้วก็กดตกลงแล้วก็ตรงนี้ก็ยังชาร์จอยู่นะครับเพราะเรายังไม่ได้กดหยุดชาร์จเดี๋ยวก็ไปถอดหัวชาร์จนะครับแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาเป็น 85% ละหากเราต้องการหยุดชาร์จเนี่ยก็กดที่ปุ่มด้านบนนี้ได้เลยตอนนี้ไฟเขียวยังกระพริบอยู่นะครับถ้าเรากดปุ๊บเปลี่ยนเป็นสีขาว เราถอดช้าไปหน่อยนะครับเอาใหม่กดอีกทีนึงถอดได้เลยนะครับไม่ต้องไปกด stop ในแอปไม่ต้องกดที่หน้าจอก็ได้เสียบคืนเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับออกเดินทางต่อได้เลยสะดวกมากๆเลยนะครับพอเรากลับขึ้นมาบนรถคาดเข็มขัดเสร็จที่หน้าจอนะครับก็บอกให้เราเหยียบเบรกเขาก็ขึ้นเป็นสัญลักษณ์นะครับว่าให้กดคันเร่งเพื่อขับเขาก็บอกทิศทางแล้วว่าถ้าเราเหยียบคันเร่งรถจะออกไปข้างหน้านะครับก็ถือว่าสะดวกนะครับการคาดการออโต้ชิฟต์ของเขาเนี่ยที่พอเขาดูว่าข้างหลังเราไม่สามารถถอยไปได้ก็จะเป็นการเข้าเกียร์เดินหน้านะครับวันนี้ระยะเวลาที่ใช้ในการขับเข้าแล้วก็ออกจากซูเปอร์ชาร์เจอร์จากถนนเส้นหลักนะครับรวมกันแล้วเนี่ยประมาณเกือบ15 นาทีนะนี่แบบเร็วสุดแล้วนะครับกลับมาเจอฝนตกอีกแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ผมใช้ออโต้ไพลอตนะครับถ้าเป็นช่วงที่ถนนเปียกนะครับแล้วก็เขามองไม่ค่อยเห็นเส้นจราจรอาจจะมีอาการไม่ค่อยนิ่งสักเท่าไหร่นะครับหมายถึงว่าอาจจะซ้ายขวาเล็กน้อยแล้วก็ถ้าผมลองเปิดไฟเลี้ยวก็ยังสามารถใช้งานระบบช่วยเปลี่ยนเลนได้นะครับแต่ก็อาจจะมีในบางช่วงเหมือนกันนะถ้าฝนตกแรงแล้วกล้องเขาไม่สามารถจับเลนด้านข้างได้ชัดนะครับผมลองเปลี่ยนเลนไปทางซ้ายตอนนี้ก็ยังได้ปกติเปลี่ยนกลับทางด้านขวาแบบทันทีกดใหม่นะครับเนี่ยอย่างนี้จะเขามองไม่ค่อยเห็นนะครับเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะครับถ้าเป็นช่วงฝนตกเพราะว่าเขามองเห็นไม่ชัดเนี่ยก็ต้องดูจากเส้นจราจรด้วยนะครับจะต้องเป็นช่วงที่ตาเราเนี่ยก็ควรจะมองเห็นได้ชัดเหมือนกันเพราะกล้องก็อาจจะมองเห็นได้ไม่ค่อยชัดนะยิ่งเป็นทั้งกลางคืนทั้งฝนตกแล้วถนนน่ะมันก็จะสะท้อนกับไฟด้วยนะครับทำให้กล้องอาจจะจับเส้นจราจรได้ไม่ชัดตอนที่เราชาร์จที่ Tesla Supercharger นะครับเราก็เซตไว้แล้วว่าให้ไปถึงปลายทางแบตเหลือ 20% นะครับแล้วก็ตอนที่ขับออกมาเนี่ยตอนแรกตัวเลขที่โชว์นะครับก็บอกว่าไปถึงจะเหลือประมาณสัก 18% ผมก็ขับใช้ความเร็วไม่เกิน120นะครับช่วงที่ฝนยังไม่ตกพอฝนตกก็เนี่ยจะอยู่ประมาณ100ไม่ถึง110เลยด้วยซ้ำตอนนี้การคำนวณแบตนะครับที่ว่าเราจะไปถึงปลายทางบอกว่าเราไปถึงจะเหลือแบตแค่ 9% เองส่วนหนึ่งน่าจะเพราะว่าพอฝนตกถนนเปียกนะครับมันทำให้รถเนี่ยใช้พลังงานมากขึ้นตอนที่คำนวณเขาอาจจะไม่ได้รวมเรื่องว่าฝนตกถนนเปียกเข้าไปด้วยนะเรื่องการขึ้นเขาผมว่าน่าจะมีการคำนวณไว้ให้ด้วยอยู่แล้วคือถ้าผมขับสัก120นี่จะยังไม่แปลกใจนะว่าตัวเลขลดลงเร็วนี่เพิ่งขับมาได้แค่66 กิโลเมตรจากที่ซุปเปอร์ชาร์เจอร์กำแพงเพชรเองนะครับระบบคำนวณใหม่ว่าจะไปถึงปลายทางเหลือ 9% แล้วไม่รู้ว่าพอไปถึงสักแถวเถินลำปางเนี่ยตรงนี้จะคำนวณว่าเหลือเท่าไหร่นะครับถ้ามันไม่พอนี่อาจจะได้แวะชาร์จช่วงแถวเถินลำปางนะครับส่วนหนึ่งนะก็คือจุดชาร์จเนี่ยอยู่ที่กำแพงเพชรแล้วแบตเรายังเหลือเยอะอยู่เลยนะครับถ้ามีซุปเปอร์ชาร์เจอร์อยู่ที่ตากนะ
ผมว่ากำลังพอดีเลยนะเราไปถึงแบตอาจจะเหลือสัก 10% ก็ได้ขับมาจากกรุงเทพเนี่ยเราไปจอดชาร์จที่ตากไม่ต้องถึงครึ่งชั่วโมงหรอกก็ขับไปถึงเชียงใหม่ได้ละเราจะได้ชาร์จช่วงที่แบตต่ำๆนะครับรับกำลังไฟได้แรงๆมันก็ใช้เวลาชาร์จน้อยลงด้วยนะครับเมื่อกี้เราชาร์จจากแบตประมาณ 36% จนถึง 85%พอช่วงสัก 70% 80% เนี่ยมันเริ่มช้าลงแล้วมันก็ใช้เวลาชาร์จนานขึ้นนะครับโดยรวมนะครับไฟหน้าของคันนี้ก็ถือว่าสว่างดีนะครับแล้วก็เป็น Matrix LED ด้วยช่วงที่ขับมาเนี่ยตั้งแต่ช่วงถนนสายเอเชียนะครับก็เห็นไฟหน้าเนี่ยที่เป็นไฟสูงอัตโนมัติเนี่ยทำงานอยู่ในหลายๆสถานการณ์เลยนะครับไม่ต้องรอช่วงที่มันถนนมืดมากไฟหน้าก็สามารถทำงานได้แล้วก็สามารถแหวกหลบรถคันด้านหน้านะครับแล้วก็ที่เห็นได้ชัดเจนคือเวลาที่เราขับผ่านพวกที่เป็นป้ายจราจรมันจะสะท้อนกลับมาให้เราเห็นได้ชัดเจนดีนะครับคือไฟเนี่ยเขาพยายามส่องไปตามป้ายข้างทางต่างๆให้เราได้เห็นนะครับว่าตรงนี้เป็นป้ายจราจรเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับถ่ายให้ดูช่วงตรงนี้นะถนนมืดๆแล้วก็ฝนตกเลยนะครับเนี่ยจะเห็นว่าไฟหน้าของคันนี้สว่างดีมากนะแล้วก็ถ้ามองไปทางด้านขวานิดหน่อยเนี่ยก็จะเห็นเขามีแหวกเพื่อหลบรถที่อยู่ทางด้านขวานู้นนะครับไม่แน่ใจว่าในกล้องเนี่ยจะมองเห็นได้ชัดหรือเปล่าเพราะว่าฝนนี่ก็ตกไม่มีพักเลยนะวันนี้เพราะจริงๆมีพักไปนิดนึงนะครับดีว่าช่วงที่เราไป Tesla Supercharger เนี่ยตอนนั้นอ่ะฝนหยุดให้นะตั้งแต่เราทำ YouTube มาเนี่ยยังไม่มีครั้งไหนที่เจอฝนตั้งแต่อยุธยายันตอนนี้ลำปางแล้วนะครับฝนตกยาวๆเลยตอนนี้ก็จะเห็นนะครับคือข้างหน้าเนี่ยเป็นทั้งฝนแล้วก็เป็นละอองจากรถคันด้านหน้านะครับจากล้อเนี่ยเวลาที่เขาวิ่งไฟหน้านี่สว่างทะลุทะลวงมากเลยนะลำแสงที่ส่องออกไปนะครับแล้วก็ที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือรถเราไม่ได้ติดฟิล์มด้วยนะครับมันก็จะเห็นไฟหน้าได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะระบบปัดน้ำฝนก็ดูจะดีขึ้นกว่าเดิมหน่อยนึงนะยังมีบางครั้งนะครับที่ขับอยู่ก็ไม่ได้มีฝนตกนะแต่ที่ปัดน้ำฝนทำงานการปัดช่วงฝนตกนี้ถือว่าโอเคเลยแค่มีบางครั้งที่หน้ารถก็ไม่ได้มีละอองน้ำหรืออะไรมานะแต่ที่ปัดน้ำฝนทำงานอันนั้นงงอยู่เหมือนกันนี่นะครับช่วงที่เราขับเข้าโค้งเนี่ยเห็นไหมครับว่าไฟเขาส่องไปป้ายทางด้านข้างทางให้เราได้มองเห็นชัดขึ้นนะครับในกล้องอาจจะเห็นว่ามันเป็นแสงสะท้อนกลับมาแรงๆแต่ว่าที่ตาเราเห็นตอนที่ผมขับอยู่เนี่ยมันไม่ได้สะท้อนแรงขนาดที่ว่ามองแล้วแสบตาจากแสงที่ป้ายนะครับบริเวณนี้จะเป็นถนนที่ค่อนข้างกว้างนะครับผมถ่ายให้เห็นถึงไฟหน้าที่ส่องทั้งฝั่งถนนของเราแล้วก็เลนฝั่งที่สวนมาทางด้านขวานู้นนะครับจะเห็นว่าแสงสว่างของไฟหน้าเนี่ยครอบคลุมทั่วทั้งซ้ายแล้วก็ด้านขวาเลยนะครับตอนนี้ไม่มีรถสวนเรามาแล้วก็ถนนตรงนี้นี่ถ้าไม่มีไฟหน้าของรถเนี่ยมืดสนิทนะครับส่องสว่างดีมากเลยนะครับนี่เป็นช่วงเข้าโค้งด้วยนะในส่วนของหน้าจอเวลาที่เราขับบนเส้นทางที่มืดสนิทแบบนี้นะครับตัวหน้าจอเนี่ยก็ทำมาดีเลยนะครับของ Tesla คือขนาดว่าปรับแสงไว้ที่ประมาณ 50% เนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกว่าแสงแยงตานะแล้วก็เรายังสามารถเอาแสงลงไปสุดได้เลยนะครับเนี่ยแล้วใน Dark Mode เนี่ยมันยิ่งไม่แยงตาเราเลยนะก็ยังมองพวกตัวเลขหรือข้อมูลสำคัญได้ชัดนะครับเขาใช้พื้นหลังเป็นสีดำแล้วก็เทาส่วนข้อมูลเนี่ยก็จะเป็นสีขาวนะครับทำให้เราสังเกตได้ง่ายขึ้นเวลาที่เราเอาแสงลงสุดแล้วเนี่ยพวกตัวหนังสือที่เป็นสีขาวเนี่ยก็จะออกเทานิดๆนะครับไม่ได้เป็นสีแบบขาวจ้านะครับทำให้มันไม่แยงตาเรานะครับแล้วก็ Ambient Light ด้านหน้าเนี่ยในโมเดล Y เนี่ยเขาทำมา
ดีขึ้นนะครับการดีไซน์ของเขาเนี่ยมันจะหันตรงเข้ามาหาเราแต่ว่าไม่ได้แบบสว่างมากนะแล้วก็เนื่องจากมันหันเข้ามาหาทางด้านคนขับแล้วก็ผู้โดยสารเนี่ยมันไม่มีการสะท้อนขึ้นไปที่บนกระจกเวลาที่เราขับกลางคืนแล้วนะครับอาจจะเห็นการสะท้อนได้ถ้าเรามองไปทางด้านซ้ายตรงนู้นซึ่งมันไม่ได้รบกวนสายตาเราเลยนะครับเวลาคนขับเนี่ยมองไปตรงๆซึ่งถ้ายังไม่ชอบให้มันมีแสงไฟมารบกวนนะครับเราก็สามารถปิดแอมเบียนไลท์ลงไปได้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะลองปิดไฟแอมเบียนไลท์ให้ดูนะครับมาที่โหมดไฟรถแล้วก็ไฟบรรยากาศเราก็กดปิดได้เลยอันนี้ก็คือมืดสนิทลงไปแล้วนะครับสำหรับไฟแอมเบียนไลท์เดี๋ยวรอดูตรงที่เราขับเข้าไปบริเวณถนนที่มืดตอนนี้ก็ไม่มีไฟขึ้นมารบกวนสายตาทางด้านหน้าเลยนะครับน้ำหนักรวม 2,330 กิโลกรัมอีกประมาณ4กิโลเมตรก็จะถึงที่โรงแรมแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้พอเราเข้าใกล้ตัวเมืองเชียงใหม่เนี่ยสามารถใช้ Navigate on Autopilot ได้แล้วนะครับคือที่บอกว่าวันนี้จะทดลองดูนะว่ามันจะมีพื้นที่ใช้งานได้เพิ่มหรือเปล่าก็ไม่ได้มีพื้นที่ตรงไหนใช้งานได้เพิ่มระหว่างทางนะครับก็มีใช้ได้ช่วงหน้าเซ็นทรัลอยุธยานะครับพอเลยไปสักพักก็ไม่สามารถใช้งานตัว Navigate on Autopilot ได้นะครับแล้วก็มาใช้ได้อีกทีเนี่ยช่วงอีกประมาณสัก 2-3 กิโลเมตรนะครับที่จะถึงโรงแรมที่พักเราซึ่งมันก็ใกล้ๆกับตัวเมืองเชียงใหม่แล้วนะครับมาถึงที่โรงแรมแล้วนะครับวันนี้นี่เป็นสถิติใหม่เลยนะครับมาถึงตี 4:02 นาทีระยะทางจากกรุงเทพมาที่นี่ที่เราขับวันนี้นะครับ699 กิโลเมตรแบตเตอรี่เหลือ 12% นะครับเราแวะชาร์จที่กำแพงเพชรจากแบตเตอรี่36ขึ้นไป 86% ใช้เวลาชาร์จประมาณครึ่งชั่วโมงมาดูตัวเลขทริปที่เราเดินทางกันมาวันนี้นะครับจากกรุงเทพมาถึงเชียงใหม่เนี่ย699 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยอยู่ที่ 147.1 วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรหรือ 14.71 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับจากการชาร์จครั้งล่าสุดอันนี้จากที่กำแพงเพชรนะครับ340กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยอยู่ที่ 159.3 วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรอันนี้เป็นการขับแบบขึ้นเนินขึ้นเขามาด้วยนะครับการใช้พลังงานเนี่ยมันก็จะเยอะกว่าความเร็วที่เราใช้ขับในวันนี้ส่วนใหญ่จะอยู่ประมาณไม่เกิน100กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเพราะว่าเจอฝนมาตลอดทางเลยไม่สามารถทำความเร็วมากกว่านี้ได้นะครับเราลองคำนวณค่าใช้จ่ายคร่าวๆนะครับตรงนี้เขาบอกพลังงานรวมด้วยแล้วก็ Tesla Supercharger เนี่ยค่าชาร์จเนี่ยหน่วยละ 7.17 บาทนะครับเราก็เอา 102.9 คูณ 7.17 นะครับก็จะเท่ากับ737 บาททีนี้เอาหารกับระยะทางที่วิ่งมา699กิโลเมตรนะครับก็จะตกกิโลเมตรละ1 บาทเองนะครับสำหรับการขับ Tesla Model Y Long Range แล้วก็บรรทุกน้ำหนักเพิ่มมาอีก200กิโลกรัมเหมือนนั่งมาเต็มคันนะครับความเร็วที่ใช้เนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ประมาณ100กิโลเมตรต่อชั่วโมงขับในสภาพแวดล้อมฝนตกมาแทบจะตลอดทางเลยนะครับไฟหน้าไลท์บาร์ของ Model Y เนี่ยเรียกว่าเด่นดีจริงๆนะครับเวลาจอดแต่ละที่เนี่ยมองมานี่เห็นได้ชัดเลยแล้วก็ไฟหน้าที่เราเห็นตรงนี้นะสว่างดีมากนะครับไฟหลังก็ยิ่งเด่นเข้าไปใหญ่เลยนะครับเวลาที่เราจอดเนี่ยดูนะตอนเนี้ยแสงสว่างส่องลงไปที่พื้นนะครับแล้วก็มันไม่เหมือนใครนะพอเป็นไฟในลักษณะ indirect แบบนี้นะครับเสียบชาร์จ AC ไว้นะครับกำลังไฟที่เข้าตอนนี้อยู่ที่11กิโลวัตต์แล้วก็เราจะชาร์จจากแบต 11% ไป 100% ใช้เวลา7ชั่วโมง35นาทีนะครับเราสามารถกดดูสถานะการชาร์จผ่านแอป Tesla ได้เลยนะครับในแอปตอนนี้บอกว่าจากแบตเตอรี่ 15% ชาร์จไปเต็ม 100% ใช้เวลา6ชั่วโมงครึ่งนะครับแล้วก็บอกกำลังไฟด้วยว่าเข้าอยู่ที่11กิโลวัตต์วันนี้เดี๋ยวพาขับไปอ่างขางนะครับตอนนี้แบตเตอรี่เราก็ชาร์จเต็ม 100% แล้วค่าชาร์จนี่เป็นอัตราเหมาจ่ายนะครับ350 บาทแล้วเรามาถึง
แบตเหลือ 12% เนี่ยชาร์จเต็ม 100% แปลว่าที่เราขับไปกับเชียงใหม่ดอยอ่างขางวันนี้นะครับค่าชาร์จไฟเนี่ยอยู่ที่350 บาทยิ่งวิ่งได้ระยะทางเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งคุ้มค่ามากเท่านั้นนะครับถ้าเดินทางต่างจังหวัดมาเหลือแบตเตอรี่น้อยๆแล้วได้สถานีชาร์จที่เขาคิดราคาไม่แพงหรือเหมาจ่ายในเรทประมาณ350 บาทนี้นะครับเราเสียบชาร์จไว้นอนตื่นเช้ามาแบตเต็มเรียบร้อยไม่ต้องเสียเวลาไปชาร์จข้างนอกนะครับจุดที่ผมว่าน่าห่วงอีกจุดหนึ่งคือตัวกล้องนี่แหละครับที่เขาให้มาคือมันอยู่ในตำแหน่งที่ต่ำเวลาเราขับทางไกลต่างจังหวัดเนี่ยมันจะชอบมีพวกหินที่กระเด็นมานะครับนี่ผมสังเกตว่าบริเวณกล้องเนี่ยก็จะมีอันนี้อาจจะเป็นแค่เนี่ยผมว่ามันไม่แค่นะถ้ารูปดูเนี่ยก็คือน่าจะโดนพวกหินดีดมาบ้างนะครับผมว่าอาจจะต้องมีแบบพวกฟิล์มมาติดหรือว่าอาจจะเป็นพวกกระจกกันรอยนะถ้าเขาสามารถผลิตได้เนี่ยเอามาติดกันไว้เลยนะครับไม่แน่ใจว่ามันจะสามารถติดได้หรือเปล่าถ้ามันใสพอไม่ได้ไปลดคุณภาพของกล้องมากก็น่าจะโอเคนะครับแต่ถ้าไม่ติดเลยเนี่ยแล้วใครใช้เดินทางต่างจังหวัดบ่อยๆนี่ถือว่าน่าห่วงเหมือนกันนะครับถ้าโดนพวกหินเม็ดใหญ่ๆกระเด็นใส่นี่ก็อาจจะแตกราวได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวพาเดินไปดูที่ด้านท้ายนะผมว่าฟังก์ชันที่เขาให้มาที่ว่าถ้าเรามีมือถืออยู่ที่ตัวเนี่ยแล้วมายืนที่ด้านท้ายแล้วเขาเปิดให้อัตโนมัตินี่ถือว่าโอเคเลยนะครับดูสภาพด้านท้ายที่เราขับต่างจังหวัดมาเมื่อวานนี้นะครับฝุ่นขึ้นมาเพียบเลยเพราะว่าเวลาที่เราขับเนี่ยลมด้านล่างมันก็หมุนวนขึ้นมานะก็เอาพวกฝุ่นขึ้นมาเต็มด้านท้ายเลยนะครับเมื่อคืนที่มาถึงเนี่ยตอนที่จะเปิดตรงเนี้ยเนี่ยครับฝุ่นเพียบเลยก็ฟังก์ชันที่ให้เรายืนอยู่ที่ด้านหลังแล้วก็ตัวฝาท้ายเปิดเองเนี่ยก็น่าจะช่วยให้มือไม่ต้องเลอะนะครับแล้วก็กล้องด้านท้ายนะครับนี่ฝุ่นเต็มกล้องเลยดูอุณหภูมิภายนอกแล้วก็ภายในรถระหว่างที่เราจอดกลางแดดนะครับนี่จอดกลางแดดมาประมาณสัก3 ชั่วโมงได้แล้วนะตั้งแต่เช้านะครับวันนี้แดดยังไม่ได้แรงมากด้วยนะอุณหภูมิภายนอกนะครับอยู่ประมาณ60 กว่าองศาแล้วก็จุดที่อุณหภูมิสูงหน่อยคือที่เป็นสีดำๆนะครับมันจะดูดแสงแล้วก็ดูดความร้อนดูบริเวณหลังคา50 กว่าองศานะครับบริเวณหลังคาร้อนสุดก็บริเวณขอบต่างๆตรงเนี้ย60-70นะครับแล้วก็เข้าไปดูที่ภายในจริงๆแล้วเราสามารถสั่งเปิดแอร์ก่อนที่จะขึ้นรถได้นะครับอันนี้ผมไม่ได้สั่งเปิดแอร์ไว้เพื่อที่จะได้ให้ดูอุณหภูมิภายในห้องโดยสารแล้วก็ไม่ได้ติดฟิล์มกันแดดนะครับมันก็จะร้อนกว่าปกติสักหน่อยอุณหภูมิบริเวณด้านหน้านะครับนี่70-80 องศาเลยทีเดียวอุณหภูมิภายในห้องโดยสารนะครับ40-50 กว่าองศาแล้วก็ดูที่อุณหภูมิหลังคานะครับ60 กว่าองศาถ้า60นี่เอามือไปจับนี่มือพองได้เลยนะครับถ้าเอาแช่ไว้นานๆแต่แค่แตะก็น่าจะปล่อยมือออกมากันแล้วนะเจออุณหภูมิตัวเลขประมาณนี้เดี๋ยวเราค่อยดูช่วงที่ขับไปแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพามาดูที่ด้านหลังเขาจะมีในส่วนที่เขาเว้นไว้ไม่ได้เคลือบสารกันความร้อนนะครับเพื่อให้คลื่นวิทยุที่ใช้ในการสื่อสารทำได้ดีนะครับนี่บริเวณตรงนี้68ถ้าดูจากในกล้องจะเห็นชัดนะตรงขอบมาเนี่ยอุณหภูมิจะสูงสักหน่อยนะครับ63นี่คือบริเวณที่มีสารเคลือบกันความร้อนนะครับส่วนตรงนี้คือกระจกใสๆเลยนะครับอุณหภูมิก็ต่างกันอยู่เกือบ10 องศาแต่ร้อนมากๆคือบริเวณตรงนี้มันอยู่บริเวณขอบอุณหภูมิมันเลยสะสมนะครับนี่ก็70 กว่าดูอย่างนี้จะเห็นเป็นแถบเลยนะครับนี่ตรงนี้ที่มันร้อนกว่าบริเวณนี้นะครับ67กับ63นะครับแบบนี้เห็นได้ชัดเลยนะความแตกต่างบริเวณที่มีสารเคลือบแล้วก็ตรงนี้ที่ไม่มีสารเคลือบนะครับถ้าเปิดแอร์ในรถแรงๆแบบนี้นะครับได้ยินเสียงพัดลมมาแต่ไกลเลยนะแล้วผมจะให้ดูแรงดูดของด้านหน้านะครับเอาผ้าเนี่ยแค่ไว้ตรงนี้นะดูดเข้าไปเลยนะครับแรงดูดนี่แรงมากเลยดึงให้ดูเลยนะครับขนาดว่ายืนอยู่ไกลๆนะครับเสียงพัดลมนี้ดังมากเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูแถบการรีเจนที่แบตเตอรี่ 98% นะครับ
ตั้ง One Pedal Drive ไว้เป็นแบบมาตรฐานก็คือ Regen หนักเลยนะครับที่ความเร็วสัก80กิโลเมตรต่อชั่วโมงยกเท้าออกจากคันเร่งแถบการ Regen เนี่ยจะอยู่ประมาณ 50% นะครับเทียบกับเมื่อคืนที่ผมถ่ายให้ดูนะครับที่แบตเตอรี่ต่ำกว่า 90-80% ลงไปเนี่ยยกเท้าจากคันเร่งที่ความเร็ว80แถบการ Regen เนี่ยลงไปสักประมาณน่าจะ 80-90% เลยนะครับตอนนี้แบตเตอรี่มันเยอะอยู่การ Regen ก็เลยทำได้แค่ประมาณ 50% นะครับเราลองเซตเป็นลดลงนะครับแล้วก็ยกเท้าออกจากคันเร่งการ Regen ก็ทำได้เท่าๆกันนะครับที่แบตเตอรี่ 98% แม้ว่าจะเลือกเป็นลดลงหรือว่ามาตรฐานก็จะได้ประมาณ 50% ของแถบ Regen ระหว่างทางที่ขับไปอ่างขางนะครับวันนี้เดี๋ยวผมพาทดลองใช้ Auto Pilot ตัว Auto Pilot เนี่ยจะมีมาใน Tesla ทุกคันนะครับที่จะเป็นระบบ Adaptive Cruise Control แล้วก็ระบบ Auto Steer นะครับตัวนี้จะคอยควบคุมพวงมาลัยให้รถอยู่กลางเลนแล้วก็คอยเข้าโค้งให้เรานะครับที่เราใช้งานอยู่ตอนนี้เป็น Basic Auto Pilot เลยนะครับไม่ต้องซื้อ EAP เพิ่มก็ใช้งานได้ผมจะเปิดที่เมนูนี้ให้ดู Auto Pilot พอเราเข้ามาในเมนู Auto Pilot นะครับเนื่องจากว่าตอนนี้ผมเซตไว้เป็นภาษาไทยเขาก็จะเขียนว่า Feature Auto Pilot ทางด้านซ้ายเนี่ยจะเขียนว่า Cruise Control แบบปรับตามสภาพจราจรก็คือ Adaptive Cruise Control นั่นเองฝั่งขวาช่วยเลี้ยวอัตโนมัติก็คือที่ผมบอกว่า Auto Steer เมื่อกี้นี้เองนะครับอันนี้เขาให้เราเลือกได้นะครับว่าเราจะใช้เป็นแค่ตัว Adaptive Cruise Control หรือว่าจะใช้เป็น Auto Steer ช่วยเลี้ยวนะครับเวลาที่เรากดเปิดฟังก์ชันตรงนี้เดี๋ยวตอนนี้กำลังจะติดไฟแดงนะครับผมจะลองปล่อยมือนะแล้วก็กดจับเวลาเราดูนะครับไม่แน่ใจว่าไฟแดงเนี่ยจะได้ถึงสัก1 นาทีหรือเปล่านะผมจะดูว่าทั้งปล่อยมือไม่แตะเบรกไม่แตะคันเร่งนะเขาจะกลับมาทำงาน stop and go ให้เราเลยหรือเปล่านะครับแล้วก็ดูว่าสามารถรอได้นานขนาดไหนผ่านไปแล้ว1 นาที 54 วินาทีตอนนี้ไฟเขียวรถก็เคลื่อนตัวออกให้เองนะครับโดยที่เรายังไม่ต้องไปจับพวงมาลัยหรือว่าแตะคันเร่งแล้วก็ผมจะลองยังไม่จับดูนะครับแต่ว่าตาเรามองไปข้างหน้าอยู่นะเขามีกล้องที่คอยจับดูว่าผู้ขับขี่เนี่ยให้ความใส่ใจกับการขับขี่อยู่หรือเปล่านะครับโอ้ยตอนนี้ขับในเมืองเนี่ยผมว่าบางมันจะเบรกกระทันหันหลายทีนะครับแล้วก็โอ้โหเนี่ยมันจะถ้าเจอรถที่เขาจอดแบบกินเลนออกมานะครับคันนี้ก็จะชะลอหนักอยู่นะเวลาที่ขับในเมืองนะครับเท้าเราเนี่ยควรจะอยู่ที่คันเร่งนะเพราะมันจะมีหลายช่วงนะครับที่เขาจะชะลอความเร็วลงกระทันหันเหมือนกันเราต้องเหยียบที่คันเร่งไว้เพื่อรอสวนนะแล้วก็เวลาที่เราสวนคันเร่งอยู่ตอนเนี้ยเขาจะมีข้อความขึ้นมาบอกแล้วก็เป็นแถบสีฟ้ากระพริบนะครับบอกว่า Auto Pilot จะไม่เบรกมีการเหยียบคันเร่งอยู่คือตอนนี้เรากำลัง Override Auto Pilot อยู่นะครับเขาก็มีข้อความเตือนนอกจากระบบ Auto Pilot ที่เป็นฟังก์ชันพื้นฐานที่ติดมากับ Tesla ทุกคันแล้วนะครับเขาก็จะมีระบบเสริมที่เราสามารถซื้อเพิ่มได้ที่ผมได้ทดลองให้ดูเมื่อวานนะครับก็คือ Enhance Auto Pilot แล้วก็ Full Self Driving ที่รถคันนี้มีการเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับเพราะว่าเป็นรถของทาง Tesla Thailand เขาก็ใส่เต็มมาเลยสำหรับ Enhance Auto Pilot นะครับสิ่งที่เราจะได้เพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็จะมี Auto Lane Change ที่ช่วยเปลี่ยนเลนให้อัตโนมัติมี Navigate on Auto Pilot ที่ผมได้ทดลองให้ดูแล้วเช่นกันนะครับเมื่อเรากดนำทางแล้วก็เปิดใช้งานฟังก์ชัน Navigate on Auto Pilot เนี่ยเขาสามารถช่วยเราเปลี่ยนเลนให้ระหว่างที่ขับอยู่รวมถึงช่วยพาออกจากเส้นทางหลักได้ด้วยนะครับเมื่อถึงทางที่จะต้องออกจากเส้นทางหลักเขาก็จะมีข้อความขึ้นมาบอกเราให้กดที่ก้านไฟเลี้ยวเพื่อยืนยันหรือเราสามารถตั้งให้เป็นออโต้ไว้ได้เหมือนกันนะพอถึงทางออกเขาก็จะเปลี่ยนเลนแล้วก็พาออกจากเส้นทางหลักนะครับแล้วก็ระบบช่วยจอดอัตโนมัตินะครับที่จะอยู่ใน EAP ถ้าเราไม่ได้ซื้อเพิ่มเนี่ยฟังก์ชันพื้นฐานที่มีจะยังไม่มีระบบช่วยจอดอัตโนมัตินะครับที่เราได้ลองจอดตามปั๊มน้ำมันดูเมื่อวานนี้นะครับระบบช่วยจอดเขาก็ถือว่าทำงานเร็วอยู่นะครับกดปุ๊บหมุนพวงมาลัยทันทีเลยแล้วก็จะมีในส่วนของซัมมอนนะครับซัมมอนนี่จะมี2อย่างนะครับซัมมอนแบบที่เรากดผ่านแอปให้รถเคลื่อนที่เดินหน้าถอยหลังแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือสมาร์ทซัมมอน
อันนี้เราสามารถกดเพื่อเรียกรถให้ขับมาหาเราได้นะครับแต่ตอนนี้ทั้ง Summon แล้วก็ Smart Summon เนี่ยยังไม่สามารถใช้ได้กับรถที่เป็นฮาร์ดแวร์ 4.0 นี้นะครับก็ต้องรออัปเดตซอฟต์แวร์ในอนาคตอีกทีหนึ่งและสำหรับระบบ FSD Full Self Driving อันนี้ในประเทศไทยยังไม่สามารถใช้งานได้นะครับที่จะเป็นระบบช่วยขับอัตโนมัติแบบที่เรากดนำทางแล้วรถเนี่ยจะสามารถขับพาเราไปที่จุดหมายปลายทางได้เลยอันนี้ก็ต้องรอการอัปเดตในอนาคตนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยจะสามารถใช้งานได้เมื่อไหร่วันนี้เราอยู่ที่จุดเริ่มต้นที่จะขับขึ้นดอยอ่างขางกันแล้วนะครับวันนี้ขับมาเส้นทางเชียงดาวดอยอ่างขางเพื่อที่จะได้ทดสอบการขับเข้าโค้งต่างๆของโมเดล3 Long Range คันนี้แล้วเราจะได้ขับลองขึ้นดอยอ่างขางกันดูนะครับโดยรวมเนี่ยเรื่องสมรรถนะผมไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่นะเพราะว่ารถที่เป็น Dual Motor เนี่ยส่วนใหญ่ขึ้นสบายๆอยู่แล้วแค่เราขับมาเส้นทางนี้ได้ลองฟีลลิ่งการขับเข้าโค้งแล้วก็ดูการทำงานช่วงที่ขับขึ้นแล้วก็ลงเขานะเดี๋ยวจะได้วัดอุณหภูมิจานเบรกช่วงที่เราขับลงให้ได้ดูกันนะครับทีนี้ถามผู้โดยสารนะครับช่วงที่นั่งมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะแอบหลับไปด้วยนะแล้วคันนี้ขับเข้าโค้งถือว่าทำได้ดีและมั่นใจดีนะครับเส้นทางระหว่างเชียงดาวมาฝางเนี่ยใช่ก็ช่วงที่เข้าโค้งอะไรต่างๆเนี่ยก็คนนั่งก็รู้สึกว่าโอเคนะคะมั่นใจไม่หวัดเสียวแล้วก็ไม่มึนด้วยรู้สึกว่าเบาะตัวใหม่ของเขาเนี่ยดีไซน์มาได้โอเคนะคะก็คือสามารถที่จะปรับองศาให้นั่งแล้วสบายหลับสบายอยู่หลับยาวเลยครับ ถ่ายให้ดูสิ่งที่เราบรรทุกมาด้วยนะครับเดี๋ยวจะบอกว่าแอบเอาออกหรือเปล่าถุงปูนมากันครบๆนะครับ10ถุงน้ำหนักรวมที่แวะชั่งเมื่อคืนก็คือ 2,330 กิโลกรัมนะครับแล้วก็มาดูที่ด้านหลังตอนนี้ผมวางให้มันกระจายแล้วก็ดันกันไว้นะครับเพราะว่าเวลาที่เราขับเข้าโค้งเยอะๆมันจะสไลด์ไปมานะทุกทีผมจะเรียงให้ดีๆแต่พอมาขับเส้นทางเชียงดาวอ่างขางเนี่ยสุดท้ายมันก็จะหล่นลงมาก็เลยใช้วิธีให้มันดันกันไว้เวลาเข้าโค้งมันจะได้ไม่สายไปมานะครับมาดูที่ระยะทางที่ขับมาจากเชียงใหม่นะครับตรงทริป B 144 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 171.8 วัตต์เอาต่อกิโลเมตรนะครับและแบตเตอรี่เราเหลืออยู่ 64% เดี๋ยวเราดูนะครับขับขึ้นแล้วก็ขับลงมาที่จุดนี้แบตเตอรี่เนี่ยจะเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับตอนนี้เรามีอยู่ 64% แล้วก็ถ้าดูเป็นระยะทางที่เหลืออยู่คือ336กิโลเมตรหลังจากข้ามห้วยแม่งอนแล้วเนี่ยจะเริ่มเป็นจุดขึ้นทางชันจุดแรกนะครับตอนนี้ผมจะลองขึ้นด้วยการเร่งความเร็วแบบชิลดูก่อนนะครับลองหยุดตรงเนินชันแล้วก็เร่งออกตัวดูว่าอัตราเร่งจะเป็นยังไงนะครับซึ่งเวลาที่เราใช้โหมดนี้ในทางราบเนี่ยมันก็จะรู้สึกออกตัวแบบนุ่มนวลอยู่แล้วโอ้โหแค่ขึ้นเนินนี่ต้องเหยียบไปลึกอยู่นะครับแล้วก็เราลองหยุดบริเวณเนินชันไปเนินหน้าดีกว่าที่มันสโลปหน่อยนะครับแล้วก็ยกเท้าออกจากคันเร่งเป็น one pedal drive นะครับรถก็หยุดอยู่กับที่แล้วก็เหยียบต้องเหยียบลงไปแบบลึกมากเลยนะครับรถถึงจะค่อยๆเคลื่อนที่ขึ้นไปทีนี้เราลองเป็นโหมดมาตรฐานเดี๋ยวลองไปหยุดบริเวณเนินชันนะครับไม่มีรถตามมาด้านหลังตรงนี้ทั้ง2โหมดนะครับเวลาเรายกเท้าออกจากคันเร่งรถจะหยุดอยู่กับที่เลยแล้วก็เหยียบโอ้โหพอเป็นโหมดมาตรฐานนี้แรงมาเต็มที่ครับไม่ต้องกดลงไปลึกเลยแตะลงไปสักประมาณ 15-20% นะครับรถพุ่งออกตัวได้สบายๆเลยนะอันนี้ก็ถือว่าทำมาใช้งานสะดวกนะครับ One Pedal Drive หลายคนก็ชอบในตัว One Pedal Drive เนี่ยเวลาเราขับขึ้นลงเขาก็ใช้เพียงแป้นคันเร่งอย่างเดียวได้เลยนะใช่เพราะว่าคันนี้พอถอนเท้าออกจากคันเร่งเนี่ยรถหยุดนิ่งสนิทแม้ว่าอยู่ตรงทางลาดชันแล้วก็ตอนนี้ผมยังเลือก One Pedal Drive ไว้เป็นแบบลดลงนะครับยังไม่ได้เลือกเป็นมาตรฐานสำหรับขาขึ้นคิดว่าเลือกเป็นแบบลดลงเนี่ยก็กำลังดีนะไม่ได้ชะลอแรงจนเกินไปเดี๋ยวไว้ตอนขาลงนะครับเราค่อยใช้เป็นแบบมาตรฐานให้มันรีเจนหนักๆช่วยหน่วงความเร็วของรถนะครับช่วงที่เราขับลงเนินได้ดูวิวสวยๆไปด้วยกันเลยนะครับวันนี้แดดดีๆแล้วก็วิวข้างทางเขียวสวยงามการเร่งแซงบริเวณเนินชัน
ในโหมดมาตรฐานเนี่ยทำได้สบายหายห่วงนะครับแล้วก็ดูการเข้าโค้งนะผมขับเข้าโค้งมาเส้นทางเชียงดาวชัยปราการแล้วก็ฝางขับดีมากเลยนะครับการเข้าโค้งที่เชียงใหม่ช่วงนี้นะคะเขาก็บอกว่าช่วงกลางวันเนี่ยมีแดดนะร้อนเลยแล้วก็ฝนเนี่ยชอบมาตกตอนช่วงเย็นๆกลางคืนตกทุกคืนเลยเมื่อคืนนี้มาถึงตี 3 ตี 4ก็ยังตกปล่อยๆอยู่นะครับขับมาเจอฝนมาตลอดทางมาถึงช่วงลำพูนถึงเริ่มถนนแห้งนะพอเข้ามาใกล้ตัวเมืองเชียงใหม่ก็เจอฝนค่อยๆอยู่บ้างนะนี่นะครับการขับเข้าโค้งแล้วก็อาการโยนตัวหรือโครงเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะถ้าขับเข้าโค้งแบบนี้นะครับเนี่ยเข้าโค้งได้มั่นใจดีเลยนะครับสิ่งที่ต้องระวังนะสำหรับขับเส้นทางขึ้นเขาขึ้นดอยแบบนี้ก็คือระวังก้อนหินข้างทางเพราะว่าเส้นทางมันแคบนะบางทีก็อาจจะมองไม่เห็นมีหญ้าปกคลุมอยู่แล้วเราอาจจะต้องหลบรถที่กำลังสวนมานะครับช่วงทางแคบๆระวังเหยียบแล้วก็หินบาดยางนะครับดีว่าที่เรามาถึงดอยอ่างขางวันนี้ถนนแห้งนะครับก็น่าจะได้ลองอัตราเร่งตอนขึ้นเต็มที่อยู่นะตอนแรกก็ห่วงๆอยู่นะครับว่าฝนจะตกหรือเปล่าก็ถือว่าโชคดีอยู่นะคะวันนี้ขึ้นดอยแบบมีแดดแล้วก็ท้องฟ้าสดใสเลยแดดร้อนใช้ได้อยู่นะเพราะว่าคันนี้เรายังไม่ได้ติดฟิล์มแล้วก็ที่ผมบอกไว้ตั้งแต่ตอนเริ่มนะครับก่อนจะขับออกมาว่าเดี๋ยวเราค่อยดูอุณหภูมิหลังคาระหว่างนี้นะครับถ้าเราขับต่างจังหวัดเนี่ยตอนนี้มือผมจับได้เลยนะช่วงที่วัดให้ดูก่อนจะขับออกมานั้นมันแบบ50-60 องศาแตะไว้นานๆนี่ไม่ไหวถ้าเอามือจับตอนเนี้ยแทบจะไม่รู้สึกถึงความอุ่นเลยนะผมคิดว่าอยู่แค่ประมาณ30 องศานะครับแล้วก็ระหว่างทางก็มีเจอฝนบ้างเล็กน้อยนะครับแต่เมื่อกี้เนี่ยเราจอดไว้กลางแดดตัวหลังคากระจกนะครับถ้าขับทางไกลเนี่ยมันไม่ค่อยน่าห่วงเรื่องความร้อนนะเพราะมันได้อากาศเนี่ยมาช่วยระบายความร้อนนะครับก็อาจจะมีในเรื่องของแสงสว่างที่ส่องลงมาคนที่นั่งอยู่ด้านหลังอาจจะรู้สึกว่าแสงมันจ้าไปก็อาจจะต้องใช้พวกแผ่นปิดนะครับแต่ว่าถ้าใช้งานในเมืองบ่อยนะครับขับช้าๆแล้วแดดแรงๆแบบนั้นเนี่ยมันจะร้อนแล้วก็ระอุลงมานะก็อาจจะต้องใช้แผ่นปิดเหมือนกันนะครับถ้าจะให้ขับแบบสบายแล้วก็ไม่ร้อนมากพอขับในโหมดมาตรฐานเนี่ยแตะคันเร่งเบาๆนะตาเร่งนี้พุ่งออกไปตลอดเลยนะครับเข้าโค้งดีนะครับผมชอบนะขับมาเที่ยวเส้นทางแบบนี้ให้ความมั่นใจในการขับเข้าโค้งนะครับอีกเรื่องที่ผมชอบเลยนะครับก็คือเรื่องการตอบสนองของเบรกคันนี้นะเขาเซตมาได้ดีเลยนะครับนี่ผมเร่งมาเร็วๆแบบนี้นะเพราะว่าเวลาเราขับเข้าโค้งมันจะต้องมีการแบบคอยแตะเบรกเนี่ยแรงต้านของเบรกเนี่ยเซตมาดีนะครับแตะลงไปเบาๆเนี่ยแล้วก็ให้ความรู้สึกถึงการเบรกได้เลยนะบางคันเขาจะเซตมาเหมือนว่าเราเหยียบลงไปก่อนมันจะรู้สึกว่ามันยังไหลๆไปหน่อยแต่คันนี้แบบช่วงที่ขับเข้าโค้งต่างๆเนี่ยผมแตะเบรกเบาๆการเบรกก็ทำได้สมูทดีแล้วก็รู้สึกว่าเบรกได้มั่นใจนะครับสมมติเราเร่งมาเร็วๆแบบนี้แตะไปที่เบรกเนี่ยเป็นไงความรู้สึกมันไม่น่าทิ่มเลยนะใช่ เดี๋ยวลองดูเมื่อกี้มันขึ้นเนินอยู่ตรงนี้มันจะตรงๆนิดนึงแล้วก็ลองเบรกเนี่ยเบรกหน้าไม่ทิ่มไปข้างหน้านะหมดลดความเร็วแบบลดลงใช่เอาละครับใกล้จะถึงจุดที่ขึ้นเนินชันแล้วนะครับเป็นโค้งหักศอกแรกผมอาจจะมีการขับคล่อมเส้นกลางนิดหน่อยนะครับเพราะว่าถนนมันแคบอย่างที่แจ้งไปแดดนี้ส่องเข้ามาเต็มตาเลยนะครับตรงนี้เดี๋ยวลองบีบแตรเราลองเสียงแตรดูด้วยนะครับ
นี่ตรงนี้มีคนเยอะนะกับเหมือน อ๋อ นะต้องระวัง เขามาอยู่กันตรงโค้งพอดีนะมอเตอร์ไซค์เป็นไรหรือเปล่า เป็นไรหรือเปล่าน่าจะรวมกลุ่มเฉยๆเปล่า อ๋อ ให้ถามไหม อ๋อไม่ น้องน่าจะไม่มีอะไรนะ ใช่ โอ ใช่ ค เขาอยู่กันเป็นกลุ่ม โอเค แล้วก็ตรงนี้ แล้วเราก็ลองกดคันเร่งขึ้นไปนะครับโอ้ย ดึงใช้ได้เลย ผมไม่ได้กระแทกลงไปนะครับ แค่ลองแบบหยุดออกตัวตรงเนินชันนะพอดีว่ามีมอเตอร์ไซค์เขาจอดกันอยู่เราค่อยๆขึ้นไป ต้องคอยระวังพื้นถนนด้วยนะครับ ตรงนี้ คันนี้เนี่ยช่วงล่างที่เขาเซตมานะ ถ้าให้เทียบกับโมเดล Y Long Range ตัวเก่าเนี่ย คันนี้นุ่มขึ้นรู้สึกได้เลยนะครับ มาเป็นแบบว่านุ่มแน่นนะ ถ้าขับทางไกลถนนเรียบๆแบบนี้นะครับ รู้สึกว่านุ่มกำลังดีเลย ก็จะมีเวลาที่เราขับผ่านพวกที่เป็นถนนขรุขระเนี่ย มันจะรู้สึกความกระด้างเพิ่มขึ้นมานะ เวลาที่เราขับในเมืองผ่านพวกฝาท่อต่างๆ ที่ความเร็วต่ำนะครับ อันนั้นจะรู้สึกว่ามันจะแข็งๆขึ้นมาหน่อย แต่ถ้าขับทางไกลเนี่ยถนนดีๆก็นุ่มกำลังดีเลย ลองตรงจุดนี้นะครับ ที่เราจะหยุดแล้วก็เร่งออกตัว ไม่มีรถตามมาด้านหลัง ยกเท้าออกจากคันเร่งความเร็วเป็น0นะครับแล้วก็ลองเหยียบลงไปสุดมันจะค่อยๆดึงขึ้นไปเสียงมอเตอร์วีนะเลย นี่นะครับ คือเรื่องพละกำลังเนี่ยยังไงก็หายห่วงอยู่แล้วนะ500 กว่าแรงม้า แล้วก็ดูอัลมอเตอร์ที่ผมเคยบอกไปเอามาแต่ละคันที่เป็นดูอัลมอเตอร์ก็ไม่มีปัญหานะครับ ขึ้นได้สบายๆหายห่วง ตรงนี้ขึ้นเป็นทางชันโค้งตัว S ขึ้นไปเลยเร่งเนี่ยการตอบสนองของเบรกนี่เซตมาดีนะครับ ผมชอบเลยนะ ช่วงที่มอเตอร์ลองวีนนี่ก็คือเธอกดคันเร่งลึกหรือเปล่า ใช่ก็คือเราเรียกกำลังของมอเตอร์มาเต็มที่ไง เราจะได้เสียงเราจะได้ยินเสียงวีดของมอเตอร์ถ้าเรากดคันเร่งลงไปหนักๆนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นการขับขึ้นเนินอยู่ด้วยช่วงชันมากๆมันก็เลยต้องใช้กำลังมอเตอร์เยอะหน่อยนะแต่ถ้าเป็นเราขับทางราบเนี่ยต้องเหยียบลงไปแบบโอ้โหเวลาที่เราเร่งแซงแรงๆถึงจะได้ยินเสียงวีดของมอเตอร์โอ้ยเขาช่วยเตะไอ้ก้อนหินให้นะครับ โอ้เขาโอเคเนาะ ใช่เขาก็คอยเคลียร์เมื่อกี้ก้อนหินมันเข้ามาใกล้ข้างทาง อ๋ ไง อโอเค ขับขึ้นนี่ต้องระวังก้อนหินแดดเต็มตาครับโอ้ย แว่นกันแดดก็พกมานะคะแต่ว่า แค่ยังไม่ได้ใส่ อันนี้ลองเข้าโค้งแบบใกล้ๆดูนะครับตรงนี้ค่อยๆขึ้นโอ้ โอ้ ยอันนี้มันอาจจะล้อฟรีไง traction control ทำงาน อ๋อ ต้องค่อยๆขึ้น เพราะว่ามันเป็นช่วงชันมากแล้วก็โค้งมันจะมีจังหวะที่ โค้งแคบ ตัว มาก ล้อเนี่ยมันอาจจะไม่ได้กดลงไปที่ถนนได้เต็มที่ไงแต่คันนี้มันขับเคลื่อน4ล้ออยู่แล้วด้วยนะก็มีทั้ง4ล้อที่ตะกุยขึ้นไปนะครับเร่งขึ้นตรงนี้ไปเลยโอ้โหเข้าโค้งได้ดีนะนี่เราขึ้นเนินชันแล้วก็เข้าโค้งเร็วๆนะครับแต่ตรงนี้ผมจะช้าลงหน่อยละมันจะชอบมีหินเรามองทางเคลียร์ไม่มีหินนะครับไม่มีหลุมเนี่ยดูครับขับเข้าโค้งแบบเนี้ยสนุกดีนะครับคันนี้นี่ข้างหน้าไม่รู้ว่าหลุมนะหินผมเลยต้องขับออกห่างทางด้านซ้ายมาหน่อยนะนั่นก็มีเมื่อกี้อิฐมวลเบาด้วยนะน่าจะบรรทุกขึ้นมาก็เลยช่วงที่รถกำลังไม่ไหวเขาก็เอาลองรอไว้ก่อนแล้วก็ตรงจุดนี้มันจะเป็นไม่เรียบนะครับเราชะลอนิดนึง ด้านหลังมีมอเตอร์ไซค์ด้วย ตรงเนี้ยมันจะเป็นบริเวณที่ชันนะครับรถคันไหนไม่ไหวส่วนใหญ่จะชอบมามอเตอร์ร้อนอยู่นี้นี่ผมเร่งขึ้นเนินตรงนี้เลยขนาดว่าเมื่อกี้เราชะลอความเร็วก่อนแล้วด้วยนะทำให้การขับขึ้นเขาเนี่ยเป็นเรื่องสนุกเลยนะครับถ้าได้เอาพวกรถดูอัลมอเตอร์มาขึ้นเขาเนี่ย
จริงๆรถไฟฟ้าเนี่ยไม่ต้องDual Motorก็ได้นะถ้าเราไม่หยุดออกตัวเนี่ยเร่งไปเรื่อยๆนะครับมันก็ให้แรงดึงที่ดีเลยนะที่ผมทดสอบให้ดูพอสักความเร็วสักประมาณ30-40ขึ้นไปเนี่ยเรากดคันเร่งต่อลงไปมันจะดึงออกไปเรื่อยๆเลยนะครับถึงแม้จะเป็นมอเตอร์เดี่ยวที่เราต้องทดสอบหยุดตามเนินชันก็จำลองสถานการณ์นะครับเวลาเรามาเที่ยวช่วงเทศกาลรถคันหน้าเขาขับขึ้นไม่ไหวชะลอเราก็ต้องหยุดตามนะครับลองตรงโค้งนี้สักหน่อยดูอาการอันนี้ผมกดเบาๆนะก็ไม่มีอาการรอฟรีหรืออะไรแล้วก็เราเร่งขึ้นเนินตรงนี้โอ้ยรู้สึกว่า มันเร็วนะหูอื้อเลยนะคะเพราะว่า ขึ้นทางชันต่อเนื่องแล้วก็ขึ้นด้วยความเร็วเมื่อกี้ก็จะมีเสียงร้องเตือนขึ้นมาเพราะว่าตัวระบบเลนคีปนะครับที่เวลาเราไปเหยียบเส้นมันก็จะเตือนขึ้นมาส่วนช่วงที่เราขับช้าๆเนี่ยความเร็วต่ำอยู่ก็เลยไม่ได้ร้องเตือนนะครับแล้วเราก็ขึ้นมาถึงด้านบนแล้วนะครับสบายๆเลยนะสำหรับโมเดล Y Long Range นะครับช่วงนี้ก็มาแบบต่อเนื่องนะครับเว้นอาทิตย์2อาทิตย์แล้วก็มาเนี่ยพามาอัปเดตวิวบนจุดชมวิวม่อนสนนะครับแค่บริเวณที่จอดรถนะไม่ได้พาเดินไปดูนะครับวันนี้ก็โล่งๆเลยนะครับในส่วนของพวงมาลัยที่เขาเซตอัตราทดมาใหม่เนี่ยที่ว่าเราจะต้องหมุนจำนวนรอบมากขึ้นสำหรับผมเองที่ขับใช้งานมาเมื่อวานเนี่ยก็รู้สึกว่ามันโอเคนะครับถึงแม้บางคนจะบอกว่ามันลดอาการไวของพวงมาลัยลงแต่เท่าที่ใช้งานนะเดินทางจากกรุงเทพเชียงใหม่ผมถือว่ากำลังพอดีเลยนะครับขับมันไม่ได้แบบคมมากจนหักนิดนึงแล้วก็ไปอยู่ในระดับที่กำลังโอเคเลยก่อนขับขึ้นแบตเตอรี่เรามี 64% นะครับและขับขึ้นมาถึงบนจุดชมวิวม่อนสนเหลือ 48% แบตเตอรี่ลดไป 16% นะครับแล้วก็ระยะทางที่เราขับขึ้นมา 13.7 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานนี้825วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรเลยนะครับเป็นตัวเลขที่สูงมากเลยทีเดียวเพราะว่าเป็นการขับขึ้นทางชันมากๆแล้วผมก็เร่งขึ้นเนินมาด้วยทีนี้เดี๋ยวเราค่อยดูช่วงที่ขับลงนะครับว่าเราจะได้แบตเตอรี่กลับคืนมากี่เปอร์เซ็นต์ไฟท้ายไลท์บาร์ที่เขาออกแบบมานี่ถือว่ามันโดดเด่นดีจริงๆนะครับนี่ขนาดว่าเราจอดอยู่กลางแดดตอนกลางวันนะครับผมเซตไว้ให้ตอนเนี้ยไฟติดขึ้นมานะกลางคืนก็เด่นมากเลยนี่ขนาดว่ากลางวันเนี่ยมองมาไกลๆสังเกตเห็นที่ไฟนี้ก่อนเลยนะครับออกแบบมาได้สวยและทำให้สะดุดตาดีนะครับรวมถึงไลท์บาร์ของด้านหน้าเนี่ยกลางคืนนะคันนี้ทั้งไฟหน้าทั้งไฟหลังนี่โดดเด่นออกมามากเลยนะครับวัดอุณหภูมิจานเบรกก่อนขับลงนะครับและล้อ19นิ้วที่ดีไซน์ตัวฝาครอบให้เป็นแอโร่เนี่ยมันมองตัวจานเบรกได้ยากพอสมควรนะครับเราต้องส่องเข้าไปบริเวณร่องตรงนี้อันนั้นจะเห็นอุณหภูมิจานเบรกนะครับประมาณ 36-37 องศานะครับที่ล้อหน้าผมลองส่องช่องอื่นดูนะ30 กว่าองศานะครับแล้วก็มาดูที่ล้อหลังที่อุณหภูมิจานเบรกหลังก็ใกล้เคียงกันนะครับประมาณ30 กว่าองศานี่ถือว่าถ่ายยากสักหน่อยนะมีแค่รูเล็กๆให้ส่องเข้าไปนะครับรวมๆก็หน้าหลังประมาณ30 องศานะครับคราวนี้จะเป็นการขับลงนะครับแล้วเดี๋ยวลองเทียบดูนะครับระหว่าง One Pedal Drive แบบลดลงกับมาตรฐานดูว่าถ้าใช้แค่ลดลงเนี่ยเขาจะชะลอความเร็วไว้ได้พอหรือเปล่านะครับแล้วเราค่อยสลับกันดูกับในแบบมาตรฐานใน Tesla เนี่ยเขาไม่มี Hill Descent Control นะครับเราก็จะทดสอบให้ดูในแบบเดียวเลยขับลงยาวๆเลยนะครับเมื่อกี้ที่เราวัดอุณหภูมิจานเบรกก็อยู่ล้อหน้าและล้อหลังก็ไม่เกินสัก35 องศานะครับอันนี้ผมลองหยุดตรงเนินนี้นะครับแล้วค่อยๆแตะคันเร่งให้รถไหลลงไปเลือก One Pedal Drive ไว้เป็นแบบลดลงนะครับแล้วก็จะลองยกเท้าออกจากคันเร่งรถไหลลงไปเรื่อยๆนะครับที่ความเร็ว25 26 27แล้วก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นนะมันเป็นทางชันนะครับการรีเจนตอนนี้อยู่ประมาณ 25% ของแถบทั้งหมดแล้วถ้าผมเปลี่ยนเป็นมาตรฐานตอนที่กดเปลี่ยนจากลดลงเป็นมาตรฐานไม่ได้มีความรู้สึกที่แตกต่างกันนะครับขณะที่รถไหลอยู่เดี๋ยวลองดูเนินชันตรงนี้
ถ้าตอนเนี้ยจะเริ่มรู้สึกนี่นะครับ การหน่วงเขาทำได้แรงขึ้นนะค่อยๆลงตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นความชันประมาณนี้รถแทบจะหยุดนิ่งได้เลยนะครับ ในการตั้ง one pedal drive ไว้ที่มาตรฐาน เราก็จะต้องแตะคันเร่งเบาๆเพื่อให้รักษาความเร็วไว้ประมาณสัก 20-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในช่วงที่เป็นทางที่มันราบๆนะครับแล้วก็ถ้าช่วงที่เป็นทางชันมากๆอาจจะค่อยๆถอนคันเร่งออกมา one pedal drive จะชะลอความเร็วซึ่งพอมันเป็นจุดที่ชันแบบเนี้ยเราก็จะต้องเหยียบเบรกเพิ่มเข้าไปนะครับเพราะว่าการชะลอความเร็วของ one pedal drive เนี่ยยังไม่พอนะเราบรรทุกน้ำหนักมาด้วยนะครับเหมือนนั่งมาเต็มคันเวลาที่ลงเขาด้วยน้ำหนักเยอะๆเนี่ยมันก็จะมีน้ำหนักกดมาเพิ่มนะครับอย่างเช่นตรงนี้ผมยกเท้าออกจากคันเร่งแล้วนะครับลองปล่อยให้เขาไหลลงไปเรื่อยๆความเร็วลดลงจนเกือบจะหยุดนิ่งนะนี่เนินชันแต่ยังไหลไปเรื่อยๆความเร็วค่อยๆลดทีละหนึ่งต้องเติมคันเร่งเข้าไปนะครับผมกดให้ไปสักความเร็วสักประมาณ40ดูแล้วก็ยกเท้าออกจากคันเร่งโอ้การรีเจนนะครับน่าจะประมาณสัก 75% ความเร็วก็ค่อยๆลดลงนะครับก็เป็นการขับลงเขาที่ไม่ได้น่ากังวลอะไรเลยนะครับคอยพยายามเลี้ยงความเร็วเนี่ยไม่ให้ช้าเกินไปแล้วก็ไม่ให้เร็วจนเกินไปถ้าไม่ใช่จุดที่ชันมากๆเราใช้แค่คันเร่งอย่างเดียวนะครับส่วนถ้ามันชันมากก็เหยียบเบรกเพิ่มก่อนที่จะขับลงเมื่อกี้แบตเราลดลงมาเหลือ 47% นะครับระหว่างที่จอดพักอยู่แล้วลงไปถ่ายรูปตอนที่เราขึ้นไปถึงเนี่ยมี 48% นี่ขับลงมานิดนึงแบตเตอรี่เพิ่มกลับขึ้นมาเป็น 48% แล้วนะครับตอนขึ้นเนี่ยใช้ไปทั้งหมด 16 เดี๋ยวรอดูว่าขับลงไปถึงจุดเดิมจะได้แบตกลับมาคืนเท่าไหร่นะครับพอเป็นช่วงเนินชันนะครับรถก็จะไหลเร็วขึ้นเราก็ต้องแตะเบรกลงไปนะครับอุณหภูมิภายนอกเนี่ยอยู่ประมาณ 23-24 องศานะครับเมื่อกี้ที่จอดรถแล้วก็ลงไปถ่ายรูปก็เย็นสบายดีวันนี้แต่ถ้าเจอแดดนี่ก็ร้อนอยู่นะนี่นะครับลงตรงเนินชันไปเรื่อยๆแล้วถ้าระหว่างลงเนินอยู่เปลี่ยนเป็นแบบลดลงคือมันจะไม่เดี๋ยวผมลองกดไปมาดูนะครับตอนที่กดไปมาเนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนความรู้สึกที่กำลังไหลลงนะเขาก็ยังชะลออยู่ในการหน่วงเท่าเดิมแล้วถ้าผมกดเบรกลงไปก่อนแล้วก็เปลี่ยนเป็นมาตรฐานก็ไม่ต่างกันเลยนะถ้ารถเขาไหลอยู่แล้วเรากดเปลี่ยนในโหมดการลดความเร็วเนี่ยแต่ถ้ามันลงมาที่ช้าๆถ้ามันเป็นจุดที่ชันมากๆนะครับแทบจะไม่ต่างกันในเรื่องของความรู้สึกนะครับแต่ถ้าเป็นบริเวณทางอย่างนี้ราบๆนะจะรู้สึกถึงการรีเจนที่แรงขึ้นในโหมดมาตรฐานนะครับของการลดความเร็วแบตเตอรี่เราเพิ่มขึ้นมาเป็น 49% แล้วนะครับยังลงต่อเนื่องต้องใช้ความเร็วสักประมาณ 30-40 นี่แหละกำลังดีนะครับเนี่ยพอเป็นช่วงเนินชันแล้วก็โค้งก็จะลดความเร็วลงเหลือสักประมาณ 20จะเป็นความเร็วที่ปลอดภัยในการลงทางลาดชันแบบนี้นะครับพอถึงบริเวณนี้นะครับก็จะเป็นใกล้ๆตัวเนินชันสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับตรงที่ขึ้นหนักๆนะเรายังจะต้องลงทางชันอีกตรงที่เราทดสอบหยุดออกตัวช่วงแรกอีกทีนะครับอันนี้ก็คือช่วงที่ชันหนักมากๆหลังจากลงมาจากจุดชมวิวม่อนสน
ขับลงมาได้แบบง่ายๆไม่ต้องกังวลเลยนะเวลาใช้งาน One Pedal Drive นะครับพอช่วงที่ชันมากๆเนี่ยจะเห็นว่าส่วนใหญ่แถบรีเจนนี่จะอยู่ประมาณสัก 50-70% เป็นหลักเลยนะครับเรียกว่าขับคันนี้เที่ยวทางภาคเหนือได้สบายๆเลยนะครับที่เป็นทางลาดยางทางคอนกรีตขึ้นลงทางชันขับเข้าโค้งขับจากเชียงใหม่มาดอยอ่างขางโค้งเยอะๆแบบนี้นะครับคนขับก็น่าจะชอบเลยนะคนนั่งเป็นยังไงแล้วบ้างครับเงียบไปเลยเนี่ยขับขึ้นลงเขาช่วงล่างเขาทำมาดีนะรู้สึกเหมาะกับขับทางไกลแล้วก็ขับขึ้นเขาลงเขาตรงบริเวณจุดนี้นะครับเราจะวัดอุณหภูมิจานเบรกให้ดูกันนะคันนี้ก็พอดีใส่ล้อ19นิ้วที่เขาปิดตัวฝาครอบให้มันได้เรื่องแอโรไดนามิกต้องส่องแง้มๆเข้าไปให้เห็นจานเบรกนะครับเริ่มที่ล้อหน้ากันก่อนลงมาแล้วก็วัดทางซ้ายนะครับนี่ผมก็ให้ดูทางซ้ายนะอยู่ที่ประมาณ 45-49 องศานะครับก็เพิ่มขึ้นสักประมาณสัก 10-20 องศานะก็ไม่ได้เยอะนะครับถ้าเราเทียบกันกับเวลาที่เราลงด้วยรถน้ำมันหรือว่าลงโดยการใช้เบรกกับเอนจินเบรกนะมันจะเพิ่มขึ้นไปถึง100 องศาได้เลยนะเนี่ยล้อหลังนี้น้อยกว่านะครับอยู่ที่ประมาณ30 กว่าถึง 40 องศาจะไปหนักทางด้านล้อหน้านะเวลาที่เราขับลงทางชันเบรกหน้านี้จะรับภาระมากกว่าด้านหลังนะครับอันนี้ส่องต้องหาที่ส่องให้ดูนะครับ32-43 องศาแล้วก็ที่ล้อหน้านะครับล้อหน้าก็46-50 นะครับได้เห็นอุณหภูมิจานเบรกไปแล้วนะครับว่าเราขับลงจากจุดชมวิวม่อนสนมาตั้งไกลนะลงทางชันหนักๆมาเลยแล้วก็ลองปรับเรื่อง One Pedal Drive ดูทั้ง2โหมดนะครับก็อุณหภูมิจานเบรกเพิ่มขึ้นมาแค่ 10-15 องศาเท่านั้นนะครับทำให้การลงเขาเนี่ยไม่น่ากังวลเลยนะทั้งเรื่องขับขึ้นแล้วก็ขับลงนะครับขับขึ้นก็พละกำลังเหลือขับลงก็ใช้ One Pedal Drive ลงยาวๆได้เลยวันนี้อากาศดีนะครับแล้วก็วิวสวยแต่เมื่อกี้เนี่ยตอนที่ลงไปถ่ายอุณหภูมินะครับเริ่มได้ยินเสียงฟ้าร้องมาแล้วนะทางนู้นก็เหมือนว่าฝนจะตกแล้วนะครับขาที่เราขับกลับเชียงใหม่ก็อาจจะเจอฝนนะเพราะว่าดูพยากรณ์อากาศไว้เนี่ยฝนก็จะมาในช่วงค่ำๆเย็นๆนะครับมองไปทางขวามือนี่ผมว่าฝนน่าจะตกหนักอยู่นะถือว่าโชคดีนะครับขับขึ้นขับลงวันนี้ไม่เจอฝนทีนี้ถ้าเราลองเปิดใช้งานออโต้ไพลอตช่วงขับลงเขาแต่ว่าเซตความเร็วไว้ต่ำๆมันจะเป็นยังไงเราลองดูกันนะครับเซตความเร็วสัก30นะครับนี่เราใช้ออโต้ไพลอตขับลงเขานะครับผมเท้าเตรียมไว้ที่เบรกก่อนนะเนี่ยถนนมันเลนเล็กนะครับแล้วก็รถเขาพยายามจะอยู่กลางเลนมันก็จะไปชิดทางซ้ายเดี๋ยวผมลองดูข้างหน้านะครับเส้นเลนฝั่งซ้ายเนี่ยถูกปกคลุมด้วยใบหญ้าต้นไม้ด้านหลังไม่มีรถตามลงมานะครับผมเซตความเร็วไว้สักเอาเป็น40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วกันให้เขาขับเข้าโค้งนะครับลงเขาด้วยออโต้ไพลอตจะเห็นว่าแถบรีเจนนี่รีเจนอยู่ตลอดเลยนะครับโอ้โหเขาชิดด้านซ้ายมากเลยนะดีว่าตรงนี้มันไม่ได้มีหินอยู่นะครับผมแค่จะทดลองให้ดูนะว่าถ้าเราใช้ออโต้ไพลอตระหว่างที่ขับลงเขานี่จะเป็นยังไงบ้างนะโดยรวมเนี่ยการขับให้อยู่กลางเลนเข้าโค้งเนี่ยเกาะโค้งดีมากนะครับเราลงที่ความเร็วต่ำเนี่ยแต่ผมเสียวเองนะโอ้โหเมื่อกี้ผมต้องหักออกมาเพราะว่าเขาจะพยายามชิดแล้วก็ให้ตัวรถอยู่กลางเลนซึ่งเวลาขับเองเนี่ยที่เราขับเนี่ยเราจะออกมาทางกลางเลนนะครับขับทับเส้นหน่อยเพราะว่า
ขนาดของเลนบริเวณเนี้ยมันแคบนะครับถ้าเป็นช่วงที่มีหินมีอะไรอยู่ด้วยนี่ก็อาจจะไปเหยียบหินได้นะแค่ทดสอบให้ดูนะครับคร่าวๆก็ขับเข้าโค้งลงเขาได้ดีอยู่นะครับผมว่าถ้าเป็นช่วงถนนที่โล่งๆเนี่ยไม่ค่อยมีรถอะไรออกมาไม่มีรถอยู่ข้างหน้าเนี่ยโอเคเลยแต่ช่วงใช้งานในเมืองนะครับเวลามีรถเยอะๆจะชอบมีอาการที่แบบเบรกแบบว่าแรงๆหน่อยนะครับชะลอความเร็วลงมาถึงจุดเริ่มต้นแล้วนะครับแบตเตอรี่เนี่ยขึ้นมาเป็น 52% ก่อนขับลงมีอยู่ 47 นะครับก็ได้คืนมาอีก 5% แล้วก็ระยะทางที่เราขับไปทั้งหมดนะครับจากจุดเริ่มต้นขับขึ้นแล้วก็ขับลงทั้งหมด27 กิโลเมตรใช้ไฟไปทั้งสิ้นประมาณ 12% นะครับตอนที่เราขับจากเชียงใหม่มาถึงจุดนี้มีอยู่ 64 แล้วก็ตอนนี้แบตเหลืออยู่ 52% นะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดใช้งานออโต้ไพลอตดูนะครับเส้นทางโค้งแบบนี้จะเป็นยังไงบ้างนะยังเปิดใช้งานไม่ได้นะครับได้ละเมื่อกี้เราเหยียบเส้นนะครับก็เลยเตือนเซตความเร็วสัก60แล้วกันครับลองดูก่อนว่าจะสมูทหรือเปล่าเท้านี่รอไว้ที่เบรกเลยนะครับเพราะมันเป็นโค้งบางช่วงก็เป็นโค้งแบบหนักๆเลยนะเขาจะมีขึ้นมาเตือนนะครับระบบช่วยเลี้ยวโค้งทำงานอยู่แล้วก็ลดความเร็วลงมาให้เหมาะสมกับโค้งโอ้โหโอ้ย เสียวเหมือนกันนะครับถึงแม้เขาจะลดความเร็วให้นะอันนี้ผมแค่ลองดูนิดหน่อยแล้วก็ถนนมันเปียกอยู่อ่ะก็เลยกลัวว่ามันจะลื่นถลายนะครับเรียกว่าถ้าเป็นโค้งหนักๆแบบนี้ขับเองดีกว่าเพราะเรารู้จังหวะผ่อนก่อนเข้าโค้งแล้วก็เร่งออกนะครับอันนี้เวลาที่ผมขับเองนะครับแล้วเราเข้าโค้งสักประมาณไม่เกิน50กิโลเมตรต่อชั่วโมงมันจะรู้สึกว่าโอเคอยู่ถ้าผมลองใช้งานสักความเร็ว40ดูบ้างนะครับดูว่าเข้าโค้งจะเป็นไงนะคือพอเป็นช่วงเลนที่มันกว้างๆรถเขาจะพยายามอยู่กลางเลนเวลาที่เข้าโค้งนะครับตอนนี้ยังไม่มีรถตามหลังมาผมขอลองให้ดูก่อนละกันนะครับถ้าเป็นที่ความเร็วช้าๆเนี่ยอันนี้จะรู้สึกปลอดภัยอยู่นะครับแต่มันก็ช้าเกินนะถ้ามีรถตามหลังตอนนี้ยังไม่มีรถตามหลังนะครับให้เขาเข้าโค้งปึ๊บมีการกินเลนออกไปนิดนึงนะครับเมื่อกี้ช่วงเข้าโค้งถ้ามีการโอ้ย เขาเห็นรถสวนมาทั้งที่อยู่คนละเลนกันนะเมื่อกี้เบรกกระทันหันนะครับโอเคก็พอแค่นี้ก่อนนะครับลองให้ดูคร่าวๆนี่พอดีว่าไม่มีรถตามหลังมาเลยนะเนี่ยมองไปข้างหลังก็ยังไม่มีรถมาสักคันอีกประมาณ60กิโลเมตรจะถึงที่เชียงใหม่นะครับแล้วเย็นนี้เราก็เจอฝนอีกแล้วนะผมจะพูดถึงเรื่องที่ปัดน้ำฝนหน่อยนะครับที่เมื่อคืนก็มีพูดไปบ้างว่ามันเริ่มปกติดีแล้วนะไม่ได้ดีเลย์แต่วันนี้รู้สึกว่าจะเจออาการแล้วนะครับช่วงที่ฝนกำลังตกใหม่ๆเนี่ยที่ปัดน้ำฝนเขาทำงานค่อนข้างช้านะครับต้องรอให้เม็ดฝนเนี่ยเริ่มเยอะซะก่อนถึงตัวที่ปัดเนี่ยจะเริ่มปัดขึ้นมาแล้วก็อย่างเช่นตอนนี้นะบางทีเดี๋ยวเขาก็ปัดเร็วบางทีก็ปัดช้าซึ่งผมตั้งอัตโนมัติไว้นะครับแล้วก็สำหรับเวลาเราเรียกใช้งานที่ปัดน้ำฝนเนี่ยเราสามารถกดปุ่มบนพวงมาลัยด้านซ้ายได้เลยนะครับอันนี้ผมเปิดไฟให้ดูนะที่ปุ่มนี้เวลาที่เรากดปุ่มเนี่ยที่ปัดน้ำฝนจะทำงานขึ้นมานะครับนอกจากนั้นจะมีเมนูอยู่ตรงนี้เราสามารถเลือกได้ด้วยนะครับพอกดปุ๊บเขาจะมีปิดอัตโนมัติแล้วก็ระดับต่างๆเราสามารถเลือกเมนูต่างๆได้โดยการหมุนลูกกิ้งเลยนะครับระดับ1ระดับ2ระดับ3ถ้าต้องการเลือกอันไหนก็กดลงไปที่ลูกกิ้งอย่างเช่นผมตั้งให้เป็นอัตโนมัติไว้เหมือนเดิมแค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับไม่ต้องกดเข้าเมนูแล้วก็ไปหาไอตัวเมนูที่ปัดน้ำฝนเราแค่กดตรงนี้เมนูก็จะเด้งขึ้นมาได้เลยพอดีผมเปิดภาพจำลองไว้เป็นภาพใหญ่นะครับถ้าเราดึงมาให้ตรงนี้เล็กลงเวลาที่กดปัดน้ำฝนปุ๊บก็จะเป็นเมนูอยู่ตรงมุมด้านนี้นะครับแล้วก็ผมเซตปุ่มลูกกิ้งทางด้านซ้ายเนี่ยให้เป็นเปิดกล้องนะครับผมกดค้างไว้
จะเปิดกล้องขึ้นมานะครับกล้องหลังเราโดนน้ำมาเกาะนะครับทำให้มองไม่ค่อยเห็นแล้วก็กล้องด้านข้างเนี่ยชัดดีนะครับเวลาที่เราเปิดดูเวลาที่ฝนตกเลื่อนลงมาจะเป็นกล้องหน้านะกล้องหน้าเนี่ยมันอยู่ใกล้พื้นสักหน่อยนะครับก็จะมีน้ำกระเด็นขึ้นมาเกาะบ้างเหมือนกันตัวกล้องหน้าเขาสามารถกดให้ทำความสะอาดได้นะครับที่มุมซ้ายของภาพตรงนี้มันจะมีรูปเหมือนละอองน้ำเนี่ยเรากดปุ๊บเขาจะฉีดทำความสะอาดที่บริเวณหน้ากล้องนะแล้วมันก็ต้องรอนะครับคือเราต้องกดทำความสะอาดบริเวณที่เราขับความเร็วสูงหน่อยนะครับพอน้ำออกมาล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วปุ๊บลมก็จะพัดให้น้ำเนี่ยออกไปจากหน้าเลนนะครับถ้าเป็นที่ความเร็วต่ำเนี่ยพอเรากดให้น้ำล้างหน้าเลนเสร็จปุ๊บมันจะเป็นคราบน้ำเกาะอยู่ขับเส้นทางแบบนี้นะครับเวลาที่มืดๆเนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้มืดมากด้วยนะไฟสูงอัตโนมัติเขาทำงานขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็เป็น Matrix LED เขาจะหลบคันหน้านะแล้วก็ส่องไปทางด้านข้างทางนะครับอันนี้ผมให้ดูผ่านกล้องตรงกลางนี้เลยนะไม่ได้ติดกล้องด้านหน้านะครับเมื่อคืนก็มีถ่ายให้ดูแล้ววันนี้เรากำลังขับเส้นทางกลับจากเชียงดาวนะครับไปที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ขนาดว่าขับที่ความเร็วต่ำนะครับตัวไฟหน้าอัตโนมัติเขาก็ทำงานได้ดีนะเห็นไหมครับส่องไปทางป้ายทางด้านข้างนะครับให้เราเห็นป้ายได้ชัดพอเป็น Matrix LED เนี่ยทำให้ไฟเขาสามารถทำงานได้ถึงแม้ว่าจะมีรถอยู่ด้านหน้านะครับก็ถือว่าเป็นอีกข้อดีหนึ่งนะไม่งั้นจะต้องรอเวลาที่ไม่มีรถอยู่ด้านหน้าถนนมืดสนิทถึงระบบไฟสูงจะทำงานขึ้นมานะครับพอเป็นพวก Adaptive Light Matrix LED หรือว่า Pixel Light Digital Light พวกเนี้ยเวลาเดินทางต่างจังหวัดเส้นทางที่มืดๆเนี่ยทำให้ปลอดภัยยิ่งขึ้นนะครับเรามองเห็นทัศนวิสัยในตอนกลางคืนได้ชัดเจนดีสังเกตออกไปทางด้านข้างทางฝั่งนู้นไฟเขาก็ส่องออกไปนะครับกลับมาถึงที่ตัวเมืองเชียงใหม่แล้วนะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 25% ระยะทางที่เราขับไปทั้งหมดวันนี้316กิโลเมตรนะครับจากเชียงใหม่ไปดอยอ่างขางแล้วก็กลับมาเชียงใหม่ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 161.2 วัตต์เอาร์ต่อกิโลเมตรนะครับแล้วก็ระยะทางตรงนี้นะที่ผมบอกเมื่อเช้าก่อนที่เราจะเดินทางไปดอยอ่างขางเราชาร์จที่โรงแรมนะครับเมื่อคืนมาถึงแบตเตอรี่เหลือ 12% ชาร์จจนเต็ม 100% เสียตังค์ไปแค่350 บาทและถ้าเราวิ่งได้มากกว่า350กิโลเมตรเพราะว่าแบตเราเหลือตั้ง 25% นะครับแปลว่าเราเดินทางรอบๆเชียงใหม่เนี่ยตกกิโลเมตรละไม่ถึงบาทด้วยรถไฟฟ้า Tesla คันนี้นะครับแล้วก็ถ้าคืนนี้เราชาร์จให้เต็ม 100% พรุ่งนี้ขับกลับกรุงเทพถ้าขับไม่ได้เร็วมากนะ400กว่ากิโลเมตรเนี่ยทำได้แน่นอนนะครับก็ตกกิโลเมตรละไม่ถึงบาทเลยนะครับสำหรับการขับรถระยะทาง400กว่ากิโลเมตรก็ถือว่าประหยัดมากๆเลยนะครับถ้าเราเดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัดแล้วมีโรงแรมที่เขาคิดค่าชาร์จแบบไม่แพงอย่างนี้นะครับพามาลองชาร์จ Tesla Supercharger ที่ Big C เชียงใหม่นะครับอันนี้อยู่ใกล้ๆที่พักเราพอดีเนี่ยมาถึงโล่งๆเลยนะครับตอนนี้ฝนตกไม่มีใครมาชาร์จนะตำแหน่งที่ตั้งนะครับก็ติดกับถนนใหญ่เลยนะครับมาชาร์จไม่ยากหรือจะชาร์จก่อนเดินทางกลับกรุงเทพก็ได้นะครับแล้วก็ตรงนั้นก็มีสถานีชาร์จของ EV Station หรือเปล่าฝนตกแบบนี้แค่เราหยิบหัวชาร์จออกมากดนะครับเปิดออกมาแล้วเสียบปุ๊บรอแป๊บหนึ่งนะเปลี่ยนจากสีน้ำเงินแล้วก็เดี๋ยวจะเป็นสีเขียวนะครับเนี่ยแป๊บเดียวเราขึ้นไปรอชาร์จบนรถได้เลยนะครับหรือจะเข้าไปกินข้าวซื้อของในห้างรอก็ได้นะง่ายมากเลยนะการชาร์จ Tesla นี้นะครับ Tesla Supercharger ที่ Big C ตรงนี้เขามีไฟแสงสว่างให้นะครับก็บริเวณรอบๆจุดชาร์จเนี่ยก็สว่างดีเนี่ยตรงนี้ก็คือติดกับถนนซุปเปอร์ไฮเวย์เชียงใหม่เลยนะครับมีทั้งหมด6หัวชาร์จนี่ผมพาเดินดูนะครับที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับไอ้2ตู้เนี่ยมันจะเป็นตู้ power cabinet ตู้ละประมาณ350กิโลวัตต์นะครับกำลังไฟเนี่ยที่มีความพิเศษคือสำหรับ Tesla นะครับตัวตู้ power cabinet ของเขาเนี่ยมันสามารถแชร์กำลังไฟให้กันได้นะครับปกติเนี่ยที่เราบอกว่าเอา Tesla ไปชาร์จรับกำลังไฟได้250กิโลวัตต์
แต่ถ้ามีตู้ power cabinet อยู่แค่ตู้เดียวแล้วเขา connect อยู่กับ3หัวชาร์จนะครับถ้าทุกคันมาที่แบตเตอรี่ต่ำๆอย่างเช่น 5% จอดชาร์จ3คันพร้อมกันเนี่ยมันจะไม่สามารถชาร์จที่250กิโลวัตต์ได้พร้อมกันทุกคันนะครับเพราะว่าตัว power cabinet มันมีอยู่แค่ประมาณ350กิโลวัตต์อันนี้โดยประมาณนะครับแต่ถ้าสมมุติว่ามีตู้คาบิเนตอยู่2ตู้แบบนี้สำหรับทั้งหมด6หัวชาร์จนะครับอีกตู้หนึ่งมันสามารถแชร์มาให้กันได้นะครับแล้วก็จะทำให้เราสามารถชาร์จ3คัน250กิโลวัตต์พร้อมกันได้เราจอดชาร์จตรงนี้เดินไปนิดเดียวก็เข้าไปใน Big C แล้วนะครับจุดชาร์จตรงนี้ก็ถือว่าสะดวกเหมือนกันในอนาคตอย่างที่ผมเน้นย้ำไว้นะครับถ้ามีซูเปอร์ชาร์เจอร์ครอบคลุมทั่วไทยแล้วเนี่ยมันสะดวกมากเลยนะครับเวลาเราเดินทางต่างจังหวัดและยิ่งตอนนี้ในแผนที่ของตัวรถที่เรากดนำทางไปปลายทางเขาเลือกจุดชาร์จให้เราได้เลยก็ถือว่าสะดวกมากๆนะครับวันนี้เชงจะขับจากเชียงใหม่ไปลำปางนะคะก็ก่อนออกเดินทางเนี่ยแวะชาร์จกันที่ Tesla Supercharger เชียงใหม่นะคะอันนี้ตั้งอยู่ที่ Big C Extra เชียงใหม่ 2 ติดกับถนน Super Highway เชียงใหม่เลยก็ตอนนี้แบตเต็ม 100% แล้วค่ะพร้อมออกเดินทางไปกันค่ะถ่ายให้ดูอุณหภูมิในรถนะครับเมื่อกี้ระหว่างที่เราชาร์จรถไว้เนี่ยก็แวะเข้าไปกินข้าวใน Big C แล้วก็ตั้งให้ในรถนี้เปิดแอร์ทิ้งไว้นะครับอุณหภูมิกระจกหน้าที่ไม่ได้ติดฟิล์มนี้อยู่54องศาแล้วก็บริเวณด้านหน้าเนี่ยที่แสงส่องลงมาก็60กว่านะครับมาดูที่อุณหภูมิหลังคานี่อยู่ประมาณ50-60เลยนะครับถ้าเอามือแตะไว้ยังไม่ถึง5วินาทีเนี่ยร้อนมากเลยอุณหภูมิหลังคาโดยรวมอยู่ประมาณ50นะครับแล้วก็บริเวณด้านหลังนะดูในกล้องนี่ชัดเลยนะครับพื้นที่ที่ประมาณ10เซนที่เขาเว้นไว้เพื่อให้พวกสัญญาณต่างๆส่งผ่านออกไปได้อยู่ระหว่าง60องศาเทียบกับตรงที่เขาเคลือบสารกันความร้อนนะครับ57 56กับ62ต่างกันอยู่ประมาณ5องศาเลยนะครับสำหรับบริเวณที่ไม่ได้เคลือบสารซิลเวอร์มาก็พอเรามองผ่านกล้องนี้เห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่าสารที่เขาเคลือบมาเนี่ยมันก็ลดความร้อนได้จริงนะเนี่ยลดลงมา5องศานะครับเวลาที่จอดกลางแดดอย่างเงี้ยยังไงมันก็ร้อนแน่นอนถ้าเราใช้งานในเมืองเป็นหลักแนะนำให้ใช้พวกแผ่นปิดไว้เลยนะครับแต่ถ้าขับทางไกลเป็นส่วนใหญ่เดี๋ยวมันจะมีลมช่วยระบายอากาศนะครับตอนนี้ก็พร้อมออกเดินทางนะคะเชงปรับเรื่องของตำแหน่งเบาะพวงมาลัยกระจกมองข้างกระจกมองหลังเรียบร้อยแล้วสำหรับคันนี้เนี่ยคนตัวเล็กเนี่ยเขาก็ออกแบบมาให้เราสามารถนั่งอยู่ในโพสิชันที่โอเคแล้วก็ทัศนวิสัยดีนะคะเพราะตอนนี้เนี่ยความสูงของเบาะที่ปรับอยู่เนี่ยยังไม่ใช่สูงสุดนะยังปรับสูงขึ้นมาได้อีกนิดนึงและแถมยังปรับไปข้างหน้าได้อีกด้วยนะคะเรื่องของตำแหน่งพวงมาลัยเนี่ยส่วนตัวเนี่ยคิดว่าถ้าปรับลงมาต่ำกว่านี้ได้อีกนิดนึงเนี่ยก็จะช่วยนะสำหรับคนตัวเล็กเพราะตอนนี้ก็ไหลยกนิดหน่อยแต่เบื้องต้นตรงนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่เพราะว่าคันนี้เนี่ยก็สามารถปรับตำแหน่งพวงมาลัยทั้งเข้าออกแล้วก็ขึ้นลงได้นะคะสำหรับกระจกมองข้างนี่ไม่มีปัญหาเลยสามารถปรับในองศาที่เชงขับสะดวกนะคะเชงก็เป็นตัวแทนของคนสูงประมาณ150นิดๆนะคะแล้วก็กระจกมองหลังนี่ก็สามารถปรับในตำแหน่งที่พอดีได้ค่ะโอเคเดี๋ยวเราพร้อมแล้วเราออกเดินทางกันเลยดีกว่าความรู้สึกตอนแรกที่ขับนี่ก็รู้สึกว่ารถคันค่อนข้างใหญ่อยู่นะพออยู่ในช่วงเลี้ยวในลานจอดรถที่มีพื้นที่จำกัดนี่ก็จะรู้สึกว่าต้องระวังนิดนึงเพราะว่าเชงยังไม่ได้คุ้นชินกับขนาดของรถแล้วก็ระยะวงเลี้ยววัดค่าความดังเสียงภายในห้องโดยสารนะครับบนพื้นถนนคอนกรีตเชียงใหม่ซูเปอร์ไฮเวย์ที่ความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่าความดังเสียงก็จะอยู่60ต้นๆนะครับถ้าเป็นช่วงที่เป็นพื้นเรียบแต่ถ้าเวลาผ่านรอยต่อเนี่ยก็จะสูงขึ้นมาหน่อยที่เราเห็นตัวเลข64-65เพราะว่าเวลาวิ่งบนพื้นคอนกรีตเนี่ยเสียงมันจะดังกว่าถนนลาดยางนะครับยิ่งเวลาที่เราขับผ่านรอยต่อเสียงก็จะดังขึ้นมาอีกหน่อยเชงขับเส้นนี้ประจำนะคะก็คือเป็นถนนคอนกรีตเชียงใหม่ซูเปอร์ไฮเวย์สำหรับคันนี้เนี่ยก็รู้สึกว่าเสียงจากภายนอกที่ดังเข้ามาในห้องโดยสารเนี่ยค่อนข้างน้อยนะคะคันนี้นี่ถือว่าค่อนข้างเงียบเลยเรื่องของการเสียงจากภายนอกเข้ามาเนี่ยดีอย่างที่เขาเคลมเลยนะคะก็เสียงลมจากด้านข้างแล้วก็เสียงจากพื้นถนนเนี่ยถ
ถือว่าค่อนข้างน้อย มาแวะซื้อน้ำนะครับ ตอนนี้เชงเขากำลังเข้าจอดนะแล้วก็เปิดดูกล้องด้านหน้านะครับนี่เวลามีกล้องด้านหน้าเพิ่มเข้ามาเนี่ยทำให้เรากะระยะได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับ เห็นความห่างจากวัตถุด้านหน้า เดี๋ยวเราจะถอยออกจากที่จอดรถนะคะเพื่อออกเดินทางต่อ เมื่อกี้มีรถวิ่งมาด้านหลังนะครับ บนกล้องหลังเนี่ยเป็นสีแดงขึ้นมาให้เราเห็นเลยนะครับดีนะแล้วก็อันนี้นะคะก็จะเห็นว่ารถเนี่ยเขาคิดว่าเราน่าจะต้องถอยหลังแน่ๆนะเพราะว่าด้านหน้าเนี่ยมีสิ่งกีดขวางเพราะตรงนี้ก็คือไม่ต้องสวายที่บริเวณเกียร์เลยนะคะแค่กดคันเร่งก็ถอยออกได้เลยมีคนเดินมานะครับมีเสียงเตือนแล้วก็ขึ้นเป็นสีแดงๆภาพตรงนี้จะเป็น Tesla Vision นะครับเขาจะจำลองรอบๆแล้วก็เห็นไหมครับระหว่างที่เชงถอยอยู่เนี่ยเขามีบอกว่าเหยียบปุ๊บเมื่อกี้ถ้าเชงไม่สไลด์ไปหน้าก่อนนะมันก็จะเปลี่ยนเกียร์เดินหน้าให้นะครับก็ทำได้ทั้ง2แบบแต่เท่าที่เราได้ลองใช้งานมานะครับบางครั้งเนี่ยเขาก็เปลี่ยนให้ยังไม่ทันใจนะเราต้องเปลี่ยนเองตัวระบบออโต้ชิฟท์ที่เขาจะคอยคาดการณ์ให้ว่าระหว่างที่เราจะถอยเข้าจอดเนี่ยพอเราเหยียบเบรกแล้วก็หมุนพวงมาลัยเขาก็อาจจะเปลี่ยนจากถอยหลังเป็นเดินหน้าเพื่อให้เราขยับรถไปมาสำหรับเข้าถอยจอดนะครับค่าคาร์บอนไดออกไซด์ภายในห้องโดยสารเนี่ยอยู่แค่600 ppm นะครับประมาณ500ถึง600ใน Tesla Model Y เนี่ยเขาจะมี HEPA filter ให้มาด้วยนะครับระหว่างที่ผมกดให้รับอากาศจากภายนอกเข้ามาเนี่ยไม่มีกลิ่นจากภายนอกเข้ามารบกวนเลยนะครับตั้งแต่ขับจากกรุงเทพมาเชียงใหม่ไปดอยอ่างขางเมื่อวานระหว่างขับไปดอยอ่างขางเนี่ยมีขับตามรถบรรทุกนะครับแล้วก็มีควันออกมาเยอะๆนะครับควันดำกลิ่นถ้อยเสียเนี่ยไม่เข้ามาในห้องโดยสารเลยนะครับถือว่าตัวฟิลเตอร์เขาเนี่ยกรองอากาศได้ดีมากเลยนะผมจะกดให้ดูที่สัญลักษณ์ตรงนี้นะครับตอนเนี้ยถ้าเลือกเป็นแบบนี้สีเทาเนี่ยคือรับอากาศจากภายนอกเข้ามานะครับแต่ถ้าเราเลือกให้เป็นสีฟ้าแบบนี้คืออากาศหมุนเวียนภายในห้องโดยสารถ้าเราตั้งเป็นแบบนี้ไว้นานๆเนี่ยเวลาที่เราหายใจออกมาค่าคาร์บอนไดออกไซด์ภายในห้องโดยสารมันจะเยอะขึ้นนะครับพอมันเยอะขึ้นไประดับ 2-3 พันเนี่ยเราขับรถนานๆจะทำให้ง่วงนอนได้หรืออีกโหมดนึงก็จะมีอัตโนมัตินะครับอัตโนมัติเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเลือกให้เราว่ารับอากาศจากภายนอกเข้ามาหรือว่าอากาศหมุนเวียนภายในแต่เท่าที่ผมลองใช้งานมาเนี่ยเลือกเป็นรับอากาศภายนอกเข้ามาคาร์บอนไดออกไซด์ภายในห้องโดยสารไม่เยอะแล้วก็ไม่มีกลิ่นภายนอกเข้ามารบกวนด้วยนะครับรวมถึงค่า PM 2.5 ภายในรถอยู่แค่1เองนะครับฟิลเตอร์ HEPA ที่เขาให้มาเนี่ยกรองทั้งกลิ่นทั้งฝุ่นได้ดีมากเลยนะครับไม่มีกลิ่นจากภายนอกเข้ามารบกวนเลยนะแล้วก็ค่าคาร์บอนไดออกไซด์มีอยู่แค่ 5-600 เอง 5-600 นี่ค่อนข้างต่ำเลยนะเหมือนกับอยู่ภายนอกพื้นที่เปิดเลยนะใช่เหมือนอยู่นอกรถนะครับคือบางคันเนี่ยถ้าเรากดรับอากาศจากภายนอกเข้ามาแล้วเขาไม่มีฟิลเตอร์กรองในเรื่องกลิ่นนะครับมันจะทำให้เราไม่สามารถเปิดอย่างนี้ได้นานๆนะเพราะว่ามันจะมีทั้งกลิ่นภายนอกที่เราขับผ่านเข้ามากินถ้อยเสียรถคันด้านหน้านะครับแต่คันนี้ถือว่าดีจริงนะครับเปิดใช้งานตลอดเวลาเลยไม่มีกลิ่นภายนอกเข้ามารบกวนนะใช่กองกลิ่นดีมากให้ดูภาพจำลองที่หน้าจอกลางของ Tesla นะครับเราสามารถเลือกให้มันเป็นภาพใหญ่ได้ตรงนี้แล้วก็เวลาที่เรากำลังจะขับแซงนะครับช่วงที่เป็นblind spot เนี่ยก็จะเป็นสีแดงนะแล้วก็เมื่อกี้จะมีไฟสีแดงๆด้านข้างติดขึ้นมาที่ตำแหน่งนี้ด้วยนะครับก็คือ blind spot โชว์ที่ตำแหน่งนี้นี่ขนาดว่าเราขับอยู่เลนนี้นะเลนซ้ายแล้วก็เลนที่สวนมาอยู่ไกลๆนะครับเขาเห็นรถไปได้ไกลถึงฝั่งตรงข้ามนู่นเลยนะครับที่จำลองให้เราดูตรงนี้แล้วก็เราสามารถเห็นรถทางด้านหลังได้ด้วยนะครับที่กำลังตามมาไกลๆนู่นภาพจำลองตรงนี้นะครับช่วงที่ขับกลางคืนมืดๆเนี่ยก็ช่วยให้เราสามารถมองเห็นรถที่อยู่ไกลๆได้ด้วยนะครับแล้วก็ภาพเขาเนี่ยละเอียดมากเลยนะซูมดูได้ด้วยนะครับระหว่างที่เราขับอยู่เนี่ยต้องให้คนผู้โดยสารนะครับเป็นคนซูมภาพสวยมากเนี่ยเหมือนเล่นเกมอยู่เลยนะครับเรื่องของการเข้าโค้งนะคะรู้สึกว่าถ้าเซตน้ำหนักพวงมาลัยเนี่ยเป็นตรงกลางอะเรียกน้ำหนักเท่าไหร่นะมาตรฐานเนี่ยสำหรับเชงนี่กำลังดีเลยค่ะเวลาที่ขึ้นเขาลงเขาแล้วก็เข้าโค้งให้ความรู้สึก
ที่มั่นใจนะ ตอนแรกที่เชงขับนะครับเซ็ตพวงมาลัยไว้เบาเชงเขาบอกรู้สึกว่ามันหนักไปนะก็เลยให้ขับแบบเบามาดูก่อนอันนั้นคือตอนที่ยังขับอยู่ในเมืองขับทางลาดปกติรู้สึกว่าน้ำหนักพวงมาลัยแบบเบาของเขาเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างหนักเมื่อเทียบกับโหมดของรถคันอื่นนะแต่พอมาขับขึ้นเขาลงเขาเข้าโค้งเนี่ยปรับมาเป็นน้ำหนักมาตรฐานเนี่ยโอเคกำลังดีแล้วก็ตอนนี้รีเจนโหมดนี้ใช้เป็นลดลงนะคะยังไม่ได้ใช้เป็นมาตรฐานด้วยแต่ว่าถ้าเป็นตัว driving mode นี่จะใช้เป็นมาตรฐานนี่นะครับได้เห็น blind spot อีกครั้งหนึ่งเมื่อกี้คือเชงเขาขับเบาๆนะครับเวลาที่เข้าโค้งก็เลยไม่ได้รู้สึกว่ามันมีอาการโยนหรืออะไรมากก็ค่อยๆเลี้ยงคันเร่งไปเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนตัวลดความเร็วเป็นมาตรฐานดูโอเคอันนี้ก็จะรู้สึกมากกว่าใช่ไหมเวลาที่ถอยเท้าจากคันเร่งใช่มันก็รู้สึกเหมือนว่ากดเบรกแต่ที่ขับบนดอยขุนตาลมาเมื่อกี้เนี่ยใช้เป็นโหมดลดลงนะคะก็โอเคอยู่นะคือไม่ได้ต้องแตะเบรกเลยใช้สะดวกครับตัว One Pedal Drive เนี่ยผมเห็นหลายคนติดใจนะอยากได้ One Pedal Drive พอเริ่มใช้สะดวกแล้วมันแทบจะไม่ต้องย้ายเท้าไปมาเลยนะครับสำหรับคนที่ใช้มาสักพักแล้วเริ่มคุ้นชินเนี่ยก็จะชอบนะคะแต่วันแรกที่ได้มาใช้ One Pedal Drive เนี่ยจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเดี๋ยวมันฝืนธรรมชาติฝืนเราไม่ชินกับเรื่อง One Pedal Drive สำหรับเชงนะเชงคิดว่าถ้าใครยังไม่เคยใช้ One Pedal Drive มาก่อนเนี่ยแล้วเลือกเป็นแบบลดลงเนี่ยก็ปรับตัวได้ไม่ยากนะมันไม่แรงมากแต่ก่อนมันจะไม่มีให้ปรับลดลงนะครับในคันนี้มีเพิ่มเข้ามาแล้วจะมีบางจังหวะนะคะที่ช่วงที่ถนนเนี่ยเขาเป็นคลื่นเนี่ยแล้วเราวิ่งด้วยความเร็วประมาณ90ถึง110กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยมันจะมีอาการยวบนิดนึงนะคะครับแล้วเราบรรทุกน้ำหนักมา200กิโลที่ด้านหลังด้วยนะครับถ้าผ่านตรงที่เป็นบริเวณคลื่นเนี่ยจะรู้สึกได้เลยนะว่ารถมันจะยุบลงไปแล้วก็คืนกลับมาเพราะว่าเขาเซตมาให้มันนุ่มขึ้นนะถ้าเทียบกับโมเดล Y Long Range รุ่นก่อนอันนั้นอ่ะมันจะไม่มีอาการนี้แต่ว่าข้างในเนี่ยจะแข็งมากเลยนะครับมันจะแข็งแบบกระชับนะคะตึงตังนิดหน่อยแต่ว่าคันนี้เนี่ยเวลาที่ขับอยู่ในเมืองแล้วรถติดๆเนี่ยรู้สึกว่าช่วงล่างก็ค่อนข้างแข็งอยู่นะใช่ครับถ้าขับช้าๆในเมืองผ่านพวกหลุมพวกฝาท่อนี้ก็ยังรู้สึกว่ามันแข็งอยู่แต่ก็นุ่มกว่ารุ่นก่อนแล้วนะครับทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่ารถคันก่อนหน้านี้เราใช้อะไรมาก่อนด้วยแหละแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนสมมุติว่าเปลี่ยนจากโมเดล Y ตัวเก่ามาเป็นตัวใหม่แล้วชอบให้มันแบบนุ่มขึ้นสักหน่อยเนี่ยก็จะชอบตัวนี้นะครับใช่แต่ถ้าบางคนที่ชอบขับรถที่แบบว่าเฟิร์มแข็งๆหน่อยเนี่ยมาขับก็อาจจะรู้สึกว่ามันนุ่มไปหรือเปล่าก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับคือคันนี้เนี่ยช่วงวิ่งในเมืองรถติดเนี่ยจะรู้สึกว่าค่อนข้างไปทางแข็งนะคะแข็งกระชับแต่ถ้าวิ่งทางไกลเนี่ยรู้สึกว่ามันนุ่มกระชับกำลังดีคนละฟีลลิ่งเลยเรื่องของแอร์วันนี้เราขับแบบแดดเลยนะอุณหภูมิภายนอกตอนนี้34องศานะครับเวลาที่เราขับทางไกลเนี่ยแอร์เย็นดีนะครับตั้ง20แล้วก็แอร์เป่าออกมาโหมดเบาะเย็นเนี่ยช่วยได้เยอะเลยนะครับนั่งอยู่นี่ก็เย็นสบายดีนะรถไม่ได้ติดฟิล์มด้วยนะครับนี่ขนาดว่าไม่ติดฟิล์มก็ถือว่าแอร์ทำงานได้เย็นดีในส่วนของหลังคานะครับก็ถือว่าอุ่นๆนะผมคิดว่าตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณ30กว่าองศาเพราะว่าผมเอามือแตะค้างไว้ได้แล้วก่อนหน้านี้ที่ผมถ่ายให้ดูนะ60กว่านี่เราไม่สามารถเอามือแตะไว้ได้เกิน5วินาทีนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายอุณหภูมิหลังคาให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ก็ถ้าเป็นคนนั่งหลังเนี่ยแล้วเจอแดดอย่างนี้นะครับถึงจะไม่ร้อนมากแต่อาจจะแสงจ้าเข้าตานะครับเวลาที่นั่งแดดแรงๆแบบนี้ก็เดี๋ยวบ่ายวันนี้เดี๋ยวเชงไปลองนั่งให้นะคะส่วนตอนนี้เนี่ยหลังจากที่ขับมาสักพักเนี่ยไอร้อนที่ลงมาที่ศีรษะเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างน้อยลงแล้วแต่ช่วงแรกสัก20นาทีแรกเนี่ยสัมผัสได้เลยนะว่าแบบหัวมันร้อนเพราะว่าไอความร้อนที่สะสมในรถเนี่ยมันลงมาที่ศีรษะโดยตรงคราวนี้มาดูอุณหภูมิภายในห้องโดยสารระหว่างที่เราขับรถอยู่นะครับ
ดูอุณหภูมิที่ออกมาจากช่องแอร์อยู่ประมาณ10 กว่าองศาพอดูผ่านกล้องเนี่ยเราจะเห็นเลยนะครับว่าแอร์ออกมาจากบริเวณไหนบ้างแล้วก็อุณหภูมิด้านหน้านะครับบริเวณกระจกอยู่40 กว่าองศาคอนโซลด้านหน้าเหลืออยู่ประมาณ50นะครับจากตอนแรก70 กว่าองศาแล้วก็ดูที่อุณหภูมิกระจกหลังคานะครับเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ30 กว่าร้อนสุดก็บริเวณขอบนี้40ก็จับได้นะจากตอนแรกที่ถ่ายให้ดูขึ้นไปประมาณ60นะครับ50-60อุณหภูมิหลังคานะครับอย่างที่ผมแจ้งไปนะเวลาที่เราขับรถทางไกลเนี่ยมันจะไม่ร้อนเพราะมันมีลมมาระบายอากาศนะครับอุณหภูมิที่แตกต่างกันอยู่ระหว่างพื้นที่ที่มีเคลือบสารซิลเวอร์กับบริเวณที่ไม่ได้เคลือบนะครับเวลาที่เราขับรถอยู่เนี่ยอุณหภูมิต่างกันเล็กน้อยนะครับไม่ถึง5 องศามาลองนั่งเบาะหลังกันบ้างนะคะ ตัวเบาะเนี่ยทำมาแบบให้นั่งแล้วรู้สึกว่ามีความนุ่มเฟิร์มนะคะแล้วก็ตำแหน่งของที่วางแขนเนี่ยก็กำลังดีนะเนี่ยเห็นไหมคะว่าวางแล้วโอเคเลยตรงนี้มันจะเป็นแบบทำมาเป็นแบบโค้งมนนะคะก็รับกับการวางมือแบบที่วางแก้วน้ำเนี่ยวางได้2 อันนะคะแล้วยังเหลือที่ให้ทั้ง2 ฝั่งเนี่ยวางมือได้แล้วก็ตัวเบาะนะคะสามารถปรับเอนได้เป็นระบบไฟฟ้านะคะตัวปุ่มในการปรับเบาะเนี่ยจะอยู่ที่ทางด้านขอบของเบาะนะคะจะเป็น2 ปุ่มก็คือให้เอนกลับขึ้นมากับเอนลงไปอันนี้ปรับวิธีแรกวิธีที่2ก็คือปรับที่หน้าจอได้นะคะเดี๋ยวเราลองปรับแบบแรกก่อนนะคะอันนี้ก็คือตอนนี้เชงปรับเบาะมาแบบที่ตั้งมากที่สุดแล้วนะคะเดี๋ยวลองเอนลงไปเฮ้ยก็เอนได้พอสมควรเลยนะเบาะนี้จะเป็น60-40นะคะจะเห็นว่าตอนนี้เชงกดเนี่ยก็คือ 60% นะเบาะนี้กับเบาะเนี้ยปรับไปด้วยกันแล้วถ้าเราจะปรับจากตรงนี้นะคะก็สามารถที่จะปรับได้ลองนั่งดูนะคะรู้สึกว่าการจัดตำแหน่งของเบาะเนี่ยกำลังดีสำหรับคนตัวเล็กแบบเชงเนี่ยก็จะเห็นว่าเท้าเนี่ยสามารถที่จะเหยียบบนพื้นได้พอดีนะคะเพราะฉะนั้นนั่งทางไกลเนี่ยก็จะไม่เท้าไม่ลอยไม่ปวดเมื่อยจากการที่เท้าลอยนะแล้วก็ตัว headrest เนี่ยคันนี้ก็ชอบอยู่นะคะเนี่ยจากที่นั่งเนี่ยมันก็ไม่ได้ดันศีรษะไปข้างหน้ามากจนเกินไปก็คือนั่งแล้วรู้สึกว่าสบายนะคะไม่ได้ปวดเกร็งที่คอแล้วตัว headrest เนี่ยก็สามารถที่จะปรับระดับได้ด้วยนะคะก็ยกขึ้นมาอย่างนี้นะคะแล้วก็หลังจากนั้นถ้าต้องการปรับสูงมากกว่านี้เนี่ยปุ่มก็จะอยู่ทางด้านนี้นะคะก็สามารถที่จะกดแล้วก็ดันขึ้นลงได้นะคะเรื่องของเบาะเนี่ยสามารถที่จะกดพับเบาะนะคะได้จากที่นั่งตรงนี้เลยนะเพราะว่าถ้าดูต้นคลิปเนี่ยจะเห็นว่าปุ่มพับเบาะมีด้านหลังแต่ถ้าเรามาด้านหน้าต้องการกดพับเนี่ยก็สามารถทำได้ที่หน้าจอนะคะก็เดี๋ยวจะลองพับเบาะฝั่งนี้ให้ดูเมื่อกี้จะเห็นว่าตอนที่พับลงมาเนี่ยสายซีทเบลต์เนี่ยมันไม่ได้เป็นอุปสรรคในการพับเบาะด้วยนะคะเพราะว่าตำแหน่งของสายซีทเบลต์เนี่ยมันจะอยู่ที่บริเวณเสาตรงนี้ซึ่งบางคันมันจะอยู่ด้านหลังนะเวลาสายซีทเบลต์มันจะมาพาดโดนบริเวณเบาะแต่คันนี้แก้ปัญหาเรื่องนี้แล้วด้วยนะคะแล้วก็สามารถที่จะกางกลับไปจากตรงนี้ได้เลยส่วนเบาะที่เชงนั่งอยู่เนี่ยปุ่มคำว่าพับเนี่ยจะเป็นสีเทานะคะก็คือเขารู้ว่ามีคนนั่งอยู่นะคะเขาจะไม่ให้พับกดไม่ได้นะคะแล้วก็อีกฟังก์ชันหนึ่งที่ชอบมากนะคะก็คือสามารถที่จะปรับเลื่อนเบาะด้านหน้านะคะตรงผู้โดยสารด้านหน้าเนี่ยจากที่หน้าจอได้เลยนะคะอันนี้อย่างเช่นกรณีขับรถนะคะแล้วก็เรานั่งอยู่ข้างหลังด้านหน้าเนี่ยไม่ได้มีคนนั่งนะคะก็สามารถที่จะปรับเลื่อนไปข้างหน้าเพื่อให้เรามีพื้นที่บริเวณเล็กรูมเนี่ยเพิ่มขึ้นได้อันนี้สะดวกมากเลยแล้วก็จะเห็นว่าตัวเบาะเนี่ยมีสัญลักษณ์ตัวนี้ด้วยนะอันนี้ก็คือเบาะอุ่นนะคะในไทยเราอาจจะไม่ได้ใช้กันบ่อยนะเพราะว่าอากาศบ้านเราค่อนข้างร้อนแต่ถ้าในสภาวะอากาศที่หนาวนะคะแล้วก็ต้องการให้เบาะเนี่ยทำความอุ่นก็สามารถกดได้เลยเลือกได้ถึง3ระดับหน้าจอตรงนี้นะคะอีกจุดหนึ่งที่ชอบมากเลยเนี่ยก็คือรวมทุกอย่างที่เราอยากรู้ไว้แล้วนะคะตอนนี้กี่โมงอุณหภูมิข้างนอกเท่าไหร่รวมไปถึงถ้าคนขับนะคะเขาเซตหน้าจอว่าจุดหมายปลายทางอยู่ที่ไหนเนี่ยเขามีบอกด้วยเลยนะคะอย่างตอนนี้ก๊อฟเนี่ยกดไว้ว่าต้องการไปที่ซุปเปอร์ชาร์เจอร์กำแพงเพชรนะคะเขามีรายละเอียดบอกให้ด้วยนะคะว่าระยะทางเนี่ยห่างออกไปอีก3ชั่วโมงกว่าแล้วก็น่าจะถึงช่วง5:37 นาทีหน้าจอขนาด8นิ้วนะคะไม่ได้ทำแค่เรื่องของการปรับเบาะปรับแอร์แต่เป็นเอนเตอร์เทนเมนต์ด้วยนะคะตรงนี้เราก็จะเห็นว่าปรับเรื่องของแรงลมได้นะ2ระดับ
คือต้องบอกว่าแรงลมเนี้ยมันก็จะสอดคล้องกับมาระดับแรงลมที่เราเซตที่ตัวหน้าจอหลักที่ด้านหน้าด้วย แต่ว่าตรงนี้เราก็ยังสามารถที่จะปรับเองนะคะเป็น2ระดับได้ด้วยนะคะตำแหน่งของลมนะกดที่รูปพัดลมจะปรับด้วยมือแบบนี้นะคะหรือว่าจะเลือกเป็นพรีเซตของเขานะคะก็คืออันนี้ปรับให้ลมเนี่ยพัดไปที่ด้านบนนะคะหรือองศาเนี่ยปรับลงมาให้โดนที่บริเวณตัวเราปิดก็ได้นะคะถัดมานะคะนี่เรื่องเบาะที่เราดูไปสามารถดู Entertainment ได้นะคะซึ่งตรงนี้นะคะก็จะมีทั้ง Twitch Netflix YouTube แล้วก็ Tesla Tutorial กันต่อมามีเกมด้วยนะคะอันนี้เผื่อเด็กๆนั่งเล่นกันด้านหลังหรือว่าเพื่อนๆนะคะที่นั่งรถไปด้วยกันสุดท้ายก็เป็นเรื่องของ Setting นะคะแล้วก็ลำโพงตรงนี้ก็มาปรับเรื่องของความสว่างหน้าจอได้นะคะหรือให้ซิงก์กันก็ได้เช่นเดียวกันตรงนี้เราปรับไปสัก50แบบที่เขาปรับเมื่อกี้ก็กำลังดีนะคะมีโหมดทำความสะอาดอันนี้คือโหมดทำความสะอาดหน้าจอนะคะเพื่อที่ว่าอะไรเพื่อที่ถ้าอยู่ในโหมดนี้เวลาเราเอาผ้ามาเช็ดเนี่ยหน้าจอมันก็จะไม่กลายเป็นว่าเรากดไปไหนนู่นนี่นั่นนะคะเพราะว่าอยู่ในโหมดทำความสะอาดเรียบร้อยก็เช็ดหน้าจอได้เลยเวลาออกจากโหมดนี้ก็จะต้องกดค้างนะคะถัดลงมาจากหน้าจอนะคะก็คือช่องแอร์ขนาดใหญ่คือต้องบอกเลยว่าถ้าด้านหน้าเนี่ยเปิดพัดลมเบอร์แรงเนี่ยด้านหลังเนี่ยแอร์แรงดีมากๆเลยนะคะก็คือลมแอร์เนี่ยแรงเลยแหละเมื่อกี้ตอนที่เข้ามานั่งเนี่ยบอกก๊อฟถ้าเธอปรับเบอร์พัดลมไว้ค่อนข้างแรงที่ด้านหน้านี่ด้านหลังนี่คือแอร์ฉ่ำแบบว่าแรงมากเลยแล้วก็ตรงนี้นะคะมีช่อง USB-C มาให้2ช่องอันนี้ชอบเลยนะคะเพราะว่าเวลานั่งด้านหลังเนี่ยทุกคนก็มีโทรศัพท์นะบางทีต้องการเสียบชาร์จพร้อมกันก็ทำได้นะคะให้มาแล้ว2ช่องคันนี้เนี่ยจะเห็นว่าตำแหน่งแอร์เนี่ยจะอยู่เฉพาะตรงกลางนะคะจะไม่ได้มีบริเวณเสา B แต่ว่าแรงลมที่ออกมาถือว่าแรงเลยแหละเลยคิดว่าเพียงพอนะเดี๋ยวยังไงวันนี้จะลองนั่งด้านหลังให้ดูนะคะอย่างน้อยชั่วโมงถึง2ชั่วโมงอากาศข้างนอก42องศาแล้วนะคะตอนนี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้น่าจะพอรู้แหละว่ามาแบบรถแบบที่ไม่มีฟิล์มนั่งอยู่ด้านหลังอาศัยแต่แอร์ของรถเนี่ยนั่งแล้วร้อนไหมเป็นยังไงเดี๋ยวผมให้ดูปุ่มที่เอาไว้สำหรับปรับเบาะนะครับที่ฝั่งเชงบอกเมื่อกี้ถ้าเรากดแค่เบาๆเนี่ยมันจะเป็นการปรับองศาเลื่อนขึ้นเลื่อนลงแต่ถ้าเรากดลงไปลึกๆมันจะเป็นการพับเบาะเดี๋ยวผมจะลองกดพับเบาะแล้วมีคนมาขวางพอดีเขาจะชนแล้วก็เด้งกลับไปหยุดนะครับก็มีระบบป้องกันไว้ด้วยนะก็ถือว่าสะดวกดีนะครับเบาะที่เป็นระบบไฟฟ้าแล้วก็เราสามารถกดพับได้จากด้านหลังเวลาเอาของขึ้นไม่ต้องเดินวนมาทางด้านข้างรถก็จริงๆแอร์จะบอกว่ามีช่องเดียวก็ไม่ถูกนะมันมีช่องที่อยู่ข้างใต้เบาะด้วยนะก็จะเป็นแอร์เป่าเท้านะส่วนใหญ่ก็จะมีแอร์เป่าเท้าให้มากันสำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะครับก็คือมีทั้งตรงนี้นะช่องแอร์กลางแล้วก็ช่องแอร์ตรงใต้เบาะผู้โดยสารด้านหน้ากับเบาะคนขับด้านหน้าปูนที่เราบรรทุกมานี่ก็เย็นสบายเพราะมีแอร์เป่าให้ด้วยใช่เพราะจะบอกว่าแรงลมที่ออกมาเนี่ยมันค่อนข้างแรงเลยนะวัดเสียงภายในห้องโดยสารบริเวณทางลาดยางนะครับเสียงที่เข้ามานี่ก็จะอยู่ประมาณ60ต้นๆนะครับสำหรับค่าเสียงภายในห้องโดยสารเนี่ยถ้าอยู่ประมาณ60หรือต่ำกว่า60ลงไปนี่คือห้องโดยสารถือว่าเงียบดีนะครับแต่ถ้าขึ้นไปสักประมาณ64 65ขึ้นไปอันนั้นถือว่าเริ่มมีเสียงดังเข้ามานะครับระหว่างที่ผมกดนำทางให้ไป Tesla Supercharger ที่กำแพงเพชรนะครับตอนนี้เขาบอกว่าไปถึงแบตเตอรี่จะเหลือ 2% นะอาจจะเพราะว่าขับขึ้นเขาอยู่ด้วยแล้วก็บนหน้าจอมีเตือนขึ้นมาด้วยนะครับเป็นแถบสีเหลืองๆว่าให้ขับความเร็วต่ำกว่า95กิโลเมตรต่อชั่วโมงจะได้ไปถึงจุดหมายแล้วแบตเตอรี่เหลือมากกว่า 4% นะครับระบบเขาก็มีคอยแจ้งบอกเราด้วยนะว่าจะทำยังไงให้ไปถึงปลายทางแล้วแบตยังไม่หมดนะครับสำหรับระบบนำทางเนี่ยที่เขาคอยหาซุปเปอร์ชาร์เจอร์ให้ผมว่ามันเป็นระบบที่สะดวกมากเลยนะครับประกอบกับการใช้ Tesla Supercharge ที่มันง่ายมากเนี่ยตอนนี้หลายคนอาจจะบอกว่าอย่างเช่นที่ผมกำลังไปวันนี้คือซุปเปอร์ชาร์เจอร์กำแพงเพชรที่จะต้องเสียเวลาเลี้ยวเข้าไปแล้วก็ชาร์จแล้วก็ขับกลับออกมาสู้ไปแวะชาร์จจุดอื่นก่อนเนี่ยมันก็ไม่เสียเวลาเข้าออกนะครับแต่อันนี้ผมทำให้ดูนะสำหรับความสะดวกในการใช้งานในอนาคตเนี่ยจุดชาร์จมันต้องเยอะกว่านี้แน่นอนนะครับแล้วก็น่าจะเป็นจุดที่สะดวกในการใช้งานซุปเปอร์ชาร์จแห่งแรกในไทยเนี่ยเปิดเมื่อเดือนกุมภาปี 2566 นะครับที่เซ็นทรัลเวิลด์
ตอนนี้ผ่านมาแล้วประมาณ2 ปีครึ่งมีทั้งหมด28แห่งแล้วนะครับแล้วก็ที่ผมบอกว่าภายในปีนี้เราจะมีซุปเปอร์ชาร์จเพิ่มอีก10แห่งรวมกันก็เป็น38แห่งละผ่านมา 2-3 ปีนะครับคำนวณคร่าวๆก็ได้ปีหนึ่งเนี่ยเขาจะได้จุดชาร์จเพิ่มขึ้นมาประมาณสัก10-15 จุดนะครับในอนาคตเนี่ยมันก็จะครอบคลุมไปเรื่อยๆนะแล้วผมก็เลยได้ลองใช้งานให้ดูเนี่ยว่ามันสะดวกขนาดไหนนะครับเพราะว่าซุปเปอร์ชาร์เจอร์เนี่ยมันเป็นจุดที่ทำให้การใช้รถไฟฟ้าเนี่ยสะดวกจริงๆนะครับเสียดายว่าในไทยเนี่ยในตอนแรกเริ่มเขาวางจุดซุปเปอร์ชาร์จไว้ยังไม่ค่อยถูกตำแหน่งเลยทำให้ยังไม่เห็นจุดเด่นตรงนี้นะครับแล้วก็คราวเนี่ยที่ผมได้มารีวิวโมเดล Y คันนี้ระบบนำทางเขาสามารถใช้งานคู่กับซุปเปอร์ชาร์เจอร์ได้เรียบร้อยแล้วมันเลยเป็นอะไรที่ใช้งานและสะดวกมากเลยนะครับอย่างเช่นผมกดนำทางต้องการจะไปภูเก็ตวันเนี้ยเขาก็จะเลือกจุดชาร์จแต่ละจุดให้เราได้เลยเดี๋ยวผมลองกดสิ้นสุดดูที่ตรงนี้นะครับแล้วผมหาซุปเปอร์ชาร์จผมจะกดนำทางไปนู่นเลยนะครับทางใต้เลยไปชุมพรนี่นะครับแล้วก็กดนำทางรอให้ระบบคำนวณสักแป๊บหนึ่งนะครับเขาเลือกจุดแวะชาร์จให้ครบเลยเท่ากับว่าเราขับอย่างเดียวแล้วก็คอยดูนะครับว่าแบตเราจะไม่เหลือน้อยจนเกินไปนะที่เขามีบอกเราด้วยเนี่ยว่าควรขับความเร็วสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็ระหว่างที่ขับไปเนี่ยก็มีบอกนะครับว่าจุดชาร์จเนี่ยว่างอยู่กี่หัวชาร์จคือไม่ต้องเปิดแอปขึ้นมาดูเลยนะครับถ้าเวลาเราใช้งานยี่ห้ออื่นๆเราก็ต้องเปิดมาดูแล้วเฮ้ยที่กำลังจะไปถึงเนี่ยมีรถชาร์จอยู่หรือเปล่าแล้วเราจะได้ชาร์จหรือเปล่าอันนี้ไม่ต้องนะครับแค่กดดูหน้าจอได้เลยเลือกทุกจุดแล้วมันก็เป็นซุปเปอร์ชาร์เจอร์นะครับไปถึงก็ใช้ได้แน่นอนสะดวกมากเลยนะครับผมเลยพูดในเรื่องของซุปเปอร์ชาร์จนี้ค่อนข้างจะเยอะสักหน่อยเพราะว่าเคยมีโอกาสได้ไปใช้งานในต่างประเทศนะครับเวลาเราไปเช่ารถต่างประเทศอย่างเช่นยุโรปเนี่ยเขาให้รถยี่ห้ออื่นๆสามารถใช้งาน Tesla Supercharger ได้ด้วยผมก็เลยต้องโหลดแอป Tesla ไว้แล้วก็อย่างน้อยเนี่ยไปถึง Supercharger มันมีหลายหัวแล้วมันจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องใช้งานไม่ได้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับที่เป็นจุดเด่นของ Tesla แล้วก็ทำให้ผู้ใช้ Tesla นี้อุ่นใจได้เลยนะครับลองใช้ Auto Pilot ในเส้นทางเดินทางไกลต่างจังหวัดนะครับตอนนี้เป็นทั้งทางโค้งแล้วก็ขึ้นลงเนินนะครับใน Auto Pilot ของ Tesla เนี่ยถ้าให้เทียบกับยี่ห้ออื่นก็คือ Adaptive Cruise Control ทำงานร่วมกับ Lane Centering นะครับพอ2ระบบนี้ทำงานร่วมกันเนี่ยใน Tesla เขาเรียกว่า Auto Pilot นะครับพอเจอรถบรรทุกข้างหน้าก็ชะลอนะครับช่วงนี้เป็นจุดขึ้นเนินนะความเร็วผมเซตไว้ที่100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพอดีว่าเขาชะลอตามรถบรรทุกเลยต้องเร่งความเร็วขึ้นมาใหม่ซึ่งจะค่อยๆเร่งความเร็วขึ้นมานะครับไม่ได้เร่งขึ้นมากระทันหันพอเราแซงแล้วช่วงโค้งนะครับเปิดไฟเลี้ยวก็เปลี่ยนเลนในโค้งได้นะครับแล้วก็ช่วงที่เข้าโค้งเนี่ยถ้ามันเป็นโค้งมากๆจะมีข้อความขึ้นมาบอกเรานะครับระบบช่วยเข้าโค้งทำงานอยู่เขาจะชะลอความเร็วให้สัมพันธ์กับโค้งนะครับข้างหน้าผมเห็นว่ามีรถบรรทุกอยู่นะครับผมก็เปลี่ยนเลนออกทางขวาไว้รอก่อนเลยแค่กดก้านไฟเลี้ยวนะครับรถก็เลี้ยวออกให้เลยถ้าทางด้านหลังปลอดภัยไม่มีรถวิ่งเข้ามาใกล้ๆนะครับพอแซงเสร็จปุ๊บกดเปลี่ยนเลนรอไว้ก่อนเลยเมื่อกี้ช่วงที่อยู่ในจุดที่เป็นจุดอับสายตาเราจะเห็นว่าตัวกล้องเนี่ยจะมีแถบสีแดงเตือนเราไว้นะครับแล้วเขาก็จะยังไม่เปลี่ยนเลนนะจนอยู่ในจุดที่เหมาะสมสำหรับจะเปลี่ยนเลนได้นะครับถ้าเราไม่ได้ซื้อฟังก์ชัน EAP เพิ่มเข้ามาเนี่ยเวลาเปลี่ยนเลนก็แค่ต้องเปลี่ยนเองจะไม่มีระบบเปลี่ยนเลนอัตโนมัติให้มาแล้วก็ผมจะลองเร่งความเร็วขึ้นที่120ดูนะครับช่วงเข้าโค้งลองดูโค้งนี้เขาเห็นมีรถบรรทุกอยู่ด้านหน้านะมีการชะลอในโค้งนะครับค่อยๆชะลอลงมาแล้วก็บริเวณจุดกลับรถตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับสำหรับ Tesla เนี่ยสิ่งที่จะต้องระวังคือเวลาที่เราผ่านจุดกลับรถแล้วถ้ามีรถที่กำลังมารอจะกลับรถนะครับบางทีเขาจะชะลอให้กระทันหันเหมือนกันนะเราอาจจะต้องระวังตรงนี้นะครับอาจจะเอาเท้าเนี่ยแตะรอไว้บริเวณคันเร่งต้องกดคันเร่งสวนนะครับเพราะบางทีเขาเห็นรถอยู่ด้านหน้าเนี่ยเขาชะลอให้เลยนะครับรถที่กำลังจะกลับรถออกมาสำหรับใครที่ใช้เดินทางไกลบ่อยเนี่ยระบบ Auto Lane Change ที่ให้มาก็ทำให้การขับ
ดูสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับการเปลี่ยนเลนทำได้สมูทแล้วก็รวดเร็วตอนนี้ขึ้นว่าระบบช่วยเลี้ยวโค้งทำงานอยู่ทั้งที่เป็นทางตรงนะครับผมไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไรนะแปลกใจเหมือนกันนะครับตอนแรกผมนึกว่าแค่ชะลอตามคันด้านหน้าแต่ขึ้นตัวอักษรอยู่ตรงนี้บอกว่าระบบช่วยเลี้ยวโค้งซึ่งปกติระบบเนี่ยจะทำงานเวลาที่เราเข้าโค้งหากเป็นโค้งที่มากจนเกินไปเนี่ยเขาก็จะชะลอความเร็วลงให้ในโค้งนะครับอย่างเช่นโค้งนี้สามารถโค้งที่ความเร็ว120ได้โค้งแบบนี้ก็เข้าโค้งที่ความเร็ว120เลยนะครับเข้าแบบยาวๆต่อเนื่องมาเลยไปกันต่อนะครับถ่ายให้ดูการทำงานของระบบออโต้ไพลอตนะซึ่งที่ผมใช้งานอยู่ตอนนี้ใน Tesla ทุกคันมีเหมือนกันหมดนะครับไม่ต้องซื้อเพิ่มจะมีเพิ่มก็คือเวลาที่ผมเปิดไฟเลี้ยวแล้วเขาเปลี่ยนเลนให้อัตโนมัติอันนั้นจะต้องซื้อ EAP เพิ่มนะครับตอนนี้แบตเตอรี่เหลือ 30% นะครับขับมาได้ระยะทาง239กิโลเมตรวันนี้นี่ขับกลางแดดร้อนๆนะบนหน้าจอโชว์อยู่ประมาณ 35-38 องศานะครับเราขับมา239กิโลเมตรเนี่ยค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่197วัตต์เอาร์ต่อกิโลเมตรเลยนะครับถือว่าตัวเลขค่อนข้างสูงนะวันนี้ความเร็วที่ใช้ขับมาเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ประมาณ110กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็ช่วงที่ขับมาจากเชียงใหม่มันจะต้องผ่านทั้งดอยขุนตาลแล้วก็จากลำปางมาตากก็จะเป็นทั้งขึ้นลงเขาขึ้นเนินนะครับทำให้การใช้ไฟเนี่ยค่อนข้างเยอะสักหน่อยแต่ถ้าดูจากตัวเลขแล้วเนี่ยก็ถือว่าสูงขึ้นไปเยอะอยู่นะครับถ้าเทียบกับตอนที่ผมขับแล้วแดดไม่ร้อนขนาดนี้อีกส่วนหนึ่งก็คือภายในห้องโดยสารเนี่ยแอร์ต้องพยายามทำความเย็นนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ติดฟิล์มมาผมจะกดให้ดูตรงพลังงานนี้นะครับที่เป็นการประเมินของเขาบอกว่าใช้ไฟไปมากกว่าที่ประเมินไว้ 19.4% นะครับแล้วก็ถ้ามาดูที่ข้างล่างเนี่ยจุดที่เยอะก็คือระบบปรับอากาศนะครับบวก 16.7% ที่มากกว่าการคาดการณ์ก็แปลว่าการขับอากาศร้อนๆแบบนี้นะครับการกินไฟนี่ก็เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนอยู่นะอยู่เกือบ200วัตต์เอาร์ต่อกิโลเมตรเลยทีเดียวแต่อันนี้เป็นการขับเส้นทางที่ขึ้นเขาด้วยนะครับไม่ได้เทียบที่เป็นทางราบนะว่ามันจะต่างกันสักเท่าไหร่ประกอบกับในห้องโดยสารก็ต้องคอยทำความเย็นให้ได้ตามที่ตั้งอุณหภูมิไว้ด้วยนะครับนั่งข้างหลังมาได้ชั่วโมงกว่าแล้วนะคะแล้วก็เป็นช่วงวันที่ช่วงบ่ายเนี่ยแดดจัดร้อนจัดเลยนะคะก็ข้างนอก42องศานะตอนที่เราออกเดินทางจากปั๊มก็ตอนนี้ข้างนอก35องศาคือต้องบอกเลยว่าข้างในเนี่ยที่เชงนั่งมาคือแอร์เย็นสบายมากเลยนะคือแอร์ในห้องโดยสารครึ่งหลังเนี่ย1ก็คือลมแรง2ก็คือลมเย็นเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยก็ในวันร้อนจัดแบบนี้เองเนี่ยก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ยแอร์เย็นมากมีบางช่วงที่ต้องแบบว่าปรับแอร์ให้เป็นความแรงเนี่ย1ระดับนะคะคือห้องโดยสารด้านหลังเนี่ยปรับแอร์ได้2ระดับ1กับ2แล้วก็มันจะแปรผันตามกับระดับพัดลมที่เซตที่หน้าจอด้านหน้านะคะบวกกับไอ้นี่ด้วยนะช่วงที่เราเซตให้อากาศเนี่ยถ่ายเทจากภายนอกเข้ามาภายในรถเนี่ยพัดลมแอร์ข้างในก็จะแรงขึ้นมาอีกนะคะเมื่อเทียบกับการเซตเป็นโหมดอากาศหมุนเวียนเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของความเย็นเนี่ยเชงว่าหายห่วงเลยนะนี่ขนาดไม่ได้ติดฟิล์มทั้งคันเลยนะใช่คือต้องนั่งสักแป๊บนึงก่อนหลังจากนั้นก็โอเคแล้วอย่างที่ตอนแรกเนี่ยที่บอกว่ามันมีไอร้อนเนี่ยจากหลังคา Panoramic Glass Roof เนี่ยแผ่ลงมาเนี่ยพอนั่งมาสักพักเนี่ยไม่รู้สึกแล้วนะคะก็คือเรื่องของแอร์เนี่ยเขาทำเรื่องของความเย็นได้ดีมากเป็นการขับทางไกลด้วยมีลมช่วยระบายอากาศกระจกรอบคันเลยส่วนถ้าเป็นในเมืองก็อาจจะอีกแบบหนึ่งนะอาจจะร้อนกว่านี้หน่อยใช่ต้องบอกว่าความแรงของแอร์เนี่ยที่ด้านหน้าเซตไว้ที่ประมาณ5ใช่ไหมคันนี้เนี่ยเขาเปิดได้ถึงระดับ10เลยนะคะตั้งไว้แค่3เองก็ช่วงที่นั่งมาอยู่ที่ประมาณ 3-5 เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครเป็นคนขี้ร้อนเนี่ยก็ปรับความแรงของแอร์เนี่ยมากกว่านี้ได้อีกด้วยนะคะแต่ถ้าใครแบบไม่ชอบให้แอร์โดนที่ตัวแล้วนั่งเบาะหลังเนี่ยอันนี้ก็ต้อง
ปรับตำแหน่งของแอร์นิดนึงเพราะว่าที่เขาเซตมาเนี่ยมันจะเป็นให้โดนบริเวณหน้าเยอะกับบริเวณตัวเยอะซึ่งมันจะโดนเข้าตัวเลยอะถ้านั่งที่เบาะซ้ายหรือเบาะขวาเรื่องของความสบายนะคะส่วนตัวนั่งมาเนี่ยก็รู้สึกว่าเบาะคันนี้เนี่ยเซตมาในตำแหน่งที่โอเคสำหรับเชงเลยนะคะสำหรับคนตัวเล็กก็ซัพพอร์ตหลังช่วงล่างด้วยแล้วก็บริเวณที่รองนั่งบริเวณก้นเนี่ยไม่ย้อยจนเกินไปเรื่องของการเอนเบาะเนี่ยเชงก็เลือกปรับแบบเอนสุดเลยนะคือจริงๆแล้วถ้ามันเอนได้มากกว่านี้อีกนิดนึงจะดีมากเลยแต่ที่เอนประมาณนี้ก็โอเคอยู่ตัว headrest ก็โอเคค่ะไม่ได้รู้สึกว่าดันศีรษะจะมีอีกนิดนึงก็คือเรื่องของตัวที่วางแขนนะคะที่วางแก้วน้ำเนี่ยเขาดีไซน์มาให้ค่อนข้างใหญ่ทำให้เวลาที่เชงนั่งยาวๆเนี่ยเชงเป็นคนชอบแบบกางศอกออกมามันก็เลยแอบติดนิดนึงนะคะส่วนตัวก็รู้สึกว่าถ้าทำเล็กกว่านี้หรือว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้านั่งทางไกลเนี่ยเชงคิดว่าเชงน่าจะเลือกที่จะปิดขึ้นไปมากกว่านั่งเป็นแบบนี้ไปเลยแล้วก็แก้วน้ำเดี๋ยวไปวางไว้ที่ตรงช่องเก็บของข้างประตูแทนซึ่งก็วางได้พอดีนะคะและเรื่องของเบาะความสบายเนี่ยสรีระของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะดังนั้นเนี่ยใครที่สนใจ Tesla New Model Y อยู่เนี่ยก็อยากจะแนะนำว่าชวนกันไปลองนั่งนะคะไปลองของจริงรถคันจริงที่ศูนย์ Tesla Center รามคำแหงถ้าปกติเนี่ยโดยสารโดยที่มีผู้โดยสารด้านหลังด้วยนะคะก็อยากจะชวนให้ไปลองด้วยกันเลยนะลองเครื่องเสียงด้วยอะไรด้วยเลยวัดระยะจากใต้ท้องรถถึงพื้นนะครับตอนนี้มีน้ำหนัก200กิโลกรัมอยู่ที่ด้านท้ายมาดูที่ด้านหน้ากันก่อนนะครับบริเวณตรงเนี้ยจะอยู่ประมาณ15เซนติเมตรนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยประมาณ16ส่วนใต้ท้องนะครับจากพื้นถึงแบตประมาณ17เซนติเมตรแล้วก็มาที่ตรงนี้เลยน่าจะเป็นจุดที่ต่ำสุดแล้วนะตรงนี้ครับอยู่ประมาณ11ถึง12เซนติเมตรแล้วก็ทางด้านท้ายเนี่ยตรงจุดนี้ก็ประมาณ16เซนติเมตรนะครับแถวๆนี้ตอนนี้แบตเหลือ 21% นะครับเดี๋ยวผมจะพาแวะทดสอบชาร์จกับตู้ของ Elex by EGAT ในปั๊ม PT แวะชาร์จที่นี่สักนิดหน่อยนะครับเพื่อให้เห็นถึงกำลังไฟที่รถจะรับได้แล้วก็เดี๋ยวเราไปชาร์จที่ Tesla Supercharger กำแพงเพชรอีกทีนะครับพอใช้งานจริงเนี่ยผมว่าเอามือสไลด์มันทันใจกว่านะครับถ้าเทียบกับระบบออโต้ชิฟต์ของเขายกเว้นว่าเวลาเราออกจากช่องจอดเนี่ยโอเคขึ้นมานั่งปุ๊บเหยียบคันเร่งก็เป็นเกียร์เดินหน้านะครับแต่ว่าถ้าเป็นออโต้ชิฟต์ระหว่างที่เราถอยจอดหมุนไปมาเนี่ยบางทีจะต้องรอก่อนนะครับที่เขาจะขึ้นคำนวณให้หรือเหยียบเบรกไม่ถูกจังหวะหมุนพวงมาลัยไม่ถูกจังหวะผมว่าสไลด์เอาเร็วกว่าผมเริ่มชาร์จจากแบตเตอรี่ 21% นะครับจะเห็นว่ากำลังไฟเนี่ยอยู่ที่148ถึง149กิโลวัตต์เลยก็เกือบเต็มกำลังของตู้นี้เลยนะครับตู้ Elex 150กิโลวัตต์แล้วก็เราจะเห็นว่าแรงดันไฟของ Tesla เนี่ยจะอยู่ประมาณ378โวลต์นะครับเราจะต้องหาตู้ที่จ่ายกระแสได้สูงๆนะอย่างเช่นตู้นี้400แอมป์นะครับเอาคูณกันเนี่ยมันก็ได้148ถึง149กิโลวัตต์ถ้าเราอยากรู้ว่าไปชาร์จกับตู้อื่นๆได้กำลังไฟสูงสุดเท่าไหร่นะครับเอาแรงดันไฟตรงนี้เนี่ยประมาณ370โวลต์ครับคูณกับแอมป์อย่างเช่นตู้ของ EV Station นะครับที่เป็น200แอมป์เราก็เอากำลังไฟตัวเลขตรงนี้คูณกันกับ200แอมป์ max ได้เลยมันก็จะได้อยู่ประมาณ70กว่ากิโลวัตต์นะครับเพราะว่าชาร์จจริงก็เหมือนกับตู้นี้400แอมป์มันก็ไม่ได้ขึ้นไปสุดถึง400แอมป์นะครับคราวนี้มาดูที่บนหน้าจอนะครับถ้าเราชาร์จกับตู้ Elex 150กิโลวัตต์จะใช้เวลาชาร์จ55นาทีแบตเตอรี่ 100% นะครับทีนี้เราลองรูดดูนะเอาสัก 80% ประมาณ 80% นะครับก็จะใช้เวลาชาร์จแค่30นาทีนะครับจากแบตตอนนี้ 28% ไปที่ประมาณ 81% นะครับถ้าเป็นเส้นทางที่ Tesla Supercharger ยังไม่ครอบคลุมหรือว่าไม่สะดวกที่จะต้องเลี้ยวออกไปเนี่ยเราก็หาตู้ที่จ่ายกระแสไฟได้สูงๆอย่างเช่น EV Hub ที่เป็น300แอมป์หรือ Elex 150กิโลวัตต์400แอมป์นะครับเราก็จะรับกำลังไฟได้สูงถึง148กิโลวัตต์เลยนะครับก็ทำให้การชาร์จเนี่ยรอไม่นานเหมือนกันนะครับระหว่างที่เราชาร์จอยู่นี่เขามีข้อความบอกด้วยนะครับในการชาร์จว่าอัตราการชาร์จถูกจำกัดโดยสถานีชาร์จจริงๆแล้วตอนเนี้ยรถสามารถรับกำลังไฟได้มากกว่า144กิโลวัตต์อันนี้หายไปแล้วนะครับช่วงประมาณแบตเตอรี่ต่ำกว่า 35% เขาก็เลยมีข้อความบอกไว้นะครับว่าถูกจำกัดโดยสถานีชาร์จ
แปลว่าช่วงที่แบตเตอรี่ต่ำกว่า 35% ลงไปเนี่ยรถสามารถรับกำลังไฟได้มากกว่า148กิโลวัตต์นะครับและตอนนี้พอขึ้นมาเป็น 38% ข้อความเตือนก็หายไปแล้วก็กำลังไฟเนี่ยลดลงมาเหลือ139กิโลวัตต์แล้วอันนี้น่าจะเป็นตามชาร์ตเคอร์ฟของเขานะครับที่พอ 38% ก็ค่อยๆดรอปลงมาละเดี๋ยวเราทดสอบชาร์จแค่ประมาณ 40% ก็พอแล้วนะครับที่แบตเตอรี่ 41% นะครับแรงดันเพิ่มขึ้นมาเป็น389โวลต์ละก็ได้เห็นแรงดันคร่าวๆของคันนี้นะครับช่วงประมาณ20กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยแรงดันไฟอยู่ประมาณ370กิโลวัตต์แล้วก็พอแบตเตอรี่เริ่มเยอะขึ้นมาเป็น 41% นะครับแรงดันเพิ่มขึ้นมาประมาณ389โวลต์ละอันนี้ตัวเลขตรงนี้นะครับมันเอาไว้คำนวณเวลาเราไปเจอสถานีชาร์จต่างๆได้นะถ้ารู้ว่าตู้นั้นจ่ายกระแสไฟได้สูงสุดกี่แอมป์ก็เอาแรงดันตรงนี้คูณดูได้เลยนะครับว่ารถจะชาร์จได้กำลังไฟเท่าไหร่ตอนนี้ที่แบตเตอรี่ 42% กำลังไฟลดเหลือ124กิโลวัตต์ละชาร์จไป8นาทีนะครับได้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาเป็น 43% ก็ได้เพิ่มมา20กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับแค่แวะชาร์จกับตู้ของ Elex 150กิโลวัตต์นี้ถ้าเส้นทางที่ไม่มีซุปเปอร์ชาร์จนะครับแนะนำตู้ Elex 150กิโลวัตต์เลือกหัวที่อยู่ฝั่งขวานะครับเวลาที่เราหันหน้าเข้าตู้นะแต่ถ้าหันหน้าออกจากตู้ก็คือหัวฝั่งซ้ายนะครับคือตู้รุ่นนี้เขาจะแบ่ง power module 2 ด้านไว้ไม่เท่ากันนะครับด้านหนึ่งรวมแล้วจะได้90กิโลวัตต์อีกด้านหนึ่งได้60นะครับเมื่อกี้ผมก็เลยเลือกชาร์จฝั่งที่มันจะได้กำลังไฟสูงก็คือถ้ามีรถมาชาร์จคู่กันอีกคันหนึ่งอย่างน้อยเราจะรับได้ที่90กิโลวัตต์นะครับมัน90ข้างหนึ่ง60ข้างหนึ่งและตอนนี้ที่แผนที่ก็บอกว่าเราจะไปถึงซูเปอร์ชาร์จเจอร์ที่กำแพงเพชรแบตเหลือ 25% แล้วนะครับอันนี้ก็สามารถขับได้แบบสบายๆเลยนะจะขับความเร็วสูงขึ้นมาหน่อย120ก็ได้ละตอนแรกประเมินไว้ว่าจะถึงแล้วแบตเตอรี่เหลือ 3% นะครับมาถึงซูเปอร์ชาร์จเจอร์ที่กำแพงเพชรแล้วนะครับแบตเตอรี่เราเหลืออยู่ 27% เยอะกว่าที่คาดการ 2% นะครับถ้าไม่นับเรื่องที่ว่าต้องเลี้ยวเข้ามาไกลนะเนี่ยพอเรามาถึงที่ชาร์จก็มีที่ชาร์จว่างอยู่หลายหัวชาร์จนะครับคือไม่ต้องห่วงว่าจะมีรถชาร์จเต็มอยู่แล้วก็ต้องรอคิวตอนนี้กลายเป็นว่าถนัดเปลี่ยนเกียร์บนจอดีกว่านะครับเร็วกว่าแต่ถ้าระบบช่วยจอดของเขาก็ทำงานได้เร็วนะครับแต่ว่ายังไม่ชิดกับหมอนรองล้อดีสักเท่าไหร่ระหว่างที่ชาร์จอยู่นะครับผมถ่ายให้ดูในแอปของ Tesla เราสามารถดูได้เลยนะครับตอนที่ชาร์จอยู่เนี่ยตอนนี้ประมาณ 99% แล้วนะครับอีก2นาทีจะชาร์จเต็มเราสามารถเลือกที่ตรงนี้ได้เลยนะจะให้ชาร์จถึงกี่เปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็มีบอกด้วยว่าตอนนี้กำลังไฟเข้าอยู่ที่5กิโลวัตต์ไฟที่ชาร์จเข้ามาในรถทั้งหมดตอนนี้56กิโลวัตต์อเวอร์นะครับมีบอกราคาไว้ที่ตรงนี้ด้วยแล้วก็มีบอกด้วยนะครับว่าถ้าเป็นการใช้งานทั่วไปประจำวันเนี่ยไม่ได้เดินทางไกลชาร์จ 80% ก็พอนะครับสามารถกดหยุดชาร์จจากในแอปได้เลยแล้วก็กด Unlock Port Charge ที่ตรงนี้ได้ที่สำคัญนะครับใน Tesla เนี่ยเราสามารถกดดูกล้องในรถได้เลยนะครับเหมือนกล้องวงจรปิดที่บ้านเลยนะครับรอแป๊บนึงดูได้ทั้งหมด7ตัวเลยนะครับกล้องรอบรถ1 2 3 4 5 6แล้วกล้องตัวที่7คืออยู่ในรถนะครับผมลองกดปึ๊บดูกล้องในรถนี่นะครับกดดูกล้องภายในรถเราจะกดดูจากกล้องด้านข้างก็ได้ตรงเสา B อันนี้ในเฟิร์มแวร์ล่าสุดนะครับถัดมาที่เมนูด้านล่างนะครับเราสามารถกดแตรกดให้กระพริบไฟนะครับเวลาที่เดินหารถเนี่ยกดให้มีเสียงตดออกมาก็ได้ด้วยนะครับที่รถหรือจะพูดผ่านแอปนะให้ไปดังออกที่ลำโพงหน้ารถก็ได้นะครับกลับออกมาที่หน้านี้นะแล้วก็กดที่ Control เราสามารถกดเปิดนะครับกระโปรงหน้าฝาท้ายกดล็อกอันล็อกรถได้ที่ตรงนี้ได้เลยดูลมยางก็ได้นะครับตอนนี้และที่โหมดถัดมานะครับ Climate อันนี้เราสามารถสั่งเปิดแอร์ภายในรถได้เลยนะครับจะเปิดเบาะลมเย็นก็ได้นะนี่อุ่นพวงมาลัยก็ได้นะครับกดใช้งานได้เลยผมลองกดดูเบาะอุ่นนะครับเลือกได้เลยนะครับเบาะอุ่นเบาะเย็นตั้งอุณหภูมิแล้วก็กดปิดกดเปิดที่ตรงนี้ก็ได้เมนูที่ด้านล่างนี้ก็มีพวกแคมป์โหมดด็อกโหมดสั่งเปิดโหมดต่างๆผ่านแอปได้เลยนะครับ
ที่ด้านล่างเนี่ยมีเมนู Cabin Overheat Protection สามารถเซตไว้ได้นะครับเมื่ออุณหภูมิภายในห้องโดยสารสูงเกินเนี่ยแอร์ก็จะทำงานนะครับไม่ให้อุณหภูมิร้อนเกินไปเมนู Location นะครับเราสามารถดูตำแหน่งของรถเราได้เลยนะตอนนี้จอดอยู่ตรง Super Charger แล้วก็มีบอกนะครับว่าตอนนี้ Super Charger ว่างอยู่5หัวชาร์จจริงๆแล้วมีทั้งหมด6หัวเราชาร์จอยู่1หัวชาร์จนะครับเลื่อนดูตำแหน่ง Super Charger ได้นะครับที่ใกล้ๆจะเห็นว่าถนนโล่งขนาดนี้กว้างขนาดนี้นะครับไฟส่องออกไปทางด้านซ้ายและขวาได้สว่างชัดดีมากเลยเดี๋ยวผมขับที่เลนซ้ายดูบ้างนะครับจะเห็นว่าทางด้านซ้ายเนี่ยส่องสว่างเข้าป่าไปเลยนะครับส่วนทางด้านขวาที่มีรถบรรทุกอยู่เขาก็ไม่ส่องไปนะเวลาที่เราผ่านป้ายจราจรแบบนี้เห็นได้ชัดเจนเลยในกล้องอาจจะดูเหมือนว่าแสงสะท้อนกลับมาจนแสบตาแต่ในความเป็นจริงที่เรามองไปที่ป้ายเนี่ยมองไปไกลๆนี่อ่านเห็นได้เลยนะครับว่าอันบนสุดเนี่ยไปสิงห์บุรีอยุธยาแล้วก็กรุงเทพเข้ามาบริเวณนี้ที่มีแสงสว่างจากถนนเนี่ยไฟสูงอัตโนมัติยังทำงานอยู่นะครับแล้วก็ให้สังเกตที่ป้ายนู่นนะครับป้ายด้านบนไกลๆเนี่ยไฟเขาส่องขึ้นไปด้านบนให้เรามองเห็นได้ชัดเลยนะครับนี่ผมขับอยู่ที่ความเร็ว80กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ละป้ายนะครับไม่แน่ใจว่าในกล้องเนี่ยจะเห็นเหมือนกันหรือเปล่าคือมันจะแบบสว่างมาให้เราเห็นได้ทั้งหมดเลยนะครับป้ายตอนนี้แล้วก็ดับลงไปนะครับช่วงที่มีรถกำลังขับขึ้นมาเนี่ยเขาก็ดับไฟตรงป้ายลงในวิดีโอน่าจะเห็นนะครับพอรถวิ่งไปละก็เริ่มส่องกลับไปที่ป้ายนะครับมาถึงที่กรุงเทพแล้วนะครับระยะทางที่ขับมาจากกำแพงเพชรเนี่ย372กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่152.6 วัตต์เอาร์ต่อกิโลเมตรนะครับความเร็วที่ใช้ส่วนใหญ่จะอยู่100ถึง120กิโลเมตรต่อชั่วโมงดูในช่วงที่เราไลฟ์ขับกลับก็ได้นะครับความเร็วส่วนใหญ่ก็จะอยู่ราวๆ100-120ช่วงถนนสายเอเชียเนี่ยรถโล่งๆหน่อยก็จะอยู่สัก110-120กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็ทริป A อันนี้เป็นระยะทางตั้งแต่กรุงเทพเชียงใหม่ดอยอ่างขางแล้วก็กลับมากรุงเทพนะครับ 1,739 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 160.5 วัตต์เอาร์ต่อกิโลเมตรนะครับมีสอบถามกันเข้ามาว่าเบาะ Tesla ที่เป็นเบาะเย็นเนี่ยเป็นแบบลมดูดหรือว่าลมเป่าออกมาเดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูนะครับตอนนี้เรายังปิดเบาะลมเย็นไว้อยู่นะดูที่ตำแหน่งตรงนี้นะครับตรงนี้แล้วก็เราทดสอบด้วยทิชชู่นะครับลองวางดูก่อนอันนี้เวลาที่ยังไม่ได้เปิดใช้เบาะเย็นนะครับรวมถึงพนักพิงตรงนี้ถ้าปล่อยมือตกลงไปเลยนะครับแล้วก็เราจะลองเปิดฟังก์ชันเบาะลมเย็นดูเป็นเบอร์แรงสุดเลยนะครับรอให้ระบบทำงานแป๊บนึงตอนนี้เริ่มได้ยินเสียงพัดลมแล้วลองวางดูอีกทีนะครับนี่นะครับจะเห็นว่าเป็นแบบดูดลงไปนะครับตรงนี้อาจจะยังเห็นได้ไม่ชัดนะครับลองดูตรงพนักพิงแล้วก็ปล่อยกระดาษแปะไว้ได้เลยนะครับแล้วทีนี้เดี๋ยวผมจะลองกดปิดเบาะลมเย็นให้ดูหล่นลงไปแล้วนะครับตัวเบาะลมเย็นแบบดูดนี้ก็เย็นดีนะครับขับทางไกลแดดร้อนๆก็ระบายอากาศได้ดีรวมถึงขับในเมืองที่ผมลองใช้งานดูเนี่ยเบาะเขาเย็นดีมากเลยครับอันนี้เราดูผ่านกล้องจับความร้อนจะเห็นพื้นที่ที่มีความเย็นได้ชัดเจนนะครับบริเวณที่ดูดอากาศเข้าไปตั้งแอร์ไว้ที่อุณหภูมิ20องศาดูเบาะเย็นไปแล้วคราวนี้ดูเบาะอุ่นบ้างนะครับเปิดเบาะอุ่นเป็นเบอร์แรงสุดไว้นะครับเปิดมาได้ประมาณสัก5นาทีแล้วอุณหภูมิที่สูงสุดเนี่ยตอนนี้ขึ้นไปประมาณ37องศาและเราจะเห็นเส้นฮีตเตอร์ได้ชัดเจนเลยนะครับที่อยู่ด้านใต้เบาะคราวนี้ไปดูที่เบาะหลังบ้างทางด้านเบาะหลังอุณหภูมิขึ้นไป40องศาแล้วนะครับความร้อนมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆสะสมอยู่อันนี้เราเพิ่งเปิดแค่ยังไม่ถึง10นาทีนะครับบริเวณที่เก็บของด้านหลังตรงนี้มันจะเป็นเหมือนแผ่นไม้นะครับวางไว้2ชิ้นน้ำหนักเนี่ยไม่ควรจะบรรทุกเกิน180กิโลกรัมนะครับในคู่มือจะมีคำแนะนำไว้แล้วก็ในส่วนของที่เก็บของด้านล่างนี้ก็ไม่ควรใส่น้ำหนักเกิน40กิโลกรัมนะครับทีนี้ลองเปิดแผ่นนู้นดูบ้างนะครับด้านใต้ก็จะมีที่เก็บของได้อีกนิดนึงนะมันจะเป็นแบบบางๆนะครับถ้าเราจะเอาของใส่ไว้ตรงนี้ปิดลงไปก่อน
แล้วก็กลับมาดูที่แผ่นนี้นะครับผมยกแผ่นนี้ขึ้นมาก่อนตัวแผ่นเนี่ยเวลาที่เราวางลงไปแล้วเนี่ยมันจะมีช่องตรงนี้หากันได้นะครับอันนี้ไม่แน่ใจนะเวลาเราอาจจะเก็บสิ่งของบางอย่างที่มันต้องพาดผ่านเนี่ยยาวจากทางซ้ายมาถึงทางขวาได้เลยนะครับแล้วก็อยู่ด้านใต้ของแผ่นไม้นี้อีกทีจากริมตรงนี้สุดถึงขวาตรงนี้นะครับตรงจุดที่มันยาวที่สุดแล้วได้ยาวถึง155เซนติเมตรเลยนะครับเมื่อกี้ที่ผมลองวัดดูแล้วจากสุดนู่นถึงสุดนู้นเลยนะครับเวลาที่เราวางพาดผ่านทางด้านล่างนี้มานะขนาดความกว้างนะครับจากมุมนี้ถึงตรงนี้ประมาณ96เซนแล้วก็จากปลายตรงนี้นะครับถึงบริเวณตรงนี้1เมตรกับอีก7เซนติเมตรนะครับและความลึกนะครับวัดจากปลายตรงนี้ไปถึงบริเวณปลายเบาะนะครับจะอยู่ที่ประมาณ168เซนติเมตรเผื่อใครเอาไปนอนแคมปิ้งนะครับที่ประตูผู้โดยสารด้านหลังนะครับจะมีตำแหน่งสำหรับเปิดประตูฉุกเฉินอยู่บริเวณนี้เราดึงเปิดขึ้นมาจะเจอเส้นสีเหลืองๆนี่นะครับสำหรับใช้ดึงเพื่อเปิดประตูหากว่ากดสวิตช์แล้วไม่สามารถเปิดได้นะครับดูตำแหน่งของสลิงที่เอาไว้ปลดล็อกหัวชาร์จเวลาฉุกเฉินนะครับเวลาที่เราไปชาร์จแล้วตัวรถเนี่ยไม่ยอมปลดล็อกตำแหน่งจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับด้านหลังทางซ้ายจะมีช่องไว้ให้อยู่เราเกี่ยวนิ้วเข้าไปมันจะเจอตัวนี้นะครับมันจะเป็นเหมือนผ้าอยู่แบบนี้เราเกี่ยวลงมาได้ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองกดเปิดฝาชาร์จนะครับเวลาที่เรากดเปิดเนี่ยอันนี้มันจะหย่อนลงมาหน่อยดูที่ตรงนี้นะครับเรากดให้เปิดพอเปิดออกมาแล้วกลับมาดูที่ตำแหน่งนี้มันจะเห็นได้ชัดขึ้นนะครับเป็นแบบนี้แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองกดปิดฝาชาร์จนะเวลาที่เราปิดฝาชาร์จเนี่ยมันก็จะดึงกลับขึ้นไปนะครับถ้าลองหลายวิธีแล้วทั้งกดล็อกรถปลดล็อกกดปลดล็อกในรถแล้วหัวชาร์จยังไม่สามารถปลดได้ก็ให้มาดึงที่สลิงเส้นนี้ดูนะครับการเลือกโหมดใช้งานภายในรถนะครับเราสามารถกดตรงแอร์นี้ได้เลยนะครับแล้วก็จะมีเมนูโหมดให้เลือกด้านบนมีโหมดรักษาอุณหภูมิโหมดสุนัขนะครับด็อกโหมดเวลาเอาสัตว์เลี้ยงไว้ภายในรถแล้วก็แคมป์โหมดนะครับสำหรับใครที่นำรถไปนอนแคมปิ้งนะครับเวลาที่เราเปิดใช้งานแคมป์โหมดที่รูปเครื่องปรับอากาศตอนนี้เลือกเป็นแคมป์โหมดละอีกจุดหนึ่งที่ผมจะแนะนำนะครับก็คือเลือกให้เป็นรับอากาศจากภายนอกเข้ามานะครับค่าคาร์บอนไดออกไซด์สะสมภายในห้องโดยสารเนี่ยมันจะได้ไม่สูงนะมีการเติมอากาศจากภายนอกเข้ามาตลอดเวลาเนี่ยตัวเลขใกล้เคียงกับข้างนอกเลยนะครับแล้วก็ระบบกรองอากาศของเขาทำได้ดีไม่มีกลิ่นข้างนอกเข้ามาเลยนะครับถ้าหากเราไปกดให้เป็นอากาศหมุนเวียนภายในรถเนี่ยเรานอนทั้งคืนหายใจออกมาค่าคาร์บอนไดออกไซด์สะสมสูงมันทำให้เกิดอันตรายได้นะครับแล้วก็เวลาที่เรานอนเนี่ยจะรู้สึกว่าไม่สดชื่นถ้าหากว่าค่าตัวนี้ขึ้นไปสูงๆนะครับแนะนำว่าให้กดรับอากาศจากภายนอกเข้ามานะครับเป็นสัญลักษณ์รูปนี้สีเทาตัวระบบออโต้ชิฟท์ที่ให้มานะครับที่เขาจะคอยคาดเดาการเปลี่ยนเกียร์ให้เราเนี่ยถ้าเป็นสถานการณ์ที่รีบๆบางทีก็เขาคาดเดาให้ไม่ทันนะครับสุดท้ายก็เปลี่ยนเกียร์เองจะไวกว่านะการลูดใช้งานก็สะดวกกว่าอันนี้ผมทดลองจอดบริเวณที่จอดในห้างนะครับหมุนจอดระหว่างที่เราถอยอยู่บนหน้าจอก็จะมีรูปขึ้นมาบอกนะครับเพื่อใช้งานเกียร์ให้หมุนแล้วก็เหยียบเบรกผมเหยียบเบรกก่อนแล้วก็หมุนเขาก็จะคาดเดานะครับว่าเราจะต้องเดินหน้าถ้าแบบนี้โอเคนะครับแล้วถ้าผมปล่อยคันเร่งออกเนี่ยเขาไม่รู้แล้วว่าตอนนี้ผมจะถอยไปข้างหลังนะครับเพราะว่าข้างหน้ามันก็โล่งเหมือนกันถ้าผมขับเข้าไปใกล้ๆด้านหน้าเข้าไปอีกตอนนี้จะไม่รู้นะครับเราสไลด์บนหน้าจอเนี่ยมันจะรวดเร็วกว่านะ Tesla ซอฟต์แวร์เวอร์ชันล่าสุดตอนนี้มีฟังก์ชันใหม่มาให้ใช้งานนะครับเข้ามาที่รูปรถตรงนี้แล้วก็มาที่การชาร์จเลื่อนลงมาที่ด้านล่างสุดนะครับ
จะมีเมนูเขียนว่าเปิดเครื่องอุปกรณ์เสริมไว้ ตรงนี้ถ้าเราเปิดให้ใช้งานนะครับเวลาที่เราล็อกรถเนี่ยพวกไฟที่จ่ายออกมาที่ USB-C หรือช่อง power outlet ที่เป็น12โวลต์เขาจะปล่อยไฟออกมาให้ใช้งานระหว่างที่ล็อกรถไว้ได้นะครับเผื่อว่าเราจะชาร์จอุปกรณ์บางอย่างระหว่างที่ล็อกรถไว้เช่นอาจจะชาร์จแบตกล้องหรือชาร์จโทรศัพท์นะครับระหว่างที่ล็อกรถแล้วก็ทิ้งไว้ในรถเนี่ยเปิดฟังก์ชันนี้ไว้ได้เลยนะครับWireless Charger ที่ให้มากำลังไฟสูงสุดที่15วัตต์นะครับส่วน USB-C เนี่ยจ่ายกำลังไฟได้สูงสุดที่65วัตต์ทั้งพอร์ตด้านหน้าแล้วก็2พอร์ตด้านหลังนะครับ Don't worry, I'm doing just fine out in the islands where the time goes a little more my pace. I've been floating coast to coast, Bahamas to Puerto Rico. It don't matter if I'm lost because I know when I'm with you I'm home. When I'm with you I'm home. Just riding waves cause I know no matter where the tide goes. ใน Tesla เนี่ยเขาจะมี Service Mode เอาไว้เพื่อดูสถานะของอุปกรณ์ต่างๆรวมถึงวิเคราะห์การทำงานได้นะครับหากว่ามีอุปกรณ์ชิ้นไหนเนี่ยมันทำงานไม่ปกติเข้ามาดูในโหมดนี้ได้เลยก็เป็นจุดหนึ่งที่ผมชอบเลยนะครับเราไม่ต้องเอาอุปกรณ์เนี่ยมาต่อเพื่อที่จะดึงข้อมูลออกมาดูสามารถกดดูได้จากบนหน้าจอแล้วก็มีไดอะแกรมต่างๆให้เราดูได้เลย วิดีโอนี้ทดสอบการชาร์จจาก 10 ถึง 100% นะครับจะเห็นว่าช่วงแรกที่เราชาร์จเนี่ยรับกำลังไฟได้สูงมากจาก 10 ถึง 50% เนี่ยใช้เวลา 14 นาทีนะครับ
แล้วก็จาก 10-70% จะใช้เวลาชาร์จอยู่ 26 นาที ถ้าชาร์จ 10-80% เลยเนี่ยจะใช้เวลาทั้งหมด 35 นาที เกิน 80% ขึ้นไปแล้วเนี่ยกำลังไฟจะดรอปเหลือ 43 กิโลวัตต์ ซึ่งเริ่มช้าลงละถ้าเราชาร์จจาก 80 จนถึง 100% เนี่ยจะใช้เวลาเพิ่มอีก 50 นาทีนะครับ จะเห็นว่า 10-80% เนี่ยใช้เวลาอยู่แค่ 35 นาที แต่ถ้าเราชาร์จจนเต็ม 100% เนี่ยมันจะใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยนะครับ ถ้าเราเดินทางต่างจังหวัดแล้วมีสถานีชาร์จครอบคลุมแล้วเราชาร์จทีละไม่เกิน 80% เนี่ยจะทำให้การเดินทางทำได้เร็วขึ้นนะครับ หลังจากที่ได้ใช้งาน New Model Y Long Range มานะครับประทับใจในส่วนของช่วงล่างนะที่เขาปรับให้มันนุ่มขึ้นนะครับดีกว่าในรุ่นก่อนชัดเจนนะครับถ้าใครได้ลองขับรุ่นเก่ามาก่อนแล้วมาในตัวนี้การขับทางไกลนี่นุ่มสบายขึ้นมาพอสมควรเลยนะครับส่วนถ้าเป็นการขับในเมืองเนี่ยมันก็นุ่มกว่าเดิมอยู่นะครับแต่ว่ายังมีแข็งอยู่นิดหน่อยเรื่องการใช้พลังงานยังคงทำได้ดีเช่นเดิมนะครับที่ผมได้ทดสอบให้ได้ดูกันแต่ว่าคราวนี้นะครับที่เราขับจากกรุงเทพไปเชียงใหม่เนี่ยเจอฝนตลอดทางเลยนะครับก็เลยทดสอบเรื่องการใช้พลังงานได้แค่แบบความเร็ว80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ตอนที่เราขับจากกรุงเทพเชียงใหม่มันก็เจอฝนตลอดเราไม่ได้ใช้ความเร็วสูงนะครับดูตัวเลขการใช้พลังงานก็อยู่ในระดับที่เรียกว่าประหยัดเลยนะครับกับรถไซส์นี้และเราก็บรรทุกน้ำหนักมาด้วยอีก200 กิโลกรัมด้วยนะครับเหมือนการเดินทางต่างจังหวัดแบบนั่งกันไปเต็มคันเลยนะครับแล้วก็ในเรื่องของสมรรถนะนี่คือแบบเหลือเลยนะครับสำหรับการใช้งานทั่วไปได้พาไปลองขึ้นเขาขึ้นดอยอ่างขางเนี่ยทำได้สบายเลยพละกำลังของเขานี่มาเต็มนะครับเรื่องการขับเส้นทางโค้งเยอะๆผมชอบเลยนะครับคือการเข้าโค้งเนี่ยรู้สึกมั่นใจเลยนะเวลาเลี้ยวเข้าโค้งต่างๆในส่วนของระบบออโต้ไพลอตนะครับ Tesla เขาก็เรียกว่าทำได้ดีเลยนะครับในเรื่องช่วยขับต่างๆแต่ก็จะมีในบางจุดนะครับอย่างเช่นเวลาที่ขับผ่านรถใหญ่บางทีเขาชะลอแรงไปหน่อยแล้วก็มีบางจังหวะนะครับที่เขาชะลอโดยด้านหน้าเราก็ไม่ได้มีรถอยู่นะครับอันเนี้ยก็อาจจะแก้ได้ในซอฟต์แวร์เวอร์ชันถัดๆไปนะครับสิ่งที่มีมาใน EAP นะ Enhanced Auto Pilot เนี่ยก็คือระบบช่วยเปลี่ยนเลนถือว่าทำงานได้ไวแล้วก็สมูทมากเลยนะครับบางจังหวะรู้สึกว่าโอ้โหเปลี่ยนเลนเร็วมากเลยนะถึงแม้ว่าจะตั้งให้เป็นแบบสมูทแล้วนะครับเรื่องเบาะเนี่ยนั่งทางไกลก็สบายดีนะครับแล้วก็ยังมีแบบลมเย็นที่เบาะด้วยทำให้การขับทางไกลเนี่ยมันผ่อนคลายยิ่งขึ้นนะครับรวมไปถึงเรื่องฟิลเตอร์กรองอากาศที่ได้ทดสอบให้ดูกันนะครับแม้ว่าเราจะกดให้รับอากาศจากภายนอกเข้ามาในรถเนี่ยเขายังสามารถกรองกลิ่นได้ดีด้วยนะครับนอกจากกรองพวกฝุ่นก็ทำให้เราสามารถเปิดรับอากาศจากภายนอกเข้ามาได้ต่อเนื่องนะครับเวลาที่เดินทางไกลที่ผมทดสอบให้ดูในทุกๆครั้งก็จะกดรับอากาศภายนอกเข้ามาบางคันเขาไม่กรองกลิ่นเราก็ต้องคอยกดปิดแต่คันนี้ผมเปิดใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับก็เลยทำให้เราสามารถเดินทางไกลแบบที่ค่าคาร์บอนไดออกไซด์ภายในรถเนี่ยต่ำได้ใกล้เคียงกับภายนอกตลอดเวลาเลยนะครับก็เลยจะทำให้อาการง่วงนะคะจากการที่ขับทางไกลแล้วค่าคาร์บอนไดออกไซด์สะสมเนี่ยไม่เป็นปัญหาเลยนะคะสำหรับคันนี้เรื่องของเบาะนะคะทั้งเบาะผู้โดยสารด้านหน้าเบาะคนขับแล้วก็เบาะด้านหลังเนี่ยสำหรับเชนกับก๊อฟเนี่ยก็ชอบมากกว่าในโมเดลเก่าด้วยนะคะคันนี้รู้สึกว่านั่งสบายแล้วก็ตัว headrest นะคะที่รองศีรษะเนี่ยไม่ดันศีรษะไปข้างหน้าจนรู้สึกไม่สบายนะคะแล้วก็การปรับเบาะของคนขับเนี่ยก็สามารถปรับขึ้นสูงได้เยอะเลยนะเพราะฉะนั้นสำหรับคนตัวเล็กเนี่ยเรื่องของทัศนวิสัยเนี่ยไม่เป็นปัญหาเลยนะคะแล้วก็เบาะหลักไฟฟ้าที่ปรับเอนได้เนี่ยก็ถือว่าทำมาได้ค่อนข้างดีเลยนะแถมทำให้กดพับได้ด้วยอันนี้ก็สะดวกยิ่งขึ้นอาจจะมีเรื่องของเบาะลมเย็นด้านหน้าที่ส่วนตัวเนี่ยรู้สึกว่าเสียงพัดลมเนี่ยค่อนข้างดังนิดนึงนะแต่หลังจากใช้งานไปเรื่อยๆก็น่าจะชินกันอยู่เรื่องของห้องโดยสารด้านหลังว่าเย็นหรือเปล่านะคะในวันที่อากาศร้อนๆนะวันนี้เราก็ได้ลองทดสอบให้ดูแล้วนะอากาศภายนอก 35-42 องศาแอร์ข้างในนี่เย็นฉ่ำเลยนะคะขณะที่เรายังปรับพัดลมเนี่ยระดับแค่ระดับ5เองนะซึ่งสามารถปรับได้สูงสุดถึงระดับ10เพราะฉะนั้นเนี่ยห้องโดยสารครึ่งหลังเนี่ยเย็นสบายแม้ว่าจะเป็นหลังคา Panoramic Glass Roof และคันที่เรานั่งเนี่ยก็ไม่ได้ติดฟิล์มด้วยใช่วันนี้แดดร้อนๆนี่แอร์ในห้องโดยสารนี่เย็นดีเลยนะครับเรื่องของการเดินทางระบบ Map ก็ทำมาได้ดีเลยนะคะอย่างที่ก๊อฟบอกไปว่าตอนนี้ Tesla Supercharger เนี่ยเขามีทั่วประเทศถึง28สถานีและมีแพลนที่จะเพิ่มขึ้นในทุกๆปีด้วยนะคะ
ดังนั้นเนี่ยเวลาเรากดจุดหมายปลายทางอย่างที่เรากดจากกรุงเทพไปเชียงใหม่เนี่ยเขาจะคำนวณแล้วก็แนะนำสถานีซูเปอร์ชาร์เจอร์ที่ควรแวะชาร์จให้เลยพร้อมคำนวณให้ด้วยเลยว่าเมื่อถึงจุดชาร์จเนี่ยแบตเตอรี่เราจะเหลือเท่าไหร่จากที่เราได้ลองใช้จริงเนี่ยการประเมินแบตเตอรี่เนี่ยก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนระหว่างทางด้วยนะคะก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์จริงอย่างที่เราขับรถมาเนี่ยมีเรื่องของการที่ฝนตกตลอดนะคะซึ่งอาจจะทำให้การใช้พลังงานเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเขาก็มีการประเมินว่าเมื่อถึงจุดชาร์จเนี่ยแบตเตอรี่จะลดลงมากกว่าที่ตอนแรกคาดการณ์ไว้ นอกจากนั้นช่วงที่ผมขับจากลำปางมาตากก็ได้มีถ่ายให้ดูนะเขาก็จะแนะนำนะครับว่าควรจะขับที่ความเร็วสักไม่เกินเท่าไหร่อย่างเช่น89กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพื่อที่จะไปถึงจุดชาร์จแล้วแบตเราจะได้เหลือ 3-4% ก็ยังมีคอยแนะนำนะครับเรื่องซูเปอร์ชาร์เจอร์เนี่ยก็ทำให้การชาร์จเนี่ยทำได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับผู้ใช้รถไฟฟ้ามาถึงก็ได้ชาร์จสบายๆยกหัวชาร์จออกมาเสียบพร้อมชาร์จได้เลยนะครับ และในแมปก็มีโชว์ด้วยนะคะว่ามีหัวชาร์จว่างกี่หัว อันนี้ก็ช่วยประกอบการตัดสินใจได้ว่าเราจะวิ่งเข้ามาชาร์จที่ซูเปอร์ชาร์เจอร์เลยไหม และเรื่องของการขับขี่นะคะคันนี้ก็ให้ One Pedal Mode มา2ระดับนะคะก็คือระดับลดลงกับมาตรฐาน ซึ่งระดับลดลงเนี่ยเชงพบว่าเวลาที่เราถอยเท้าออกจากคันเร่งเนี่ยเขาจะค่อยๆลดความเร็วนะคะก็รู้สึกว่าค่อนข้างสมูทเลยนะคะไม่มีอาการหน้าขมำเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ยังไม่เคยใช้ One Pedal Mode เนี่ยคิดว่าคันนี้ก็เป็นคันที่เรียนรู้ไม่ยากนะคะก็สามารถที่จะขับให้สมูทได้เนี่ยค่อนข้างง่ายเลยแล้วก็เรื่องของไฟเลี้ยวนะคะคันนี้ก็ให้ก้านไฟเลี้ยวมาด้วยนะคะก็สะดวกมากขึ้นนะเพราะถ้าเทียบกับตัวโมเดล3ตัวปัจจุบันเนี่ยที่ไฟเลี้ยวมันอยู่บนพวงมาลัยเนี่ยในจังหวะที่เราหมุนพวงมาลัยไปมันจะเริ่มงงว่าเราจะกด ต้อง ไม่ค่อยสะดวก กดยังไงนะที่จะได้ไฟเลี้ยวทางซ้ายหรือขวาตามที่เราต้องการคันนี้ก็ไม่มีปัญหานะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่หลายๆคนชอบมากๆกับคันนี้ก็คือเรื่องของพื้นที่เก็บของนะคะที่มีให้เยอะมากๆเลยนะอย่างการเก็บของชิ้นใหญ่เนี่ยก็สามารถเก็บได้ที่ฟรังก์นะคะหรือที่กระโปรงหน้าใส่กระเป๋าไซส์ carry on ได้เลยยังเหลือที่อีกนิดหน่อยด้วยนะคะที่เก็บของด้านหลังก็ใหญ่แล้วเปิดฝาขึ้นมาด้านล่างก็ใส่กระเป๋า carry on ได้อีก1ใบเลยนะคือใหญ่มากใส่ของ แล้วได้ก็เยอะมาก ใช่ภายในห้องโดยสารเองเนี่ยตรงคอนโซลกลางเนี่ยก็มีช่องเก็บของที่ลึกแล้วก็ค่อนข้างกว้างและตามประตูเนี่ยก็เก็บของได้ค่อนข้างเยอะเลยเรื่องของเครื่องเสียงนะคะต้องบอกว่า Tesla เนี่ยทำมาตรฐานไว้สูงมากๆอยู่แล้วนะในโมเดล3โมเดล Y ตัวเก่าแล้วก็โมเดล3ตัวปัจจุบันเนี่ยเราก็ชอบเครื่องเสียงของ Tesla มากๆเลยนะคะซึ่งคันนี้เนี่ยที่ให้มาก็ถือว่าไม่น่าเกลียดนะแต่จากที่ลองฟังแล้วเนี่ยส่วนตัวก็ชอบตัวโมเดล3ตัวปัจจุบันมากกว่านิดนึงนะคือรู้สึกว่าคันนี้ก็มีเบสมีทุกอย่างมาให้แหละแต่ว่าเสียงของเสียงกลางเนี่ยอาจจะน้อยนิดนึงนะคะแล้วก็เรื่องเสียงความใสเนี่ยก็จะน้อยกว่าตัวอื่นใน Tesla นิดนึงแต่คือโดยรวมเนี่ยไม่น่าเกลียดอยู่แล้วเพราะว่า Tesla เนี่ยเขาให้เครื่องเสียงมาค่อนข้างดีแต่เรื่องของเครื่องเสียงเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคลแล้วก็สไตล์เพลงที่แต่ละคนฟังด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าใครสนใจคันนี้เนี่ยก็อยากให้เซฟเพลงหรือทำ playlist ไว้นะคะไปต่อบลูทูธแล้วก็ลองเปิดฟังด้วยตัวเองใน Tesla New Model Y ดูค่ะจุดที่เสียดายนิดหน่อยนะคะก็คือคันนี้เนี่ยยังไม่ได้ให้เบาะนวดมานะคะแล้วก็เรื่องของช่วงล่างเนี่ยอย่างที่ก๊อฟบอกไปว่ามันมีความนุ่มขึ้นมานิดนึงแล้วนะเมื่อเทียบกับโมเดล Y ตัวเก่าแต่ว่าส่วนตัวก็ยังรู้สึกว่าช่วงที่ขับในเมืองที่รถติดๆเนี่ยแล้วผ่านช่วงที่ถนนมีฝาท่อหรือว่ามีรอยต่อเนี่ยก็ยังรู้สึกว่าค่อนข้างแข็งนิดนึงนะแล้วก็ช่วงที่ขับทางไกลนะคะเวลาที่เราขับผ่านถนนที่เป็นคลื่นเนี่ยบางทีมันจะมีจังหวะที่รถเนี่ยมีอาการโยนนิดนึงแต่อันนี้ก็คือเราบรรทุกน้ำหนักมาเพิ่มด้วย200กิโลกรัมนะคะแล้วก็น้ำหนักส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ที่ประมาณ120กิโลกรัมเนี่ยอยู่ที่เก็บของด้านท้ายเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าขับรถกันมา2คนหรือว่าไม่ได้บรรทุกน้ำหนักไว้ที่ด้านหลังเยอะๆเนี่ยก็อาจจะไม่เจออาการแบบที่เราเจอนะคะแล้วก็เรื่องของโหมด Auto Pilot นะคะที่ในบางจังหวะเนี่ยสถานการณ์ก็คือด้านหน้าของเลนของเราเนี่ยไม่มีสิ่งกีดขวางนะคะแต่ว่าด้านข้างเนี่ยเลนข้างๆเนี่ยมีรถใหญ่รถพ่วงหรือรถบรรทุกแล้วก็เขาก็วิ่งอยู่ในเลนไม่ได้เหยียบเส้นนะคะแต่ว่าเมื่อรถเราเนี่ยจะขับผ่านเนี่ยรถมีอาการลดความเร็วกระทันหันนะคะอันนี้ก็ทำให้ผู้โดยสารจะตกใจได้แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีรถข้างหลังวิ่งตามมาเนี่ยก็อาจจะทำให้เขาเสียจังหวะได้อันนี้ก็จะต้องระวังนิดนึงซึ่งคิดว่าในอนาคตเขาก็น่าจะมีการพัฒนาซอฟต์แวร์ปรับปรุงเรื่องตรงนี้ไปและสำหรับใครที่กำลังสนใจ Tesla New Model Y นะคะสามารถลงทะเบียนเพื่อเข้าชมรถตัวจริงนะคะที่ Tesla Center รามคำแหงนะคะเดี๋ยวลิงก์สำหรับการลงทะเบียนเราแปะไว้ให้ใน description นะคะและเร็วๆนี้นะคะ Tesla Thailand เนี่ยจะเปิดตัว Tesla Owner Club นะคะใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะ
แอดไลน์ของ Tesla Thailand ไว้ก่อนเลยนะคะเพื่อติดตามข่าวสารและข่าวสารอื่นๆเนี่ยสามารถกดติดตามได้ผ่านทาง Instagram และก็ TikTok ของ Tesla Thailand นะคะสำหรับลิงก์ช่องทางเหล่านี้เดี๋ยวเราแปะไว้ให้ใน description ใต้คลิปนี้ค่ะขอบคุณที่ติดตามการเดินทางของพวกเรามาจนถึงจุดนี้นะคะฝากให้กำลังใจพวกเราได้ด้วยการกดไลค์คลิปนี้กดติดตามช่อง CG Go ในทุกช่องทางนะคะหรือสมัครสมาชิกช่อง CG Go ที่ YouTube ได้เลยค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายขอบคุณครับ